เกิดด้วยจตุรพิตรพรชัยมีอายุยืนยาวศตวรรษ100 ฝน100 ปีเป็นต้นเป็นประมาณมีวรรณะผิวพรรณผ่องใสไม่เป็นขี้กลากขี้เกลื่อนขี้เลื่อนกุดถังไม่เป็นโรคคันทั้งหลายทั้งปวงสุขะมีความสุขกายสุขใจปรารถนางานใดก็สำเร็จมีความสุขและภระร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงจะเดินไปไหนก็ตามจะไปจะมาก็ขอให้บุญนั้นส่งผลให้ทุกท่านจงเจริญด้วยพรทั้ง4ประการทุกรูปทุกท่านเถิดสาธุสาธุขอบคุณอาจารย์พระครูวิธานธรรมสุนทรนี่เมตตามาแล้วต้องเอาเยอะแล้วผมเห็นทำท่าจะขึ้นไปอินเดียผมยังนั่งเป็นทุกข์อยู่ข้างหลังจะไปไกลอีกหรือเปล่าวะเนี่ยนิมนต์ครับนิมนต์แล้วก็นับได้ครับนับหลวงพ่อพระครูอุดมมากี่รูปดูนับพระเราพระเราเมื่อเช้า36นี่ที่มากับอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัฒน์นิมนต์นะครับกี่รูปแล้วก็หลวงพ่อจังหวัดพระครูวิธานเพิ่มอีก2นะ30เป็น37หลวงพ่อ2รูปเป็น39นิมนต์ครับหลวงพ่อเจ้าอำเภอนาด้วงรองเจ้าคณะอำเภอนาวังอาจารย์พระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์หลวงพี่ที่มากับอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัฒน์นะครับอยู่ไหนมายังมาแล้วมาแล้ว2เมื่อเช้ามา2หรือมา3กลับไปแล้ว1 39 40 41 42 43 4445นับสิครบไหม45ผมอยากนับเลยพระนิวมายังพระอ้วนมายังมาแล้วพระนิวมายังมาแล้วหลวงตาสิทธิ์มายังหลวงตาสิทธิ์มายังเท่าไหร่ตาสิทธิ์มายังป่วยหนักเป็นอันว่าเราบอกกันไว้แล้วนะครับหลวงตาสิทธิ์ป่วยหนักอยู่ที่กุฏินะครับยังอยู่เป็นอันว่าครบนะครับเรียบร้อยนิมนต์ครับพ่อนิมนต์ครับพร้อมกราลูกกำไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งมาแล้วครับขาไม่มีนิมนต์นั่งเลยหันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพะคะนะมะการังกะโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปริวาสังสมาธิยามิวัตตังสมาธิยามิทุติยัมปิปริวาสังสมาธิยามิวัตตังสมาธิยามิตติยัมปิปริวาสังสมาธิยามิวัตตังสมาธิยามิอะหังพันเตสัมภพุราสังฆาทิเสสาอาปัตติโยอาปัตชิงอาปัตติปริยันตังเอกัจจังชานามิเอกัจจังนะชานามิรัตติปริยันตังเอกัจจังชานามิเอกัจจังนะชานามิอาปัตติปริยันตังเอกัจจังสรามิเอกัจจังนะสรามิรัตติปริยันตังเอกัจจังสรามิเอกัจจังนะสรามิอาปัตติปริยันเตเอกัจเจเวมติโกเอกัจเจนิเพมติโกรัตติปริยันเตเอกัจเจเวมติโกเอกัจเจนิเพมติโกโสหังสังขังตาสังอาปัตตินังสุทันตปริวาสังยาติงตัสเมสังโฆตาสังอาปัตตินังสุทันตปริวาสังอะทาสิโสหังปริวาสามิเวทยามหังพันเตเวทยติติมังสังโฆทาเรโตวันเธอมิพันเตสัพพังอปราทังขมัตถเมพันเตมายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิกราบเดี๋ยวก่อนกลับพระเลิกประชุมบอกนิดหนึ่งนะครับโยมเอาน้ำปานะมาถวายอยู่ในหม้อใหญ่ๆ2 อย่าง2 ชนิดมีน้ำตะไคร้มีน้ำอะไรฟักทองอะไรนี่แหละร้อนๆเลยนิมนต์พระลูกกำไปตรงโน้นนะครับหม้อใหญ่นู่นน่ะส่วนของอาจารย์กำวางอยู่ตรงนี้นิมนต์นะครับน้ำตะไคร้น้ำนิมนต์ไปฉันตักเอาเองมีแก้วมีกระบวยอยู่นั่นมนต์กราบพระอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอาจารย์กำกับหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดพร้อมกันนะครับ
กราบครับนิมนต์พักผ่อนนุกรรมก็นิมนต์ลุกเลยครับนิมนต์เอาให้ยิ่งใหญ่ต้องเอาใหญ่นะเอาแล้วต้องเอาใหญ่บันทึกไว้เก็บโดนเดินเอาไว้เวลาจัดงานสภาพเอาเรียนไปใส่ครับอ้าวนิมนต์เจ้าวาดเทศก่อนเด้อไม่ออกขึ้นมาแล้วไม่ออกอ้าวมานั่งตรงพระคุณเจ้าพลิกเอาอาสนะสีน้ำเงินลงไปแล้วเอาสีขาวขึ้นมาพระคุณเจ้ารูปใดที่จะร่วมฟังเทศฟังธรรมก็นิมนต์นะครับหรือไม่ฟังเทศก็กดไลค์กดแชร์ครับวัดศรีตะบอกออฟฟิเชียลไม่ออกลุกมาพระจะกินน้ำปนะลุกมานั่งนี่ไม่ชี้ลุกมาเร็ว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 เดี๋ยวอาจารย์พระครูกิติยาวิจักรก็จะไปพักในฐานะเป็นเจ้าวาดมาแล้วเสียเงินมาตั้ง1,200แล้วมานั่งอย่าออดแอดใครที่นอนอยู่ตรงนั้นน่ะลุกมานั่งนี่แล้วลุกมานี่เนี่ยข้างบนเลยไม่ชี้มานั่งนี่ยี่เซียนนั่งเนี่ยองค์แรกเลยตรงข้างกล้องเลยจับอาสนะสีน้ำเงินพลิกลงล่างแล้วเอาสีขาวขึ้นมาจะเป็นของไม่ขาวเร็วนับ1ยายใบไม่น้อยมาจะยกก่อนไม่กี่องค์เรา4 รูปอาจารย์นั่นนะพระมันก็ยังไม่ตายง่ายหรอกมันก็ไปนอนก่อนพวกเราในตายง่ายปีหน้าจะได้มาหรือเปล่าไม่รู้ เราต้องสร้างความดีก่อนมานี่เนี่ยตรงเสานี่เลยมาลุกมาไม่ออกทั้งหมดลุกไม่น้อมไอ้ตรงนั้นเอาไว้ที่นอนไปเร็วคนก็รอดูอยู่เสาตรงเนี้ยเสานี่เลยเสาตรงต้องอัศนะสีขาวเนี่ยนั่งจับพลิกเลยพลิกขึ้นมาสีขาวตรงนั้นเนี่ยถอยหลังไปอีกทับเลยทับเลยพลิกขึ้นมาเอาสีขาวไม่ต้องขยับออกทับไปเลยเอาไปออก1 2 3มานั่งก่อนแล้วค่อยไปหาจะเข้าห้องน้ำอย่าไปต่อยอดยังไม่ได้ทำบุญเลยเนี่ยบุญค่าเนี่ยลุกเสือเอาไว้กันนะเสือไม่ต้องเก็บไม่ออกลุกแต่ตัวมานั่งอัศนะตรงนี้เลยจ้ามาไม่ชีผาหม้อมาแล้วมาฟังเทศฟังธรรมมาภาคตะวันออกมันต้องเป็นตัวอย่างให้ญาติโยมนี่อาสนะ4 ผืนเนี่ยพลิกเลยพลิกเป็นสีขาวเลยจับพลิกเป็นสีขาวแล้วก็ดั้งทับเลยไม่บาปไม่กรรมมีแต่บุญอย่างเดียวคนอีสานญาติจะบาปนั่งข้างหน้าเลยล่ะแม่ชีนั่งแถวหน้าเลยมาแม่ปุงแม่ปอกแม่แรงต่างมานั่งบนเก้าอี้100 บาทเนี่ยกลายเป็น1อ้าวลุกมานี่ไม่ชี้ถ้าไม่มาครั้งสุดท้ายแล้วแต่มาไม่พาใครมาเลยนะหมดสิทธิ์แล้วพวกเจ้าเนี่ยหมดสิทธิ์ตำนานพลอยบูรพาตระการตาน้ำตกคลองแก้ว
มากแนวป่าไม้อุทยาน เบิกบานการค้าชายแดนเนิน400อำเภอบ่อไร่มีอารามที่ศักดิ์สิทธิ์เนินตากแดดญาติมิตรเคยได้ยินบ้างไหมลานธรรมแห่งนี้ตั้งอยู่ไม่ไกลไม่ไกลพี่น้องชาวไทยได้ฟังแล้วให้รีบมาเนินแห่งนี้มีแดดส่องไม่เคยลับความร้อนระงำสุดเย็นใจเมื่อได้มาอยู่หนองบอนเขตบ่อไร่เมืองพัฒนามีบ่อพลอยงามตามาแล้วจะสุขใจพระสำริดวิจิตรวิสิทธิ์คุณค่าท่านจำลองมาจากสุโขทัยกรุงเก่าเมื่อเพ่งพินิจยิ่งทำให้ช่วยขัดเกลาทำให้ใจเราไม่เศร้าโศกาบนเขากำแพงนั้นมีรอยพระบาทแสงทองสะอาดเหมือนฟ้าส่องลงมาเป็นรอยพระบาทขององค์พระศาสดาใครผ่านโปรดมานมัสการให้เร็วไวจักสุดยอดยิ่งนักท่านเป็นพระพัฒนาทั้งจิตทั้งใจพร้อมทั้งเสนาสนะอุโบสถนั้นนาทำด้วยไม้สักทองสอนกรรมฐานปัญญาก็เพิ่มประชาชนก็เริ่มปรับเปลี่ยนมาศรัทธาพัฒนาตนท่านพัฒนาคนให้มีคุณค่าขอเชิญพี่น้องมากราบท่านจะสุขใจเมื่อได้กราบไหว้แล้วท่านจะโชคดี
ำนานพลอยบูรพาตระการตาน้ำตกคลองแก้ว มากแนวป่าไม้อุทยาน เบิกบานการค้าชายแดนเนิน400อำเภอบ่อไร่มีอารามที่ศักดิ์สิทธิ์เนินตากแดดญาติมิตรเคยได้ยินบ้างไหมลานธรรมแห่งนี้ตั้งอยู่ไม่ไกลไม่ไกลพี่น้องชาวไทยได้ฟังแล้วให้รีบมาเนินแห่งนี้มีแดดส่องไม่เคยลับความร้อนระงำสุดเย็นใจเมื่อได้มาอยู่หนองบอนเขตบ่อไร่เมืองพัฒนามีบ่อพลอยงามตามาแล้วจะสุขใจพระสำริดวิจิตรวิสิทธิ์คุณค่าท่านจำลองมาจากสุโขทัยกรุงเก่าเมื่อเพ่งพินิจยิ่งทำให้ช่วยขัดเกลาทำให้ใจเราไม่เศร้าโศกาบนเขากำแพงนั้นมีรอยพระบาทแสงทองสะอาดเหมือนฟ้าส่องลงมาเป็นรอยพระบาทขององค์พระศาสดาใครผ่านโปรดมานมัสการให้เร็วไวจักสุดยอดยิ่งนักท่านเป็นพระพัฒนาทั้งจิตทั้งใจพร้อมทั้งเสนาสนะอุโบสถนั้นนาทำด้วยไม้สักทองสอนกรรมฐานปัญญาก็เพิ่มประชาชนก็เริ่มปรับเปลี่ยนมาศรัทธาพัฒนาตนท่านพัฒนาคนให้มีคุณค่าขอเชิญพี่น้องมากราบท่านจะสุขใจเมื่อได้กราบไหว้แล้วท่านจะโชคดี
ตำนานพลอยบูรพาตระการตาน้ำตกคลองแก้วมากแนวป่าไม้อุทยานเบิกบานการค้าชายแดนเนิน400อำเภอบ่อไร่มีอารามที่ศักดิ์สิทธิ์เนินตากแดดญาติมิตรเคยได้ยินบ้างไหมลานธรรมแห่งนี้ตั้งอยู่ไม่ไกลไม่ไกลพี่น้องชาวไทยได้ฟังแล้วให้รีบมาเนินแห่งนี้มีแดดส่องไม่เคยลับความร้อนระงำสุดเย็นใจเมื่อได้มาอยู่หนองบอนเขตบ่อไร่เมืองพัฒนามีบ่อพลอยงามตามาแล้วจะสุขใจพระสำริดวิจิตรวิสิทธิ์คุณค่าท่านจำลองมาจากสุโขทัยกรุงเก่าเมื่อเพ่งพินิจยิ่งทำให้ช่วยขัดเกลาทำให้ใจเราไม่เศร้าโศกาบนเขากำแพงนั้นมีรอยพระบาทแสงทองสะอาดเหมือนฟ้าส่องลงมาเป็นรอยพระบาทขององค์พระศาสดาใครผ่านโปรดมานมัสการให้เร็วไวจักสุดยอดยิ่งนักท่านเป็นพระพัฒนาทั้งจิตทั้งใจพร้อมทั้งเสนาสนะอุโบสถนั้นนาทำดูนี่วันนี้ยังไม่ได้นอนเลยนั่งกับเป็นโชเฟอร์มาวางกันนั่งมากับเป็นเพื่อนโชเฟอร์จะมานอนถึงนั่นตี 3กว่าจะไปนอนกินกาแฟไปหลายก็นอนไม่หลับพอจะหลับปั๊บไม่ออกตื่นแล้วเปิดไฟปิดไฟเปิดไฟปิดไฟนั่นแหละมันก็เลยไม่ได้นอนแต่ก็อยู่ได้อยู่เบาหวาน200มันไม่อ่อนแอเพราะนั้นเรามาเราก็ต้องตั้งใจมาสร้างบารมีใครที่ยังไม่มาลุกเนี่ยบ้านไว้นาแถวไปไหนล่ะใครจะเรียกมาอาตมาพอครูบาอาจารย์ขึ้นธรรมะอาตมาจะลงไปล้อเอาน้ำเทใส่หัวนะให้โอกาสนะลุกมานะลุกมาถ้ามาอย่างใจเสาะเงี้ยไม่ให้มานะใจเสาะอย่างเงี้ยหมดสิทธิ์ครั้งหน้าเนี่ยจะขอไปเนี่ยเหมาไปเนี่ยจะขอขึ้นแบบเบอร์สิทธิ์ไป
ไปไหนจะไปต่างจังหวัดไปภาคเหนือภาคเหนือเนี่ยเงาะแงะเนี่ยหมดสิทธิ์นะไม่ให้มาหรอกมาแล้วมันเสียชื่อเสียเสียงเสียครูบาอาจารย์ไม่มาปฏิบัติไม่มานุ่งชุดขาวปฏิบัติเดี๋ยวจังหวะฝนมันตกยังไม่ได้เดินจุกปุกจงกรมไม่ได้ทำอะไรต่างๆที่มันสมบูรณ์แบบการเผยแผ่ให้กับพี่น้องญาติโยมได้เห็นกันเพราะนั้นคือการที่มาแล้วก็ต้องตั้งใจความง่วงก็ไม่ตายหรอกความหิวก็ไม่ตายไม่ตายที่ไม่ตายก็เพราะว่ามันไม่มีบุญไม่กุศลเนี่ยมันตายหมดบุญหมดกุศลลุกมาได้นับหนึ่งคณะน้อยนาเนี่ยนับหนึ่งเลยนับสองยังแหว่งอยู่เนี่ยยังแหว่งอยู่ได้ตั้ง120 คนน่ะมีแค่นี้เองเนี่ยมาเด้อพาก็เรียกหมดยายจุ๋มไปไหนยายภาพพากันนอนนั่งรถกันนอนโกนซอกโอ้ยจนรำคาญไล่ลงจากรถเลยมาไอ้คนนอนเอาเราไม่ได้นอนจักมิดต้องบอกโชเฟอร์บอกซ้ายบอกขวาบอกหน้าบอกหลังพ่อเนนไปไหนเนาะพ่อเนนเนี่ยพ่อเนนวัดพลงามเนี่ยไม่ได้ขับรถเองหรอขับรถตู้ก็นั่งรถตู้ก็เข้าไปมาฟังเทศฟังธรรมมาช่วยกันเนี่ยมาเป็นพลังให้กันบ้านน้อยนาหมุมว่างมาแล้วโดยแม่สมจิตเนี่ยขาไม่ดีนะยังนั่งย่องกระแยงแกยังนั่งมาพากันนอนตอนไหนนะนอนตอนพระเทศวะเฮ้ยมานี่ยายมานี่มานั่งนี่เอาลากเก้าอี้ไปเลยเก้าอี้ลากมาเลยเก้าอี้ลากมานั่งนี่นั่งตรงนี้ประมาณ4 องค์ 4 กันเนี่ยฟังเทศโอ้โหอย่างยาขมเวลาแจกของฟรีแจกเงาะเดินเต็มแถวมันมันแจกพระวันนั้นก็แจกพระเข้าคิวจะขอ2มันเนี่ยเขาให้1จะขอ2อีกที่บอกฟังเทศ4 องค์ในปลายหลบอีลีอาลาโว้ยถ้าเดี๋ยวเช็คนะใครไม่มาฟังเทศจักชาตินึงก็ไม่ให้มาเลยนะไม่ให้มาเหยียบไม่ให้มาเลยไปไหนไม่ให้ติดตามมันจะมาเลยไม่ได้รถฟรีแล้วมาห้ามขึ้นเลยนะไม่ได้สนใจเลยหัวมันหรอกไม่ชอบคนอ่อนแอคนไหนแข็งแกร่งอาจจะมาจะพาไปคนอ่อนแอเนี่ยไม่ต้องติดตามอาจารย์ไม่ต้องเดินตามอาจารย์เลยไม่ใช่ลูกศิษย์อาจารย์สมบัติอย่าบอกแล้วห้ามบอกว่าอยู่วัดศรีดังวงด้วยห้ามบอกว่าถ้าบอกว่าศรีดังวงมันต้องแต่งสู้ได้ทุกสถานการณ์บอกว่าอยู่วัดไหนบอกไม่รู้อยู่วัดไหนไม่มีสังกัดเหมือนกันเราบอกไปกับใครมากับพระครูอุดมอย่าบอกไปกับพระขี้คันไหนก็ไม่รู้ห้ามบอกนะเพราะอาจารย์เนี่ยเดินตั้งแต่วัดศรีนวงศ์เลยเนี่ยเดินมันเนี่ยออกวันที่9มาถึงนี้วันที่9 กุมภากับ9 มีนาถึงวัดตากแดดเสร็จจากนี้เดินจากนี้ไปอีกไปถึงนู่นน่ะที่แม่ไปทะเลเนี่ยอาตมาเดินไปถึงแหลมงอบนะเดินอย่างเดียวไม่ได้คือรถแม้แต่9 เดียวเลยใหญ่คืออาจารย์ถ้าใครลูกศิษย์อาจารย์ต้องแก่งอย่ามาอ่อนแอนะครั้งหน้าครั้งต่อไปไม่ให้มาเลยอย่าห้ามมาแล้วไม่ปฏิเสธอาตมาไม่สนใจอาตมาก็เอาเวลาไปจัดงานแถวนานูก็เอาคนแถวทางนู้นเอาไม่ต้องเอาคนบ้านเราคนไหนแก่งคนไหนที่จะตั้งใจประพฤติปฏิบัติไปต่อไปนั่นคืออาจารย์ปีนี้หลังจากเดินธุดงค์แล้วสร้างบทอาตมาแม้แต่พระในวัดก็ยังแม้แต่ไม่ชีต้องให้ท่องมนต์
ท่องตำราอาราธนาศีลอาราธนาธรรมสอบทุกวันก่อนกินข้าวจอนข้าวสอบพระสวดพระอภิธรรมสอบพระสวดพระปริตไม่ได้ไม่ให้ออกกิจนิมนต์เลยตอนนี้สั่งห้ามหลวงพี่เจ้นห้ามพระในวัดออกกิจนิมนต์ใครตายก็นิมนต์วัดอื่นมาสวดเพราะหลวงพ่อยังสวดไม่ได้ปราบใดหลวงพ่อเดี่ยวยืนแล้วก็พนมมือกุศลธรรมาให้จบเราจะให้ไปแล้วพระกันไปท่องกันโลละมันนะสวดมนต์ก็ดีหรืออะไรก็ตามที่มันไม่ได้มันเป็นบาปเป็นกรรมไปบ้านเขาไปนั่งหลับหูหลับตากันรับซองก็มากับเป็นบาปดังนั้นต้องสวดให้ได้เอาดีแล้วอีก1 นาทีได้เดี๋ยวได้กราบอาราธนานิมนต์พระครูกิติยามิจักเจ้าคณะอำเภอได้มาบรรยายเรื่องการสร้างพระเรื่องการต่างๆให้บรรยาย1 ชั่วโมงนะครับ1 ชั่วโมงแล้วก็พระครูอาจารย์นรงค์ฤทธิ์อุปรากิจโตพระครูเจริญสารธรรมอาตมาก็จะปิดท้ายรายการก็รูปละชั่วโมงกว่าเนี่ยตี3กว่าตี4ก็ยุติอย่าพระเป็นนั่งพระมานั่งแล้วก็ออกไปแล้วก็ไปทำศาสนกิจของเราอาบน้ำแต่งตัวพร้อมที่จะไปอีกวัดหนึ่งไปถวายเมื่อกี้ว่าจะถวายหมอนอาจารย์พระครูวิธานรัก100 ลูกเพิ่นบอกขอกลับก่อนว่าจะไปตามไปถวายก็คือบ่เนาะดังนั้นคือหมอนอยู่บนรถวันนี้รถอีกคันนึงรถเบาะสีชมพูใครนั่งเบาะสีชมพูบ้างยกมือรถที่เสียน่ะมาไม่ได้มาทีหลังมาหรือยังเนี่ยอยู่ไหนรถว่ารถว่าออกมาจากตรงนั้นก็มาเสียไปนะใครไปรับมาหรือซ่อมรถเสร็จแล้วมาไม่พร้อมกันมันนะแล้วก็รถหมอนก็ต้องรถบุญธรรมก็ต้องรอซ่อมรถแล้วก็ค่อยมาว่าจะเอาหมอนมาลงกองไว้เนี่ยยังไม่ได้กองหมอนไว้ที่นี่สัก100แล้วก็ไปไว้วัดป่าสุธรรมอีก100ก็เลยจังหวะรถว่ายังไม่มาอ้าวกราบอาราธนานิมนต์เด้ออาจารย์ยอดเด้อนิมนต์เจ้าอาวาสก็ต้องไปมีงานหลายวันอยู่ก็รบกวนบางทีก็วันต้องกลับเพราะว่าอาจารย์พลทองมันนิมนต์ไว้ไปนั่งอธิษฐานจิตประมาณเที่ยงคืนวันพรุ่งนี้บางทีไม่อยากให้ไม่ออกไปสวดอิติปิโสเนี่ยว่าไม่ออกจะไปสำนี้ก็ยังลำบากนิมนต์โยมมาเจิญพรโยมมาสวดอิติปิโสช่วยเด้อโอ้ใครจะมาเนาะนึกในใจ นั่งรถก็แซ่บอยู่หรอกรถแอร์เย็นๆสบายอยู่นั่งหลับญาติโยมพร้อมเพียงกันคุกเข่าขึ้นประนมมือกราบองค์แสดงธรรมเด้อพร้อมเพียงกันเด้อเอากราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราอาราธนาธรรมพร้อมกันพระมาจาโลกาทิปติสัมปติกัดอัญชลีอันนาทิวารังอายาจาตังส
สันติทัสสันตาปาราชาคาชาติกาเหเสตุธรรมังอานุกรรมปิมังประชากราบนิมนต์เจ้าค่ะ ขอนอบน้อมในองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้หาญห้าวปราบกิเลสอาเพศภัยเสนียดจันไรทั้งมวลเครื่องรบกวนความสงบอยู่จบพรหมจรรย์พระองค์นั้นโดยเสียงกล้าวกราบขอโอกาสอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัตรพร้อมทางคณะสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายขอเจริญพรโยมนั่งตามสบายอาตมาเหนื่อยแล้วก็เหมือนกับจะป่วยจะไข้ก็จะใช้เวลาไม่นานนะโยมก็อุตส่าห์มาไกลมาถึงที่มาถึงถิ่นถ้าหากว่าจะไม่แสดงธรรมสักเล็กน้อยก็ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นการต้อนรับเนาะญาติโยมนั่งคุยกับอาจารย์นิรุตเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของสุขภาพร่างกายเหมือนญาติโยมที่เดินทางกันมาไกลๆเดินทางกันมา10 กว่าชั่วโมงกว่าจะมาถึงที่นี่โยมเอ้ยมันก็ไม่ต่างกันกับที่เมื่อก่อนอาตมาต้องเดินทางไปที่โน่นบ่อยๆนั่นแหละเหมือนกันเมื่อก่อนโยมไม่เคยมาที่นี่มีแต่อาตมาไปการเดินทางเนี่ยมันเป็นอย่างนี้พอมาปัจจุบันนี้อาตมาก็เริ่มแก่ตัวลงแต่ว่าโยมแก่กว่าอาตมาไม่ไปโยมก็เลยต้องมาอย่างนี้นะ โยมเอ้ยชีวิตของคนเราเนี่ยนะต้องรักษาสุขภาพเอาไว้ก่อนที่จะไปรักษาอย่างอื่นถ้าสุขภาพไม่ดีรักษาอะไรไม่ได้โยมสมมุติว่าเราเอาเงิน1,000,000กับเอากล้วยหวีหนึ่งไปวางไว้ให้ลิงโยมว่าลิงมันเลือกอะไรฮะเลือกกล้วยทำไมมันถึงเลือกกล้วยเนาะเพราะลิงมันรู้ว่ากล้วยนะกินได้แต่เงินน่ะกินไม่ได้แต่ถ้าลิงมันรู้ล่ะว่าไอ้เงิน1,000,000เนี่ยมันสามารถไปซื้อกล้วยได้มากกว่า1 หวีอะโยมว่ามันจะเลือกอะไรฮะเลือกเงินถ้ามันรู้ว่าเงิน1,000,000เนี่ยสามารถซื้อกล้วยได้มากกว่า1 หวีมันก็จะเลือกเงินคนเราก็เหมือนกันคนเรานี่เป็นเหมือนกันกับลิงคือถ้าเอาเงินกับสุขภาพมาวางกองไว้ต่อหน้าเราแล้วบอกว่าเลือกที่จะเอาอะไรฮะถ้าแก่ๆเหมือนพวกเรานี่จะเลือกสุขภาพทั้งนั้นแต่ถ้าไปถามคนอายุ20 30 40ลองไปถามเขาดู
เขาเลือกอะไรไม่มีใครเลือกสุขภาพสักคนหรอกโยมเลือกเงินซึ่งถ้าเอาไปเทียบกับลิงล่ะเอาสุขภาพกับเงินไปกองไว้ด้วยกันแล้วให้คนที่เป็นยังหนุ่มยังสาวเขาเลือกเขาเหล่านั้นต้องเลือกเงินเพราะว่าเขายังไม่สนใจเรื่องสุขภาพโดยที่เขาก็ไม่ต่างอะไรกันกับลิงนั่นแหละว่าเขาก็ไม่รู้ว่าสุขภาพที่ดีเนี่ยมันสามารถหาเงินได้มากกว่าเงินกองนี้จริงไหมโยมเพราะฉะนั้นรักษาสุขภาพกันให้ดีๆอาตมาพยายามรักษาสุขภาพโยมทุเรียนเนี่ยชอบกินมากชอบฉันมากทุเรียนอาตมาเนี่ยเห็นเนี่ยโอ้ยแต่ก็ต้องพยายามรักษาวันนี้อาจารย์พระครูดมวรานุวัตรอาตมาส่งทุเรียนให้1 กล่องภูใหญ่ๆเลยอาจารย์เบาหวานฉันได้ไหมครับเดินธุดงมาเบาหวานลงเยอะเลยเอาสักหน่อยค่อยๆเอามือเขี่ยใส่ปากเอาเขี่ยใช้คำว่าเขี่ยนะโยมเพราะใช้นิ้วเดียวค่อยๆเขี่ยไปคุยไปเขี่ยไปคุยไปหมดทั้งกล่องสุขภาพโยมอาตมาเองก็เป็นเหมือนกันพยายามจะรักษาแต่ว่าไอ้อะไรที่มันชอบอะไรที่มันอร่อยเนี่ยมันจะนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บอยู่เสมอโยมเพราะฉะนั้นต้องระวังรักษาสุขภาพอาตมาเลยไม่อยากให้โยมจะต้องมาอดหลับอดนอนจนสุขภาพไม่ดีนะแล้วก็จะทำให้เจ็บป่วยพอป่วยมาแล้วเนี่ยโยมไปถามคนป่วยที่โรงพยาบาลอาจารย์ออกเยี่ยมคนป่วยตามโรงพยาบาลบางทีก็เอาแพมเพิร์สเอาของใช้จำเป็นไปเยี่ยมคนป่วยติดเตียงไปถามเขาดูนะโยมอยากได้อะไรไหมโอ้อยากหายว่า ไม่มีคนสักคนเดียวเอายังไงเลยโยมคนเดียวก็ไม่มีที่จะบอกว่าอาจารย์อยากได้เงินสักล้านอยากได้เงินสัก2 ล้านไม่มีเลยมีแต่บอกว่าอยากหายที่โรงพยาบาลนี่อยากกลับบ้านอยากหายโยมเชื่ออาตมาเถอะมีเงินเป็นล้านเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้านก็ตามถ้าหากว่าป่วยนอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยโยมจะไม่อยากใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียวกระเป๋าหรูก็ไม่อยากได้รองเท้าหรูก็ไม่อยากได้ไอ้อะไรนะไอ้ที่เขาทาหน้าทาปากทาหัวให้มันไม่หายขาวเนี่ยไม่มีใครถามหาสักคนนะโยมไม่อยากได้มีแต่อยากหายเพราะฉะนั้นสุขภาพจึงสำคัญมากอยากให้โยมรักษาสุขภาพอยากให้อาจารย์พระครูดมวรานุวัตรของเราเนี่ยรักษาสุขภาพด้วยไม่ใช่มานั่งดึกเดินตี 1 ตี 2ก็ยังง้ออาตมาเป็นห่วงด้วยความรักท่านจริงๆอาจารย์พระครูดมวรานุวัตรเนี่ยอย่างที่อาตมาพูดเมื่อเช้านะเป็นพ่อก็ได้เป็นพี่ก็ได้เป็นเพื่อนก็ได้รัก
เคารพนับถือมาก แต่ก็อยากให้ท่านรักษาสุขภาพเรื่องเหล่านี้เนี่ยโยมถ้าสุขภาพไม่ดีจะเอาอะไรมารักษาธรรมสุขภาพไม่ดีเราจะเอาอะไรมานั่งปฏิบัติธรรมได้ไม่ได้อะเพราะฉะนั้นต้องรักษาสุขภาพญาติโยมที่มานี่ก็เหมือนกันถ้าเห็นว่ามันไม่ไหวมันดึกมันดื่นมาอะไรก็นอนซะโยมนอนซะอย่ามาหาทรมานอาตมาอาจจะเป็นคนที่เข้าใจโยมได้ดี แม้แต่การปฏิบัติธรรมที่นี่ก็เหมือนกันพระมาอยู่ปฏิบัติธรรมอยู่ปริวาสกรรมเนี่ยอาตมาก็ไม่ได้ให้ท่านจะต้องมาเข่งมาเครียดมาอะไรให้ปฏิบัติธรรมแบบสบายๆนั่งแล้วมันผ่อนคลายสภาวะจิตของคนเนี่ยสำคัญนะโยมนะใจมันเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับร่างกายถ้าหากว่าใจสู้บางทีก็อาจจะทำให้ร่างกายไปต่ออีกได้แต่ในขณะเดียวกันเอาใจสู้อย่างเดียวก็ไม่ได้ร่างกายมันต้องไหวด้วยคนที่เกิดบ้านเกิดไฟไหม้คนที่บ้านเกิดไฟไหม้อุ้มตู้เย็นเป็นลูกๆซึ่งข้างในอัดแน่นไปด้วยของเต็มไปหมดอุ้มออกจากบ้านที่ถูกไฟไหม้ได้เพราะอะไรโยมตอนนั้นใจมันสู้แล้วร่างกายมันให้ใจมันสู้ด้วยร่างกายมันให้ด้วยแต่ถ้าหากว่าคนป่วยเดินสร้างง่องสร้างยังใจมันสู้แต่ร่างกายมันไม่ให้มันจะเอาไปยังไงมันก็เอาไปไม่ได้เพราะฉะนั้นสุขภาพมันจึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับที่เราจะเอามาใช้ในการประพฤติปฏิบัติธรรมใช้ในการทำอะไรก็ตามที่มันจำเป็นจะต้องใช้ร่างกายใช้แรงใช้กำลังมันต้องอาศัยสุขภาพเท่านั้นเวลาที่เราเจ็บเราป่วยอะไรมันก็ไม่อยากได้หรอกโยมเคยเป็นไหมล่ะเวลาป่วยนอนอยู่โรงพยาบาล10 วัน20 วันอยากได้อะไรบ้างโยมเคยถามลูกถามหลานว่าสร้อยกูอยู่ไหมแหวนกูอยู่ไหมนาฬิกากูอยู่ไหมเคยไหมมีแต่บ่นว่าเมื่อไรแม่จะหายเมื่อไรยายจะหายอยากจะกลับบ้านทั้งนั้นเพราะฉะนั้นสำคัญนะโยมนะสุขภาพพยายามรักษาแล้วก็โยมใกล้ชิดเตือนหลวงพ่อพระครูอุดมวรานุวัตรเราบ้างให้ท่านรักษาสุขภาพบ้างเพราะท่านใช้ร่างกายหนักมากโยมท่านใช้ร่างกายหนักมากเดินธุดงค์จากจังหวัดเลยไปจนถึงแหลมงอบบอกอาตมาว่าน่าจะใช้เวลาประมาณสัก3 เดือนท่านเดินเดือนเดียวมาถึงแล้วไม่ถึงเดือนเลยมั้งมาถึงนี่แล้วใช้ร่างกายหนักมากหักโหมมากพอร่างกายของคนเนี่ยพอหักโหมมากเกินไปมันก็ทำให้เกิดโทษในภายหลังดังนั้นเลยอยากเตือนญาติโยมไว้ร่างกายอย่าใช้ให้มันหักโหมจนเกินไปคนเราเนี่ยนะอายุจะยืนได้จะสามารถปฏิบัติธรรมจนบรรลุจุดสูงสุดของชีวิตได้โยมต้องอาศัยร่างกายพระพุทธเจ้าบอกว่าขันธ์ทั้ง5นี้
มันเป็นสิ่งที่จะต้องใช้ในการนำจิตของตนเองข้ามพ้นบ่วงแห่งมัจจุราชต้องอาศัยขันธ์นะถ้าไม่มีขันธ์นี่แล้วโยมมันไม่มีประโยชน์ละเพราะนั้นขันธ์ทั้งห้าเราเนี่ยมันสำคัญอาตมาเหนื่อยกับการจัดงานเตรียมงานวันนี้เนี่ยไองานปริวาสนี่ไม่เหนื่อยเพราะทำมา25 ปีเนี่ย25 ปีแล้วที่ทำมางานปริวาสบางปีพระ400 กว่านั่งเต็มเลยเนี่ย400 กว่ารูปบางปีก็สามารถทำได้ไม่เหนื่อยหรอกแต่ที่เหนื่อยเนี่ยคืองานวันนี้เหนื่อยเตรียมสถานที่เหนื่อยกับการที่จะให้ช่างทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ฝนตกลงมาขนาดนี้อีกเหนื่อยหนักเข้าไปอีกแต่ยังว่าเดี๋ยวนี้พอเราแก่ตัวมาเนี่ยโยมเอาเทียบกับเมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้นะความคิดมันก็ต่างกันไปเยอะถ้าเป็นอย่างเมื่อก่อนนะอาตมาจะหงุดหงิดมากกับเหตุการณ์แบบนี้ฝนตกไต่งานเราอะไรเงี้ยแต่วันนี้พระก็ที่เตรียมงานช่วยงานก็ถามหลวงพ่อเอาไงหลวงพ่อทำไงทำใจสบายไม่ต้องเครียดปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติแบบนี้แหละตกก็ปล่อยมันตกไปเทได้ก็เทไม่ได้ก็คุยกันไม่ต้องไปเครียดบ้างอย่าไปคิดมากชีวิตคนเรามันมีเท่านี้แหละถ้าไปเครียดกับธรรมชาติเครียดแล้วไปทำไงอ่ะเครียดแล้วหยุดได้ไหมล่ะฝนน่ะเครียดแล้วก็หยุดไม่ได้มันก็จำเป็นจะต้องปล่อยไปตามนี้ทีนี้อาจารย์พระครูอุดมวรานุวัฒน์ท่านก็อยากให้อาตมาเล่า ถึงเรื่องงานที่ได้จัดในครั้งนี้เนี่ยอาตมาเดิมเลยก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายหรอกเพราะว่าหลังจากสร้างโบสถ์เสร็จสร้างศาลาเสร็จอะไรเสร็จแล้วเนี่ยก็คิดว่าจะวางภาระธุระแล้วเหนื่อยตั้งใจว่าจะวางภาระธุระมีอยู่วันหนึ่งโยมนำพลอยมาถวายแล้วก็ถามว่าอาจารย์อยากจะเอาพลอยมาถวายให้สร้างพระอาจารย์รับไหมรับโยมถ้าโยมอยากจะให้สร้างก็รับดังนั้นโยมจะเอามาถวายไอ้ที่ว่าเนี่ยเราก็นึกว่ามันเยอะ นึกว่ามันเยอะเราก็เลยว่ารับเอาจะถวายก็รับเดี๋ยวอาตมาจะสร้างให้มีเยอะไหมล่ะโยม 20 กิโลเอาอะไร20 กิโลจะสร้างยังไงอะโยมพระเนี่ยเฉพาะองค์เล็กๆนี่โยมเนี่ยเห็นไหมน่ะตั้งอยู่ในตู้กระจกเนี่ยองค์เล็กๆแค่นั้นน่ะยัง300 กว่ากิโลนั่นน่ะนั่นน่ะแล้วองค์ใหญ่ที่เรากำลังจะสร้างเนี่ยทรงนี้แหละเรียกว่าทรงเครื่องจักรพรรดิทรงเครื่องจักรพรรดิอาตมาก็เลยถ้าเป็นอย่างนั้นก็ถือว่าโยมเอามาตั้งต้นเอาไว้เนี่ยอาตมาก็จะลองดูสิว่าจะเป็นยังไงก็ลองไปสืบถามดูว่าตรงนั้นมีไหมตรงนี้มีไหมหาพลอยก่อนตรงนั้นก็บอกว่าก็พอมีอยู่นะอาจารย์ตรงนี้ก็พอมีอยู่นะอาจารย์ไอ้คำว่าพอมีเนี่ยก็เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเท่าไหร่ดังนั้นต้องหาพิมพ์พระให้ได้ก่อนก็ไปพิจารณาว่าแล้วเราจะเอาสักเท่าไหร่ก็นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิสวดมนต์โดยปกติมันเป็นปกติของอาตมาเนี่ยก็คือสวดมนต์วันหนึ่ง5 ครั้งจะมีภาระไม่มีภาระจะเป็นอะไรยังไงก็ตามอาตมาจะต้องสวดมนต์ให้ได้วันหนึ่ง5 ครั้งเดินทางไปต่างประเทศโยมนั่งอยู่บนเครื่องบินก็พิจารณาแล้วว่าเครื่องบินลงสู่สนามบินเนี่ยตี 2แล้วกว่าจะไปถึงที่พักแล้วเราจะไปสวดในที่พักจะสวดยังไงน่าจะยากก็เอาอย่างนี้แล้วกันนั่งพอเครื่องบินเริ่มเชิดหัวขึ้นอาตมาก็ผลิตวานเมตตังสเมตตาเชิญเทวดาบนสวรรค์นั่นเลยเชิญเทวดาจบปุ๊บอาตมาก็สวดมนต์ครั้งหนึ่งหมายถึงว่า1 ครั้งเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก45 นาทีต่อ1 ครั้งก็สวด5 ครั้งวันหนึ่งทำอย่างนี้ตลอดอย่างวันนี้สวดครบแล้ว5 ครั้งเพราะอาตมารู้ว่าคืนนี้ยังไงดึกแน่ๆตั้งแต่เมื่อเช้าทำวัดเสร็จอาตมาก็หาเวลาเข้าห้องพระสวดมนต์วันหนึ่งสวดทุกวัน5 ครั้งบนเครื่องบินก็สวดบนรถก็สวดอาตมาสวดตลอดดังนั้นพยายามใช้ชีวิตอย่างนี้ทีนี้สวดมนต์เสร็จก็นั่งสมาธิเราจะสร้างพระเราจะไปหาแบบพิมพ์พระที่ไหนก็ไปลองปรึกษาช่างอยากได้พระที่ทรงเครื่องจักรพรรดิเพราะเราจะสร้างด้วยพลอยเนี่ยยังไงก็อยากได้แบบทรงเครื่องจักรพรรดิก็เลยไปคุยกับช่างบอกว่าหลวงพ่อถ้าปั้นแบบเนี่ยค่าปั้นแบบ2 ล้านโอ้ยอาตมาก็สงสัยจะต้องถอดใจซะแล้วปั้นแบบอย่างเดียวก็2 ล้านแล้วจะไปหาเงินตรงไหนมาจ้างเขาปั้นแบบกลับเอาไว้เดี๋ยวค่อยคุยเนาะโยมเนาะเดี๋ยวไปพิจารณาก่อนปั้นแบบเนี่ยคือหน้าตักกว้าง5 เมตรนะอาตมาอยากได้หน้าตัก5 เมตรเขาบอกค่าปั้นแบบ2 ล้านก็เลยเดี๋ยวกลับมาก่อนเดี๋ยวกลับมาพิจารณาสวดมนต์ใหม่นั่งสมาธิใหม่แล้วก็อาจจะเหลือ5 นิ้ว ไม่ไหว2 ล้านนะปั้นแบบอย่างเดียวมีอยู่วันหนึ่งอาตมาก็เลยไปหาโยมพิพัฒน์เขาเป็นเจ้าของโรงหล่อก็เลยไปหาโยมพัฒน์มีแบบพระหน้าตัก5 เมตรบ้างไหมเขาบอกผมมีอยู่องค์หนึ่งอาจารย์เพิ่งปั้นแบบเสร็จยังไม่เคยหล่อตรงไหนเลยปั้นไว้เฉยๆหน้าตัก5 เมตรอาจารย์ไปดูไหมไปเนี่ยอยู่ที่โกดังหลังร้านเนี่ยปั้นแบบเสร็จแล้วยังเหลืออยู่ฐานใต้ขานี่อย่างเดียวที่ยังปั้นไม่เสร็จแต่ก็ช่างก็กำลังปั้นอยู่ผมก็ยังคิดอยู่เลยว่าผมปั้นนี่ผมจะไปหล่อที่ไหนผมก็ปั้นไว้อย่างนั้นเองยังไม่รู้จะไปหล่อที่ไหนเลยอาจารย์ไปพาอาจารย์ไปดูหน่อยก็เลยเดินตามเขาไปดูพอไปเห็นนะโยมขนลุกเพราะเป็นแบบพระหน้าตัก5 เมตรทรงเครื่องจักรพรรดิด้วยอาตมาก็นี่แหละโยมพัดที่อาจารย์ต้องการก็คือแบบพระทรงเครื่องจักรพรรดินี่แหละทีแรกถอดใจแล้วนะว่าจะไปถอดเป็นแบบเนี่ยหลวงพ่อโสธรอย่างเงี้ยแต่หน้าตัก5 เมตรแต่เป็นหลวงพ่อโสธรแต่ใจเราเนี่ยต้องการทรงเครื่องจักรพรรดิเหมือนพระประธานในโบสถ์เนี่ยทรงเครื่องจักรพรรดิอาตมาก็อยากได้แบบทรงเครื่องจักรพรรดิพอไปถึงโยมขนลุกเลยทรงเครื่องจักรพรรดิเขาปั้นไว้แล้ว
อาจารย์เนี่ยเสียรอยู่ตรงนี้เขาก็พาไปดูเสียรน่ะปั้นเสร็จแล้วอาตมาไปยืนเสียรน่ะเขาวางอยู่กับพื้นเนี่ยสูงท่วมหัวนะเฉพาะเสียรท่วมหัวอาตมาเลยหัวขึ้นไปดังนั้นพระองค์นี้หน้าตักกว้าง5 เมตรส่วนสูง15 เมตรโยมถือว่าองค์ใหญ่มากอาตมาก็เลยบอกว่าถ้างั้นตกลงโยมพัดอาจารย์ขอแบบองค์นี้แหละเดี๋ยวจะเอามาหล่อพระพลอยที่วัดเนินตากแดดเขาว่าอาจารย์จะหาพลอยที่ไหนอ่ะบอกเอาหน่อยเดี๋ยวจะลองหาดูก็คุยกับพ่อค้าแม่ค้าพลอยในเมืองจันทร์โยมมีพลอยไหมโยมมีพลอยไหมก็มีคนละ100 กิโล200 กิโลแต่เราก็ต้องซื้อเขานะต้องซื้อเขาไอ้ส่วนที่เขาถวายก็ถวายส่วนที่ซื้อก็ต้องซื้อใช้เงินเยอะมากโยมใช้เงินเยอะมากพลอยเนี่ยสำหรับหล่อพระองค์นี้ใช้พลอยหนักคุยกับช่างแล้วว่าไม่ต่ำกว่า40 ตัน40 ตันก็คือ 40,000 กิโลโยมอาตมาบอกโอ้โหหนักขนาดนั้นเหรอโยมหนักขนาดนั้นอาจารย์ถ้าหนักขนาดนั้นเนี่ยฐานที่เราจะทำนี่จะต้องให้วิศวะเขียนเนี่ยเราคิดกันเองไม่ได้หรอกก็เลยให้วิศวะเขาออกแบบฐานให้เขียนให้คำนวณให้เนี่ยที่เราเทกันวันเนี้ยวิศวะเขาคำนวณมาให้แล้วเขาเป็นคนออกแบบเขาเป็นคนเขียนแบบให้เมื่อทุกอย่างมันลงตัวได้อาตมาก็เลยว่าถ้างั้นเหลืออยู่ขั้นตอนเดียวนั่นก็คือการหาพลอยตอนนี้ก็กำลังหาพลอยรวมพลอยได้แล้วอาตมาเฉพาะตอนนี้นะน่าจะได้แล้วประมาณสัก10 ตันที่ซื้อด้วยขอด้วยโยมบริจาคมาด้วยเนี่ยตอนนี้รวมไว้เนี่ยได้แล้วประมาณ10 ตันซึ่งส่วนที่เหลืออยู่เนี่ยอาตมาว่าอีกประมาณ30 ตันก็คิดว่ามันน่าจะหาได้แต่จะรวมพลอยให้ครบก่อนแล้วจึงจะหล่อไม่แน่ปีหน้าถ้ามีโอกาสหรือยังไงโยมยังพอมาไหวปีหน้าอาตมาก็ตั้งใจไว้นะว่าจะหล่อเสียรท่านไว้ก่อนเพราะว่าน่าจะต้องใช้เวลาใช้วิธีการเห็นช่างบอกว่าต้องหล่อ5 ครั้ง5 ท่อนหล่อท่อนนี้หล่อท่อนคอท่อนลำตัวท่อนพะเพราลงมาแล้วก็แขน2 ข้างเรามาต่อพระองค์นี้ญาติโยมทั้งหลายเท่าที่อาตมาสืบดูนะแต่ว่าความจริงเป็นยังไงเนี่ยยังไม่รู้ยังไม่เห็นเท่าที่สืบดูยังไม่มีที่ไหนสร้างพระพลอยใหญ่ขนาดนี้ยังไม่เห็นหรือเขามีแต่เราไม่เห็นไม่รู้นะแต่ตอนนี้ก็โม้ไว้ก่อนนั่นแหละถ้าเราสร้างเสร็จแล้วพระพลอยองค์นี้จะองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นองค์แรกของโลกและมีองค์เดียวในโลกโยมคิดว่าน่าจะมีส่วนร่วมไหมล่ะลองคิดดูแล้วเมื่อหล่อออกมาแล้วมูลค่าอาตมาว่าไม่สามารถจะตีราคาได้อย่างเช่นวันนี้โยมเอาพลอยมาเนี่ยอาจารย์โยมเอาพลอยมาร่วมหล่อพระเขาต่อมา50,000แล้วยังไม่ขายเอามาหล่อพระกับอาจารย์ก็เอามาถวายโยมบางคนหิ้วมาแล้วบอกว่าเนี่ยอาจารย์ทุนตอนซื้อมา2 ล้านเอามาหล่อพระกับอาจารย์บางคน
อาตมาไปซื้อต่อจากเขาคือพลอยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะโยมบางทีเนี่ยซื้อมาราคาแพงๆพอเอามาเผาแล้วมันเผาไม่ออกราคามันก็ตกลงเหมือนกับทุเรียนเราโดนหนอนเจาะนั่นแหละถ้ามันสวยๆมันก็กิโลหนึ่ง250แต่พอโดนหนอนเจาะแล้วเหลือ70 บาทอย่างนี้นะนั่นแหละบางทีเราก็ไปซื้อพลอยแบบนั้นมาเพื่อที่จะเอามาหล่อให้เสร็จสำเร็จองค์ดังนั้นญาติโยมทั้งหลายพระองค์เนี้ยอาตมาว่ามีค่าที่สุดเท่าที่เคยมีมาและอีกอย่างหนึ่งอำเภอบ่อไร่เนี่ยมันเป็นเมืองพลอยมาก่อนอาตมาก่อนบวชก็เป็นพ่อค้าพลอยมาก่อนเคยทำเหมืองพลอยมาก่อน มันก็เลยมีความรู้สึกผูกพันกับเรื่องของพลอยพอสมควรดังนั้นเมื่อจะหาพลอยเอามาหล่อพระมันก็เลยเป็นเรื่องที่เราดิ้นรนขวนขวายได้พวกเก่าๆที่สมัยเคยทำพลอยด้วยกันที่ยังไม่บวชนี่ก็ยังมีอยู่เราก็ไปคุยกับเขาก็ช่วยกันหาเมื่อวานก่อนนี้ก็โยมเอามาถวายก็อีก200,000 กว่าบาทราคาพลอยนะเอามาถวายร่วมทำบุญกับอาจารย์แต่ที่หน้ามันมีอยู่โยมคนหนึ่งโยมใส่กระสอบมือหิ้วมาได้หิ้วมาถึงอาจารย์ร่วมหล่อพระพลอยอะไรล่ะโยมพลอยแอฟริกาซื้อมาแล้วเอามาเผาไม่ออกเลยอาจารย์เอาร่วมหล่อพระกับอาจารย์ไปเลยแล้วถามว่าโยมซื้อมาเท่าไหร่10 ล้านแล้วโยมขาดทุนหมด10 ล้านเลยเหรอหมดทั้ง10 ล้านเลยเอาไว้ก็ช้ำใจอาจารย์หล่อพระจะได้กราบได้ไหว้เนี่ยแล้วโยมจะให้ตีมูลค่ายังไงจริงไหมเพราะฉะนั้นพระองค์นี้มูลค่ามหาศาลอย่างที่อาตมาบอกเนี่ยทำหล่อเสร็จแล้วเดี๋ยวทำห้องนิรภัย จริงๆพูดเล่นหรอกไม่ต้องถึงขนาดทำห้องนิรภัยหรอก ให้โยมได้กราบได้ไหว้กันปกตินี่แหละทำเสร็จแล้วก็สามารถมากราบมาไหว้นะเป็นความตั้งใจโยมเป็นความตั้งใจและอาตมาก็มีความเชื่อว่าอาตมาทำได้แล้วก็ทำสำเร็จอาจจะใช้เวลาบ้างโยมก็อาตมาขอออกคำสั่งไว้ก่อนนะโยมนะออกคำสั่งว่าถ้าอาตมายังหล่อพระพลอยไม่เสร็จโยมห้ามตายนะออกคำสั่งนะแม่น้อยนะห้ามตายเด็ดขาดนะไม่ให้ตายยังไงก็ไม่ให้ตายจะต้องอยู่หล่อพระด้วยกันพวกเรารู้จักกันมาเนี่ย20 กว่าปีจะ30 ปีแล้วเนี่ยไปมาหาสู่ถ้าอาตมาไม่ไปโยมก็มาเนี่ยมันนานใช้เวลานานความผูกพันอย่างนี้โยมมันก็ยังผูกพันกันอยู่เหมือนอาตมากับพระครูอุดมวรานุวัฒน์เนี่ยผูกพันไปไหนก็คิดถึงกันไปอยู่ไกลขนาดไหนก็ยังคิดถึงกันแล้วก็ยังเป็นนักปฏิบัติธรรมที่เข้มข้นพาญาติโยมปฏิบัติธรรมอาตมาเห็นอยากให้ญาติโยมปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเข้มข้นตั้งใจที่จะปฏิบัติเอามันให้ถึงที่สุดนั่นแหละแต่ว่า
ไม่อยากให้ทรมานร่างกายมากนักไม่อยากให้ทรมานมากนะพยายามรักษาสุขภาพกันบ้างถ้าอาจารย์ท่านพาสวดมนต์หรือปฏิบัติธรรมฟังเทศน์สอดแจ้งบ่อยๆอย่างเงี้ยเราก็บอกกับท่านว่าหลวงพ่อวันนี้สู้แค่เที่ยงคืนนะเจ้าคะก็บอกท่านได้ถ้าท่านดุจะอยู่อะไรมันไม่ตายง่ายๆขนาดนั้นหลวงพ่ออยากให้ฉันอยู่อีกหรือเปล่าอยากให้โยมอยู่กับหลวงพ่อไปนานๆไม่ถ้าอยากให้โยมอยู่กับหลวงพ่อไปนานๆก็ให้ฉันไปนอนซะอย่ามาทรมานให้ฉันอยู่จนสอดแจ้งฉันไม่ไหวแล้วบอกท่านได้บอกท่านไปแต่เมื่อกี้อาตมาดูแล้วท่านก็น่าจะเริ่มใจดีแล้วนะเรียกโยมมาตรงนี้แล้วบอกโยมไม่ต้องเก็บเสือนั่นหมายความว่าเดี๋ยวดึกๆจะให้ไปนอนบอกแล้วอาตมาว่าท่านจะใจดีแล้วนะเพราะดูท่าทางตัวท่านเองก็น่าจะล่อแร่เต็มทีเหมือนกันนะอาตมาเมื่อเช้าเนี่ยได้มาเร่งเครื่องเสียงได้มาดูไมค์ว่ามันทำไมไมค์ไม่ดังจริงๆแล้วคนอื่นหยิบมาพูดดังหมดตัวท่านเองแต่ก็ยังอยากพูดอยู่นะเมื่อเช้าเสียงแก๊กนะเมื่อเช้าเนี่ยแย่นะอาจารย์เราดูเราก็รู้ว่าท่านเป็นยังไงเนาะโยมเนาะอาจารย์เจ้าคณะอำเภอนาด้วงรองเจ้าคณะอำเภอนาวังแล้วก็อาจารย์ปลัดณรงค์ฤทธิ์นั่งคุยกันอยู่เมื่อกี้ในห้องพยายามอยากให้ช่วยกันรักษาท่านไว้เพราะว่าท่านก็อายุมากแล้วแต่ยังไม่ยอมแก่นั่นน่ะเห็นว่าอย่างนั้นยังไม่ยอมแก่หรอกนะถ้าใครว่าแก่ต้องโกรธอีกนะห้ามพูดว่าอาตมาแก่นะยังแต่จริงๆคือร่างกายนะโยมมันต้องพักต้องได้รับการดูแลแม่น้อยนี่ก็สมบุกสมบันมากเลยนะกับอาจารย์พระครูเนี่ยโยมสมหมายหนึ่งคนหนึ่งนะสมบุกสมบันคนสมบุกสมบันจนยายฝอยตายหนีไปแล้วนี่ยายเวทก็มาไม่ไหวแล้วเห็นไหมคนสมบุกสมบันสมบุกสมบันขนาดไหนโยมไหมจนเอาแม่ชีนี่หนีบวชแล้วเป็นโยมอยู่ไม่ไหวแล้วไม่บวชดีกว่าเนี่ยแม่ชีหนีบวชแล้วสมบุกสมบันมากแต่การปฏิบัติธรรมเนี่ยโยมถ้าไม่เอาจริงเอาจังไม่เอาเป็นเอาตายบางทีมันก็เข้าไม่ถึงธรรมนะพระพุทธเจ้าบอกอย่างนั้นนะถ้าไม่เอาเป็นเอาตายกับมันก็เข้าไม่ถึงธรรมแต่ทีนี้พระองค์ก็ยังบอกอีกว่าถ้าสังขารร่างกายของคนเรามันแก่มันเฒ่าลงไปมากเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับเกวียนเก่าคล่ำคร่าที่ซ่อมไว้ด้วยไม้ไผ่ถ้าเกวียนมันเก่าซ้ำซักคล่ำคร่าแล้วซ่อมโดยไม้ไผ่โยมมันจะเอาไปลากอะไรมันจะเอาไปเข็นอะไรพอเอาอะไรมาใส่มันหน่อยมันก็จะหักแล้วไม้ไผ่ใช่ไหมมันเอามาลากอะไรเข็นอะไรไม่ไหวแล้วแต่อย่างพวกเราเนี่ยยังดีนะยังมากันไหวแต่ถ้ารุ่นอย่างยายเวทนั่นแล้วโยมเข้าเรียกว่าเข้าสู่สภาวะที่ว่าวัวก็แก่เกวียนก็เก่าแล้วจะเอามาลากไม้แก่นเนี่ยลากไม่ไหวนะวัวก็แก่ก็คือคนเราเนี่ยก็แก่แล้วแก่อย่างเดียวยังไม่พอเกวียนเก่าอีกเกวียนคืออะไรเกวียนก็คือสังขารเนี่ยลุกก็โอ้ยนั่งก็โอ้ยเหมือนแม่น้อยมาเช้าเนาะโอ้ยพระอาจารย์คุกเข่าไม่ได้แล้วนะเจ้าคะเหมือนนั่นแหละเกวียนมันเก่า
อายุเรามันมากขึ้นทุกวันโยมเราก็อุกฤษกันมานานมากแล้วนะจนทุกวันนี้เราก็เข้าแล้วล่ะกระแสแห่งธรรมเนี่ยจริงๆอาตมาเชื่อนะว่าโยมเนี่ยกำลังเดินอยู่บนเส้นทางแห่งโสดาปัตติมรรคแล้วโยมพวกเราเนี่ยเดินอยู่บนเส้นทางแห่งโสดาปัตติมรรคมันรอแต่เพียงว่าจะเข้าถึงโสดาปัตติผลวันไหนเท่านั้นเองใกล้แล้วล่ะโยมใกล้เต็มทีตั้งใจอีกหน่อยเดี๋ยวก็เข้าถึงพวกเราเองเนี่ยตั้งใจปฏิบัติกันมานาน30 ปีที่ปฏิบัติกันมาเนี่ยมันต้องเข้าจนได้เลยนะเหมือนคนซื้อหวยสักวันมันต้องถูกเนาะโยมเนาะสักวันมันต้องถูกจนได้เนี่ยพอหวยออกไปแล้วนั่นกูว่าแล้วเอาข้างหน้าสักวันนึงกูต้องถูกพอถึงเวลาซื้ออีกพอหวยออกมากูว่าแล้วเป็นอยู่อย่างเงี้ยทุกงวด30 ปีแล้วก็ยังไม่ถูกสักทีมันก็ใกล้แล้วนะโยมสู้ต่อไปโยมอย่าเพิ่งท้อเอาเนาะ3-4 ทุ่มแล้วอาตมาก็คิดว่าญาติโยมทั้งหลายที่ตั้งใจมาเนี่ยมีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศลเต็มเปี่ยมเต็มพร้อมเต็มที่เต็มกำลังที่มากันเนี่ยตั้งใจอย่างเต็มที่เต็มกำลังแล้วการมีส่วนแห่งบุญไม่ว่าจะเป็นบุญใดก็ตามถ้ามีส่วนแห่งบุญแล้วเนี่ยอาตมาว่าพวกเราได้กระแสแห่งบุญได้กระแสแห่งธรรมถ้าหากว่าจริงๆคุยกับอาจารย์ไว้ว่าจะพาโยมสวดนี่ดึกแล้ววันนี้จะสวดหรือก็โยมก็จะผู้มีพระภาคเจ้าว่าไปอาตมาก็เสียงไม่ดังเหมือนอาจารย์พระครูดมซะด้วยจะพาสวดก็พระผู้มีพระภาคเจ้าก็จะบุญก็ไม่ได้ต้องจะบาปเข้าไปอีกด้วยนั่นก็เอาพอสมควรแก่เวลาเนาะโยมเนาะอย่าไปทรมานทรกรรมกันมากนะก็ขออนุโมทนาในบุญกุศลที่ญาติโยมทุกคนตั้งใจมาในพิธีเทเสาเอกสร้างอาคารเพื่อที่จะหล่อพระพลอยองค์ใหญ่โมไว้ก่อนที่สุดในโลกโมไว้ก่อนมีองค์เดียวในโลกโมเอาไว้ก่อนอันนี้อานิสงส์แห่งบุญและอีกบุญหนึ่งก็คือที่ตั้งใจมาเนี่ยเห็นว่าวันนี้เป็นวันเกิดของอาตมาก็เลยตั้งใจมาแสดงมุทิตาจิตร่วมแสดงความยินดีที่แก่ไปอีกปีหนึ่งแล้วขอบคุณญาติโยมที่มายินดีกับความแก่ขอบคุณที่ตั้งใจมานี่คือบุญ2 อย่างที่โยมตั้งใจมาก็ขออานิสงส์แห่งบุญทั้ง2นี้จงย้อนไปตอบสนองญาติโยมทั้งหลายทุกคนทุกท่านให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีอายุมั่นยืนยาวนานคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จสำลิดผลแก่ญาติโยมทุกคนโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทินสาธุกราบองค์แสดงธรรมพร้อมกันค่ะกราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา กราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา สาธุ ค่าเสาก่อน 20,000ถวายค่าเสารับนิมนต์รับ สาธุ เสาฐานพระไม่ได้เสาเอกกับเสารองลงมา โอ้ยเป็นตาหน้าสงสารนะโยมเนี่ย เนี่ย ถวายค่าเสา20,000นับแบงค์20มาทั้งนั้นเลย พระคุณเจ้า เก็บหอมรอมริบ ของหายาก ให้ อ่า เป็นแบงค์20 เอามานี่โอ้เนี่ยมาแบงค์ร้อยเห็นแบงค์อันใบร้อยเนี่ยหลายใบเนี่ย บัน จะเริ่มต้นก่อนนะ ไป เพราะครูเราก็เลยว่า3,000 บาทไปออกในวัด ไปเห็นสภาพ ผู้ใหญ่บ้านกำนันมองตาไปปิดเฮ้ยเจ้าบ้าน3,000แล้วกูเท่าไหร่บ้าง 10 บาท ต้องอาตมา หมอก็ดีใจ เปียทับไปเลยผู้ใหญ่บ้าน 2,000ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน1,500ผู้ใหญ่บ้านไม่มี1,500หรอกผู้ใหญ่บ้านจะ2,000เพราะมันจะเกทับคุณน้องอ่ะไปสวรรค์ไม่ดีหรอก ที่ออก มีโอกาสตก เห็นสภาพ ไปเป็นคนจะดีสุดแล้วเกิดเป็นมันก็สมบัติก็ของฝากคุณดอกอ้อวิเชียนคุณพิสิทธิ์วิจิตรสมบัติลูกๆและครอบครัว บุญ ร่วมทำบุญฐานราช ทำบุญ ที่จะสร้างพระพลอยองค์ใหญ่ 19,000 บาท สาธุไหน50,000 บาทสาธุ ทำบุญวัดนั้นวัดนี้ต่าง ครับ เดี๋ยวไปเขียนที่หลัง ๆก็โยม ไปนั่งที่ก่อน ทำบุญก็ใส่ขันเด้อ เก็บกัน เดี๋ยวรออาจารย์นรงค์ฤทธิ์ โยมทหารประคองประธานให้ทิ้ง ใครที่เตรียมมาเด้อทำบุญกับวัดตาก ล่ม แดด ล่ม เกี่ยวกับร่วมกันสร้างอะไรร่วมกันเทเสาเอกหล่อพระ อันเดียว หล่อพระแล้วเนี่ยเดี๋ยวใส่ขันได้นะหรือเดินมาหาอาตมาก็ได้มา เอาขันมาทีเหลือก็เห็นน้อยก็ได้เป็นหมื่นนะวะไปออกจะทำตั้งแต่วัดศรีเดวงเนี่ยบอกเดี๋ยวก่อนไปทำหน้างานเลยเดี๋ยวรออาจารย์นรงค์ฤทธิ์ส่งน้ำแป๊บหนึ่งอาจารย์นรงค์ฤทธิ์การนิมนต์นะครับ เสร็จแล้วก็แสดงธรรมเสร็จแล้วก็อาจารย์พระครูจริยะสารธรรมเสร็จแล้วพระครูดมอนุวัฒน์ทำก่อนโยมเอ้ยโอกาสไม่ได้มาเด้ออาจจะปีหน้าอาตมาก็ไม่ได้พาโยมมาดอกจะไปสุพรรณนู่นจะไปต่างจังหวัดไปหลายจังหวัดจะย้อนรอยถอยหลังมาก็บางทีอาตมาจะเริ่มมันอยากเดินธุดงค์แล้วเลยว่าวันสละปีหน้าหลังปีใหม่แล้วก็จะพาเจ้าของเดินธุดงค์งานแบบนี้ที่อาตมาจะพาญาติโยมมานี่ก็บางทีไม่ค่อยเวลาสร้างบารมีให้กับตัวเองได้จักบาทเนาะไม่ออกเอาใครยังไม่ทาใครเนี่ยไอ้น้อยเนี่ยเอามาเอาขันมาให้จันจะจ่อ6,000ละสำรองไว้6,000แล้วอยู่ที่อาตมามี 3,000แล้วเอามาเดินมาหาอาตมาเลยปรับกล้องมาหน่อยแล้วปรับกล้องมาหาอาจารย์หน่อยแล้วไม่ต้องปรับหรอกปรับกล้องไปหาพระประธานเนี่ยแม่น้อย100 บาท200 บาทสร้างฐานพระอันนี้ฐานพระก่อนเด้อโยมเด้อแม่ตอ100 บาทแม่อาภา100 บาทอาภา100 บาทเนาะ100 บาทแม่ทำบุญมาได้ 6,000แล้วแหละแม่สมจิต100 บาท
ยอมตั้งใจตั้งแต่วัดนู่นเนี่ยวัดศรีเนืองวงศ์อาตมาบอกเดี๋ยวก่อนเอาไปทำหน้างาน จังหวะไม่ศพอันนี้จังหวะรออาจารย์ณรงค์ฤทธิ์แป๊บหนึ่งยอมจะไปไหนนะฟังเทศวันนี้ไม่กี่การหรอกเดี๋ยวก็ได้เวลาตีสี่พระเมื่อกับมาทำวัดเราก็จะไปอาบน้ำกินข้าวต้มฝากท้องเลยเด้ออาจารย์ไม่อาตมาเอาทุเรียนกับเงาะว่าจะไม่รู้หายไปไหนเนี่ยไม่ชี้ต้องรักแม่นะก็ฝากแม่อะไรนะอะไรอาจารย์ถวายกับมือเนี่ยอาจารย์ก็วางวางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวครูบาอาจารย์มาจะไปให้หายจะเลยเอาเนี่ยตัวเนี้ยใครเอาไปเนี่ยไม่ออกเก็บป่ะแม่ต้อยปานินา100 บาทใครยังไม่ลุกแล้วมาทำบุญได้พอดีพระครูจริยสารธรรมเพิ่นถามว่ามีทุเรียนไหมบ้างนะว่าจะฝากว่าจะยกให้อาจารย์พระครูจริยะอาตมาไปดูเมื่อกี้เนี่ยหายจ้อย นี่มาทำกับอาตมานี่แม่ไปให้เพิ่นมาทำกับอาตมาเนี่ยอาตมาได้อ่านชื่อเพิ่นนะ100 บาท20 บาทอะไรเงี้ยมาใส่รวมกันแล้วมายายไม่ออกเดินมาได้จะได้แก้เมื่อยโอ้เอา200คืนไปได้ป่ะสาธุอันนี้แบ็คแม่น้อยเปลี่ยนเป็นทำบุญ500 บาทเสร็จเร็วๆเสร็จไวๆฐานะคือที่ตั้งของฐานพระต้องใช้ฐานยายป้าแหววถวายมา2 ล้านเนี่ยค่าแบบก็หมดแล้ว แม่บุญศรีธมิลาถือมาจากไกลน่าจะ40 บาท60 บาทมาแล้วแม่มาแล้วใครจะทำบุญมาอาตมาก็รวบรวมไว้อันนี้ว่าถวายพร้อมกับหมอนได้พวกนี้ได้ถวายพร้อมกับหมอนเนี่ยพวกนี้ถวายหมอนวัดตากแดด100ญาติโยมชาวบ้านมันอยากจะมาขอบางทีน้ำท่วมอะไรต่างๆมึงอาจจะไปช่วยน้ำท่วมก็ได้วัดป่าวิสุทธิธรรมหรือแม่อะไรนะแม่บุญไทย100 บาทแม่ประนอม200 บาทเนี่ยทำบุญดึกเนี่ยสาธุให้งอกให้เงยให้งาบให้งามเด้อรวมกันหมดเลยอย่าค่อยมานับทีเดียวเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ถวายพ่อกับหมอนก่อนที่เราจะไปวัดวัดป่าวิสุทธิคุณแม่เปลี่ยนเมื่อไหร่เปลี่ยนเลยคุณแม่สาวนี100 บาทคุณแม่นั่น100 บาทแม่ทีวา100 บาทอันนี้เงินเมื่อวานเนี่ยแต่มาไม่ได้รับโยมนะบอกว่าเดี๋ยวเอาไว้ที่หน้างานเป็นนางขันกี่บาทนะ100 บาทช่วยไว้100 บาทมีชีเดียว100 บาทสร้างฐานพระด้วยกันอย่าเอาไปนับเด้อเอาแม่อะไรแมว100 บาทอย่าไปนับทีหลังก็ได้เมื่ออื่นเดี๋ยวมานั่งนะยอมเด้อฟังเทศโอ้คนต่างคนดูใน Facebook ก็กดไลค์กดแชร์นะยอมวัดศรีนวงศ์ออฟฟิเชียลกับ YouTube วัดศรีนวงศ์ออฟฟิเชียลช่วงนี้ก็อาจารย์พระครูประหลัดตรงฤทธิ์อุปรากิตโตคุณแม่นะจ๊ะแม่โอ100 บาททำบุญกับวัดเนินตากแดดสาธุขอให้กลับคืนมา6 ล้านบาทเด้อ
อ้าวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราถวายพร้อมหมอนเนาะใครยังจะทำอีกแม่ปูไม้กวาดเอาอีก3 กันกันละชั่วโมงกว่าว่าไปเลยต้องไม่ออกพูดกรรมฐานจะง่วงต้องพูดแบบฮาร์ดคอร์การเมืองพระแม่เอ๋นาอ้อ100 บาทสาธุอ้าวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาโยมก็เมตตาตนน้ำปนะเด้อกับฟุ้งกาแฟโอบันตุกโอบันตีนต่างๆญาติโยมที่ฟังอยู่ทางบ้านฟังจากไหนเนาะที่นี่คือวัดเนินตากแดดตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดรายการก็คือว่าธรรมะสัญจรเคลื่อนที่ยุวัฒนมงคลพระครูพระครูกิติยานวิจักรเจ้าวาดจันยอดแล้วก็งานเทเสาเอกฐานพระพลอยหน้าตัก5 เมตรสูง15 เมตรองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ญาติโยมญาติธรรมมีโอกาสก็โทรมาด้วยเด้อใครอยากร่วมบุญ5 บาท10 บาทไม่ออกอยู่ที่ก็คนละหลายบาทนั่นแหละคนละ100 200 300ไม่น้อยก็500ญาติโยมที่ทำบุญมาก็อาตมาภาพก็รับปากเป็นเจ้าภาพเสา1 ต้น 20,000 บาทเดินมาอาตมาก็เก็บหอมรอมริดไปเรื่อยๆเขาทำบุญก็ส่วนมากจะเน้นไปทางโรงพยาบาลแต่เงินที่เอามาทำเสาเนี่ยเงินจากพาเนนเดินธรรมะญาติตาที่แถวเมืองเลยก็เอามาร่วมบุญกับอาจารย์พระครูกิติยานวิจักรเจ้าวาดเจ้าน้ำเพอพระอาตมาบอกว่าเงินที่โยมถวายระหว่างทางเนี่ย5 บาท10 บาทอาตมาจะไม่เอาไปสร้างวัดนะไม่เอาไปสร้างพระอาตมาจะซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลเมืองวังสะพุงได้ 31,000 บาทแล้วก็ลงเมื่อเช้านี่แมปเลยจริงอาตมาว่าจะเอาไปพรุ่งนี้แต่คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะง่วงนอนก็เลยเอาไปวันนี้เอาไปได้ 38,000ญาติโยมเห็นสภาพโรงพยาบาลแล้วก็โอ้ยต่อยอดกันได้ 4,110 บาท2 รายการที่อาตมาก็ประมาณ 70,000 กว่าบาทถูกเงินจากญาติโยมที่ทำบุญตามทางเด้อแล้วก็ได้ญาติโยมที่ทำบุญ5 บาท10 บาทที่ใส่บาตรให้อาตมาตามทางเพราะว่าบางทีอาตมาไม่ได้บอกว่าโยมทำบุญนะเนี่ยไม่บอกเขาถามทำเองนะโยมขอทำบุญได้ไหมขอถวายปัจจัยได้ไหมอาตมาได้บอกว่าอาตมาจะเอาเงินโยมเนี่ยไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์นะโยมเด้อเดี๋ยวก็สาธุจาก100ก็ฟังไปอีก100ก็มีนะบางคนทำมา1,000อาตมาจะเอาเงินโยมเนี่ยไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลเด้อ2 โรงพยาบาลเขาฟักมาอีก 2,000 เป็น 3,000มันน่ะเขาทำบุญกับโรงพยาบาลดีจังแล้วก็อาตมาก็ทุกบาททุกตังค์ที่โยมทำบุญมาลายทางที่อาตมาเดินธรรมญาตายเด้อ80 กิโล800 โลตั้งแต่เมืองเลยยันแหลมงอบเนี่ยก็ได้สมความประสงค์เรียกว่าทำบุญในเช้านี่ก็ทำบุญที่เมื่อวานเนาะวัดอะไรโนนสง่าหมอน100 ลูกปัจจัย 5,000 บาทสาธุไม่เช้านี่ก็ทำบุญบ้านทุ่งกลางวัดทุ่งกลางหมอน100 ลูกปัจจัย 10,000 บาทสาธุก็ถือว่าทำบุญสำเร็จได้3 อย่างแล้ววันนี้ก็ทำบุญกับโรงพยาบาลบ่อไร่ตราด 4,110 บาทสาธุแล้ววันนี้ก็ทำบุญกับอาจารย์ยอดค่าเอาเงินไม่ให้ค่าเสา 20,000 บาทสาธุ อันนี้เหลือแต่เงินในขันนี่แหละ
ที่โยมทำบุญเมื่อวานเนี่ยอาตมาไม่รับอย่าไปทำที่วัดเนินตากแดดเลยโยมหอบไปด้วยถือไปด้วย ก็ได้ไม่น้อยรวบรวมได้ 6,000 บาทแล้วก็โยมต่อยอดมาอาตมาเก็บไว้ในย่ามประมาณ 3,000 บาทน่าจะ10,000 กว่าสาธุเนาะไหลมาเทมาช่วงนี้การเสียเวลาได้ฟังเทศฟังธรรมจากอาจารย์ครูประหลัดนุนอุปราคิโตญาติโยมคุกเข่าขึ้นถ้านั่งบนโต๊ะทำไงล่ะก็ไหว้เอาเด้อโยมพร้อมเพียงกันเอากราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราลุกมาเด้อลุกมาเด้อกราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราพระรัตนาอีก1 2 3พระมาจาโลกาทิปติสัมปติกาตอัญชาลีอันนาทิวารังอายาจาทาสันติทาสันตาปาราชาคาชาติกาเฮเสตุธรรมังอนุกรรมพิมังประชางกราบนิมนต์เจ้าค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุโขปุญญัสสะอุจจโยติขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันเป็นที่พึ่งสูงสุดของเหล่าบรรดามนุษย์และเทวดาทั้งหลายขอถวายความเคารพหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชวชิระธรรมคณีเจ้าคณะจังหวัดตราดด้วยความเคารพตลอดจนถึงขอถวายความเคารพแด่คณะสงฆ์จังหวัดตราดทุกรูปพระเถรานุเถระทุกท่านด้วยความเคารพครับสาธุ ขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกท่านก็เป็นอีกวาระหนึ่งที่พวกเราได้มีโอกาสมาร่วมกันบำเพ็ญกองการกุศลร่วมกันโดยเฉพาะในวันนี้เป็นวันสำคัญของญาติโยมสาธุชนชาวจังหวัดตราดที่ได้มีโอกาสมาร่วมบำเพ็ญกองการกุศลใหญ่นั่นก็คือร่วมกันเทปูนหล่อเสาเอกฐานพระพลอยองค์ใหญ่ที่ทางวัดเนินตากแดดจะได้จัดสร้างให้มีขึ้นก็ขอให้ญาติโยมนั่งในท่าที่สะดวกสบายไม่ต้องประนมมือนะโยมนะนั่งสมาธิและรับฟังอาตมาภาพวันนี้จะพูดเรื่องบุญนะโยมไม่มีเรื่องการเมืองไม่ต้องกลัวแม่น้อย
นะฮะวันนี้บุญล้วนๆนะโยมนะอาตมาภาพเองกับท่านอาจารย์พระครูดมวรานุวัตรก็ถือว่าเป็นสหธรรมิกท่านเป็นรุ่นพี่อาตมาภาพเป็นรุ่นน้องเรามีอุดมการณ์อย่างเดียวกันก็คือว่าสร้างความดีให้มีขึ้นเกิดขึ้นทั้งแก่ตัวของเราเองของอาตมาภาพเองของท่านพระครูเองแล้วก็พาญาติโยมเนี่ยให้สร้างบุญสร้างกุศลให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะสามารถจะทำได้มีงานที่ไหนอย่างไรก็ตามโดยเฉพาะงานปฏิบัติธรรมสัญจรก็ได้ปวารณาตัวกับอาจารย์พระครูไว้ว่าขอให้บอกไม่ว่าที่ไหนก็ตามก็จะเดินทางไปร่วมด้วยช่วยกันเห็นญาติโยมที่มากับอาจารย์พระครูดมวรานุวัตรหน้าเดิมๆแล้วก็มีหน้าใหม่ๆมาด้วยอาตมาภาพถามว่ามีความเบื่อไหมหรือว่าเห็นหน้าญาติโยมเก่าๆแล้วไม่อยากจะมาอีกไหมไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลยโยมดีใจนะที่พวกเราเนี่ยเหนียวแน่นกันมากนะอย่างโยมแม่น้อยโยมแม่ชีที่มาร่วมบุญร่วมกุศลกันตลอดเลยเนี่ยบอกได้เลยว่าดีใจมากนั่นหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าฐานที่มั่นทางใจของพวกเราเนี่ยมันมีความมั่นคงไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนถึงแม้ว่าอุปสรรคต่างๆที่มันจะผ่านเข้ามาไม่ว่าจะเรื่องใดก็แล้วแต่ทั้งภายในตัวเราเองร่างกายเราสุขภาพเราหรือแม้แต่ภายในจิตใจของเราจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่เราไม่เคยทิ้งบุญกุศลจะมากจะน้อยจะเกินหรือจะอย่างไรก็ตามเราก็ยังคงเหนียวแน่นกันอยู่อันนี้เป็นเครื่องชี้บ่งบอกให้เห็นถึงความมั่นคงของตัวเราไม่มีใครรู้เท่าเรานะโยมการที่เรามีคุณงามความดีอยู่ในจิตในใจของเราเนี่ยเราย่อมรู้ตัวของเราเองแล้วก็ไม่มีใครมาบังคับเราด้วยเราทำด้วยจิตที่มีเจตนาที่ดีแล้วก็ตั้งมั่นต่อบุญต่อกุศลวันนี้อาตมาภาพก็เลยขึ้นพระบาลีขึ้นมาว่าสุขโขปุญญัสสะอุจจโยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ความแปลเป็นไทยก็คือการสั่งสมบุญนำสุขมาให้อาตมาภาพเชื่อว่าไม่มีใครในโลกนี้ที่จะปรารถนาความทุกข์มีแต่ปรารถนาแต่ความสุขด้วยกันทั้งนั้นแต่มนุษย์จำนวนมากในโลกกลับไปแสวงหาความสุขที่เป็นปลายเหตุเสียมากกว่าคือแสวงหาแต่ผลของมันความสุขทางตาบ้างทางหูบ้างทางจมูกทางลิ้นทางกายหรือแม้แต่ทางใจก็หลอกตัวเองว่ามีความสุขเพราะได้คิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้ตามที่ใจตนเองต้องการแต่ไม่เคยสั่งสมเหตุแห่งความสุขแต่ไปเสพบริโภคผลไม่ใช่เหตุคือเสพกินแต่ผลของบุญที่เป็นความสุขแต่ไม่เคยสั่งสมเหตุแห่งความสุขคือการสร้างบุญสร้างกุศลกันเลย
แล้วชาติต่อไปล่ะภพภูมิต่อไปล่ะเราจะนำเหตุปัจจัยที่ไหนเล่าที่จะสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับชีวิตได้ล่ะญาติโยมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพากันทำเนี่ยนะญาติโยมจงภูมิใจจงมั่นใจเถอะว่าเราได้เก็บได้สร้างได้สั่งสมเสบียงบุญของเราไว้เต็มที่เลยในชาตินี้ไม่ว่าจะมีกิจกรรมอย่างนี้ที่ไหนก็ตามโยมขอให้ตั้งใจเถอะท่านอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัตรไปที่ไหนฉันจะไปที่นั่นเพราะฉันต้องการเก็บเสบียงบุญเอาไว้ในชาติต่อไปใครไม่ไปก็ช่างฉันไม่ว่าเลยดีที่นั่งรถจะได้ว่างเยอะๆฉันจะได้นั่งสบายๆคิดอย่างนี้มันสบายใจดีนะเห็นไหมโยมสั่งสมบุญนะโยมนะเชื่อเถอะนะเชื่อพระพุทธเจ้าดีกว่าอาตมานี่เชื่อสุดๆเลยพระพุทธเจ้าตรัสอะไรก็เชื่อพระพุทธองค์เพราะมีความมั่นใจว่าที่พวกเรามาสร้างบุญสร้างบารมีกันร่วมกันแบบนี้เนี่ยโยมเป็นเพราะเราเคยสั่งสมกันมาแต่อดีตกันมานานแล้วหลายร้อยหลายพันชาติแล้วโยมเอ้ยแล้วเราก็พากันทำอยู่อย่างนี้แหละและไม่ต้องห่วงภพภูมิต่อไปชาติต่อไปโยมไม่ต้องไปไขว่คว้าหรอกโยมไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรเลยเพราะอะไรชาตินี้เราทำเอาไว้ดีเมื่อเราสั่งสมเหตุดีผลอนาคตก็จะดีตามเหตุที่เราสั่งสมนี่คือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่บางคนก็อาจจะเกิดข้อสงสัยว่ามันจะจริงหรือเริ่มมีอกุศลจิตเข้ามาแทรกเนี่ยไอ้ข้อสงสัยตัวนี้มันคือวิจิกิจฉาโยมความสงสัยเนี่ยนะสงสัยว่าจริงหรือเปล่าทำไมฉันพยายามที่จะทำแต่คุณงามความดีปรารถนาดีทำในสิ่งที่ดีแล้วเจตนาก็ดีแล้วแต่ทำไมฉันจึงถูกกระทำไม่ดีจากคนนั้นจากคนนี้คนโน้นพระพุทธเจ้าบอกว่าอันนั้นเป็นเพราะวิบากกรรมในอดีตที่เรากระทำมาช้านานจนนับไม่ถ้วนแล้วโยมมันก็เลยมาปรากฏในชาติปัจจุบันนี้หนีไม่พ้นกรรมกันทั้งนั้นแหละโยมพระพุทธเจ้ายังหนีไม่พ้นเลยพระเทวทัตกลิ้งหินก้อนใหญ่ลงมาจากเขาคิชกูฏหวังที่จะปลิดชีพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ปรินิพพานลงหรือสิ้นพระชนลงพระพุทธเจ้ายังเสียเลือดในครั้งนั้นห่อพระโลหิตที่เท้าพระองค์นี่แหละเพราะเศษกรรมที่พระองค์ได้กระทำมาแต่อดีตหนีไม่พ้นพระพุทธเจ้าก็หนีกรรมไม่พ้นโยมพวกเราไม่ต้องเสียใจญาติโยมทำดีมาโดยตลอดแต่ถูกคนอื่นเขาเบียดเบียนทำร้ายใส่ร้ายป้ายสีจงดีใจเถอะทำไมถึงบอกว่าจงดีใจอาตมาเนี่ยคิดอย่างนั้นตลอดเขามาเพิ่มบารมีให้เราอีกแล้วหายากนะโอกาสเนี่ยเพิ่มบารมีให้เราเนี่ยมันสามารถจะทำให้เราเนี่ยสร้างบารมีเพิ่มเติมได้อีกแทนที่เราจะไปโกรธไปเกลียดไปทำร้ายเขาแต่เรากลับดีใจดีจังเลยเนี่ยเราจะได้สร้างสมบารมีขันติบารมีปัญญาบารมีเนกขัมมะบารมีอุเบกขาบารมีเยอะแยะได้ทั้งหมดเลยยงมากมายเลยเห็นไหมนี่เขาเรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสและมันทำได้แต่เฉพาะภาวะของความเป็นมนุษย์ของเราเท่านั้นเนี่ยที่เกิดมาเป็นมนุษย์นี่อย่างพวกเรานี่ท
ที่ทำได้เท่านั้นลิงรู้จักทำไหมสร้างบารมีสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายที่เดินสี่เท้าเนี่ยมันทำไม่ได้โยมสร้างบารมีไม่ได้เลยแต่มนุษย์เท่านั้นที่ทำได้ก็คืออย่างพวกเรานั่นแหละเพราะฉะนั้นอย่าไปเสียใจอย่าไปน้อยใจอย่าไปท้อแท้ใจถ้ามีอะไรมากระทบในทางที่ไม่ดีกับเราขอให้เราเข้าใจอยู่เสมอว่าเขามาเสริมบารมีให้แก่เราแม้แต่เป็นพระก็หนีไม่พ้นโยมเผลอๆหนักกว่าโยมอีกด้วยอย่างอาตมาภาพเป็นต้นโดนมาแล้วโยมแล้วก็กำลังจะโดนอีกดีได้สร้างบารมีขันติบารมีเนกขัมมะบารมีอุเบกขาบารมีปัญญาบารมีได้ตั้งเยอะแยะนะมากวักมือเรียกมารทั้งหลายจงมาทดสอบบารมีของข้าพเจ้าเยอะๆหน่อยนี่กวักเรียกมือเรียกเลยมาเถอะถึงแม้ข้าพเจ้าจะตายก็ยอมแต่ขออยู่บนคุณงามความดีนี้เจตนาที่ดีนี้ตลอดสบายใจโยมเกิดชาติหน้าฉันใดนะไม่ต้องไปเรียกร้องหาอะไรแล้วเดี๋ยวก็มาเองเขาเรียกว่าบารมีเดี๋ยวก็มาทุกวันนี้อาตมาภาพก็เลยหมั่นที่จะเสริมสร้างบารมีให้กับตนเองเพิ่มขึ้นอะไรที่ทำอยู่น้อยๆก็ทำให้เพิ่มขึ้นบำเพ็ญให้เยอะขึ้นมันก็เพิ่มขึ้นไปโดยลำดับจากที่เราตั้งใจทำของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นการที่พวกเรามารวมกันบำเพ็ญกองการกุศลร่วมกันในลักษณะเช่นนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่หาได้ยากไม่ได้ทำกันทุกวันนะแม่น้อยเนาะนานๆเราจะทำกันสักครั้งหนึ่งโยมอาตมาภาพคิดว่าไม่น่าจะเหนือบ่าฝ่าแรงของบุคคลที่บำเพ็ญบารมีอย่างพวกเราทั้งหลายเวลาพักผ่อนเราเยอะญาติโยมเยอะจริงๆนะมีมากแต่เวลาที่จะสั่งสมบารมีเนี่ยน้อยเหลือเกินเพราะฉะนั้นเมื่อมาแล้วก็ขอให้เราตั้งใจกันให้เต็มที่เท่าที่สังขารร่างกายเราสามารถจะรับได้นะโยมแม่นะเท่าที่รับได้ถ้าไม่ไหวพักถ้านั่งหลับไม่ได้ก็เอนไม่มีใครต่อว่าไม่มีใครเขาตำหนิเพราะคนเราธรรมชาติมันเป็นเช่นนั้นโยมถ้าไม่ไหวต้องพักใครไหวก็สู้กันต่อนะศาสนาพุทธเราไม่ใช่ศาสนาแห่งการบังคับนะโยมนะอย่างที่ท่านเจ้าวาดอาจารย์พระครูกิติยานวิจักรหรือที่เรารู้จักพระอาจารย์ยอดของเราท่านได้พูดได้ปรารภเมื่อสักครู่นี้ท่านก็เป็นห่วงพวกเราทุกคนทั้งพระทั้งโยมที่พากันทำอย่างเนี้ยห่วงสุขภาพท่านปรารถนาดีต้องการให้เราเนี่ยมีชีวิตอยู่ยืนยาวนานมีสุขภาพที่ดีเพื่อที่จะได้บำเพ็ญบารมีกันได้นานๆท่านก็เลยเป็นห่วงอันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์พระครูไว้เป็นอย่างยิ่งอาตมาภาพก็ห่วงนะห่วงญาติโยมอายุก็มากๆกันแล้วนี่แต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยแต่หัวใจนี่สู้แต่ต้องขอญาติโยมนะอย่าใจสู้อย่างเดียวไม่ได้ต้องดูสังขารร่างกายเราด้วยนะฮะสมาธิหล่อเลี้ยงใจได้โยมแล้วก็ได้ที่ร่างกายส่วนหนึ่งแต่สังขารร่างกายนั้นไม่ได้อยู่ได้แค่สมาธิเท่านั้นโยมต้องมีอาหารมีน้ำมียารักษาโรคมีการหลับการพักผ่อนพอสมควรแต่เราไม่ได้ทำอย่างนี้โดยปกติอาตมาภาพคิดว่าไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าใครมีโรคประจำตัวแล้วขอนะโยมอย่าฝืนสังขารให้พักนะใครที่พอสู้ได้พิจารณาแล้วดูได้เราก็อยู่กันต่อจำนวนมากจำนวนน้อยไม่สำคัญแต่สำคัญที่หัวใจและความตั้งใจอันนี้สำคัญมากกว่าอ
อาตมาภาพขออนุโมทนาอย่างยิ่งจริงๆเลยตั้งแต่ท่านอาจารย์พระครูดมวรานุวัตรครูบาอาจารย์ที่มาร่วมกิจกรรมมาแสดงธรรมเจ้าสำนักเจ้าอาวาสครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระที่ให้กำลังใจต้องขออนุโมทนาอย่างยิ่งนะที่พวกเรามีส่วนร่วมกันที่ทำให้บุญกุศลเนี่ยได้ขับเคลื่อนกันอยู่ตลอดโดยเฉพาะท่านอาจารย์พระครูดมวรานุวัตรปรารภกันพูดคุยกันท่านบอกว่าเดินธุดงค์จากจังหวัดเลยมาจังหวัดตราดครั้งนี้เนี่ยไม่เข็ดจะเดินอีกญาติโยมคราวนี้แม่ชีนงรักต้องเหนื่อยอีกรอบแล้วมั้งเนี่ยแม่ชีนงรักยอมไหมยอมเหนื่อยไหมไหวไหมไหวแน่นะความตั้งใจมั่นอธิษฐานจิตสัจจะวาจาโยมทำอะไรก็สำเร็จไม่ต้องห่วงหรอกถ้ามันล้มลงขณะเดินนั้นเดี๋ยวมีคนหามส่งโรงพยาบาลเองแหละพระครูดมถ้าไม่ทิ้งหรอกแต่อาตมาภาพก็ต้องขอฝากว่าดูแลสุขภาพให้ดีอย่าขาดน้ำเป็นอันขาดดื่มให้พอเหมาะพอดีด้วยนะโยมน้ำเนี่ยสำคัญอาหารไม่เท่าไหร่หรอกแต่น้ำเนี่ยสำคัญเพราะคนเราเดินกลางแจ้งอากาศร้อนๆเนี่ยเหงื่อมันจะออกตลอดต้องจิบไม่ใช่ดื่มนะอึกไม่ใช่อันตรายต้องจิบให้ตลอดจิบทีละอึกทีละ2 อึกไปเนี่ยไปเรื่อยๆเดินไป100 เมตร200 เมตรสักนิดนึงจิบนิดนึงเนี่ยมันจะช่วยได้ตลอดอย่าดื่มเยอะวิธีการอาตมาภาพเองก็ได้มีโอกาสไปร่วมเดินกับท่านอาจารย์พระครูดมวรานุวัตรแล้วก็คณะก็มีโยมแม่ชีนงรักนี่แหละก็เป็นแม่ชีไปด้วยแล้วก็แม่ชีอีกท่านหนึ่งมาหรือเปล่าไม่ทราบวันนี้ไม่ได้มานะได้เดินอยู่ประมาณ9 กิโลเมตรช่วงประมาณตี 4จนถึง6 โมงเช้าออกเดินไปกับเขาด้วยตามคณะของอาจารย์พระครูไปให้กำลังใจกันโยมอาตมาภาพไม่เคยเดินในลักษณะเช่นนี้แต่ก็มีความตั้งใจว่าไปเมื่อครูบาอาจารย์เราเดินได้โยมแม่ชีตัวเล็กๆเดินได้ทำไมเราจะเดินไม่ได้ก็เดินไปด้วยปรากฏว่ายางแตก 9 กิโลโยมยางแตกภาษาทางทหารเขาเรียกว่ายางแตกเท้ามันแตกมันพองแล้วก็ไปหยุดที่ปั๊มปตท.ที่จังหวัดสระแก้วปั๊มเฮียสุรพลจำชื่อท่านได้เจ้าของปั๊มแม่ดีจริงๆสุดยอดมากเข้าไปนี่ตกใจเลยปั๊มน้ำมันบ้าอะไรเปิดเพลงเปิดบทสวดมนต์นึกในใจนะเฮ้ยมีด้วยเหรอในโลกนี้ปั๊มน้ำมันเปิดบทสวดมนต์ธรรมจักรตลอดอาตมาก็มองไปที่เด็กปั๊มก็เด็กปั๊มธรรมดาไม่ได้นุ่งขาวห่มขาวนี่นึกในใจนี่ทำไมปั๊มนี้เปิดสวดมนต์พอเดินเข้าไปห้องน้ำปรากฏว่าหันไปอีกทางหนึ่งด้านซ้ายมือมีห้องสวดมนต์มีอาสงฆ์มีอาสนะปูไว้เรียบร้อยดียังไงกันแล้วเนี่ยปั๊มน้ำมันนี้พอเข้าไปในห้องน้ำสักครู่หนึ่งก็มีเจ้าหน้าที่เดินออกมานิมนต์ครับพระอาจารย์ยกมือไหว้พูดอย่างนอบน้อมเลยปรากฏว่าเขาก็เล่าให้ฟังอธิบายให้ฟังปั๊มน้ำมันปตท.แห่งนี้เจ้าของเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อทองใบวัดนาหลวงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีอาตมาภาพก็เลยหายสงสัยเลยจบเลยโยมลูกศิษย์ของหลวงพ่อทองใบรูปนี้ต้อนรับพระสงฆ์ทุกรูปยินดีทุกรูปไม่มีรังเกียจไม่มีการหนีเลยหลวงพ่อทองใบสอนว่าพระสงฆ์นะยุคดูแลอุปถากดูท่านให้ดีนะพระสงฆ์ที่บวชมาเนี่ยแต่ละรูปท่านไม่ใช่อยู่กันมาอย่างง่ายๆโยมก็เลยทำให้คุณโยมสุรพลหรือเฮียสุรพลเจ้าของปั๊มปตท.จังหวัดสระแก้วโอ้ยสร้างปั๊มน้ำมันแล้วสร้างที่พักของพระสงฆ์อย่างดีที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาในประเทศไทย
ญาติโยมอนุโมทนาให้ท่านหน่อยนะสาธุอย่างเดียวไม่ได้เดี๋ยวต้องเดินธุดงค์ไปที่ปั๊มน้ำมันนี้ด้วยถามโยมแม่ชีนงรักดูก็ได้นี่แวะใช่ไหมนั่นน่ะเนี่ยอย่างเนี้ยทำให้พระสงฆ์อุบาสกบาสิกาอย่างพวกเรามีกำลังใจนะโยมอาตมามีกำลังใจมากที่เห็นญาติโยมทำกันอย่างนี้ดีใจมากมีกำลังใจที่จะอยู่ในพระศาสนาทำงานเพื่อพระศาสนาอีกต่อไปนานแสนนานแล้วก็ตั้งใจตั้งปณิธานไว้ว่าถ้ามีโอกาสก็จะได้ร่วมเดินธุดงค์กับอาจารย์พระครูดมรานุวัตรสักรอบหนึ่งถ้ามีโอกาสนะโยมนะเพราะรับปากไม่ได้เพราะว่าภารกิจอาตมายังมีอยู่ที่จะต้องทำหน้าที่ต่อไปในส่วนกลางกรุงเทพมหานครแล้วก็หน้าที่ของการเป็นสื่อเมื่อคืน2 คืนที่ผ่านมาฝันเกี่ยวกับการทำหน้าที่เป็นสื่อนี่แหละทำไมโยมคนนี้จะต้องมาขยันขยออาตมาอยู่ได้บอกท่านอาจารย์ช่วยไปจัดรายการให้หน่อยเถอะไอเราก็มีภาระโยมอาตมาติดงานอยู่นะพระอาจารย์ช่วยหน่อยเถอะมันสำคัญนะอาจารย์นะก็ไม่ยอมบอกว่าเรื่องอะไรอาตมาก็บอกโยมอาตมามีงานจริงๆไปไม่ได้เลยไม่ได้พระอาจารย์งานนี้มันต้องพระอาจารย์เท่านั้นนะขยันขยออาตมาอยู่ตลอดพอตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็มานั่งคิดหรือว่าคือคิดเองนะหรือว่าสถานีโทรทัศน์ดีทีวีกำลังจะกลับมาโยมถ้าสถานีโทรทัศน์ดีทีวีกลับมาถ่ายทอดตามปกติโยมจะอนุโมทนาสาธุไหมสาธุนะสงสัยจะกลับมาจริงๆนะเนี่ยโยมแต่ไม่รู้ด้วยเหตุปัจจัยอะไรทำให้กลับมานะก็ขอฝากอุบาสกอุบาสิกาผู้มีบุญนะโยมนะถ้าได้ยินเสียงนี้ก็ขอฝากด้วยว่าสถานีโทรทัศน์ดีทีวีของชาวพุทธของเราเพียงช่องเดียวเท่านั้นที่ยังคงออกอากาศได้ตามปกติในช่วงที่เกิดวิกฤตการณ์บ้านเมืองเกิดการปฏิวัติรัฐประหารขึ้นสถานีโทรทัศน์เพียงช่องเดียวคือดีทีวีดำเนินการออกอากาศได้อย่างปกติทุกประการจนกระทั่งมายุติลงในช่วงของเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยจะรุ่งเรืองสักเท่าไหร่ก็เลยทำให้ขาดสภาพคล่องไปช่วงที่ผ่านมานี่แหละก็เลยจะต้องงดการออกอากาศไปก่อนก็ต้องรอจนกว่าจะมีผู้ใจบุญผู้ที่มีฐานะมีความสามารถมาซัพพอร์ตมาช่วยสนับสนุนให้ดีทีวีกลับมาก็คงจะได้ดำเนินการออกอากาศได้อีกครั้งหนึ่งก็ขอฝากไว้นะโยมนะใครที่ทราบข่าวเรื่องนี้แล้วถ้ามีกำลังพอให้ติดต่อไปที่ท่านผอ.ดีทีวีของเราท่านพระอาจารย์มหาดร.ปราโมทย์ประโมทโยเพื่อนำสถานีโทรทัศน์ช่องนี้กลับมาและอาตมาภาพจะตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าถ้ากลับมาครั้งนี้จะขอความเมตตาจากท่านผอ.ดีทีวีของเราว่าวัดวาอารามที่ไหนที่มีงานที่สำคัญเนี่ยจะไปประสานกับทางวัดนั้นแล้วจะขอให้ท่านเนี่ยช่วยสนับสนุนดีทีวีให้ไปถ่ายทอดกิจกรรมของวัดนั้นแล้วจะทำหน้าที่เหมือนเดิมคือนำสิ่งที่ดีของวัดนั้นถ่ายทอดออกอากาศให้ผู้คนได้รู้จัก
แล้วเชิญชวนกันให้ไปรู้จักวัดนั้นไปช่วยกันส่งเสริมสิ่งที่ดีๆให้วัดนั้นเจริญรุ่งเรืองก็จะทำหน้าที่ต่อไปด้วยความแข็งขันและมุ่งมั่นคฤหบดีที่มีฐานะที่ใจบุญใจดีถ้าจะช่วยดีทีวีให้กลับมาขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมด้วยนะสาธุนะโยมนะท่านผอดีทีวีรอโยมอยู่ให้โยมติดต่อไปที่สถานีโทรทัศน์ดีทีวีได้เลยอาตมาภาพก็ตั้งจิตอธิษฐานปรารถนาอยู่เป็นประจำทุกวันว่าขอให้สถานีโทรทัศน์ดีทีวีกลับมาออกอากาศได้ตามปกติจะได้ช่วยกันทำหน้าที่เผยแผ่คุณงามความดีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราทุกสายดีทีวีไม่เคยเว้นวรรคสายป่าสายบ้านสายวิชาการได้หมดเพราะเราคือสื่อโยมจะมีอคติไม่ได้จะต้องถ่ายทอดให้กับครูบาอาจารย์ของเราในทุกสายบุญสายกรรมฐานก็ถ่ายทอดให้สายวิชาการก็ถ่ายทอดให้สายบ้านสายมูก็ถ่ายทอดโยมถ่ายทอดให้หมดขอให้เป็นวัดวาอารามขอให้เป็นพุทธศาสนิกชนให้เป็นวัดวาอารามของเราดินดีทำหน้าที่ให้อาตมาภาพทำหน้าที่เป็นพิธีกรมาตั้งแต่ปีพระพุทธศักราช 2553 จนถึงปีพระพุทธศักราช 2566 กี่ปีแล้วล่ะโยมกี่ปีนะ10 กว่าปีประสบการณ์10 กว่าปีเนี่ยโยมว่าอาตมาภาพพอที่จะทำหน้าที่ต่อได้ไหมได้นะโยมเนาะแล้วก็จะนิมนต์ครูบาอาจารย์รูปใดที่พอจะมีความสามารถมาร่วมกันอาตมาภาพก็จะถ่ายทอดความรู้เรื่องการทำรายการทั้งสดแล้วก็แห้งว่าทำกันอย่างไรตัดต่อคลิปวิดีโอทำอย่างไรก็จะถ่ายทอดให้ด้วยประสบการณ์ตรงที่ทำหน้าที่มาเพื่อที่จะให้มีคนรุ่นใหม่เข้ามาทดแทนและทำหน้าที่กันต่อแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่อาตมาภาพยังหวังอยู่นะโยมไม่น้อยนะพวกเราทุกท่านทุกคนคืออะไรทราบไหมสภาพุทธบริษัทของพวกเรานะอย่าทิ้งนะโยมเชื่อไหมว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เขาดูเราอยู่นะสภาพุทธเราเนี่ยเขากำลังดูเราอยู่ว่าเราจะไปกันยังไงอาตมาภาพเข้าไปดูในเว็บไซต์ของสภาพุทธบริษัทที่อาตมาภาพเปิดเอาไว้โยมแม่น้อยทราบไหมว่ามีคนเข้าไปดูกี่คนฟังตัวเลขแล้วไม่รู้โยมจะดีใจตกใจหรือว่าโยมจะอย่างนั้นก็ไม่รู้นะตัวเลขนะโยม34,900,000 กว่าคนแล้วขนลุกเลยดูดิพูดแปลว่ามีคนสนใจสภาพุทธเรานะแม่น้อยนะอย่าทิ้งนะพวกเราสภาพุทธบริษัทจังหวัดเลยแข็งที่สุดเข้มแข็งที่สุดคือจังหวัดเลยเยอะที่สุดที่อาจารย์พระครูอุดมวรานุวัฒน์พาทำมาเนี่ยโยมเข้าไปดูนะในเว็บไซต์เข้าไปใน Google แล้วพิมพ์คำว่าสภาพุทธบริษัทเว็บไซต์ก็จะขึ้นมาโยมก็คลิกเข้าไปดูเลยแล้วคนที่อยู่เบื้องหลังที่ทำเว็บไซต์ให้อ่ะไม่ใช่ใครหรอกคนเดิมใครรู้ไหมไม่น้อยที่ถ่ายทอดสดกันอยู่ทุกวันมีแอปนี่ใครล่ะไม่ต้องพูดเสียงดังออกอากาศหรอกเดี๋ยวคนอื่นก็จะรู้ให้ทราบกันไว้นะนั่นน่ะคือฝีมือของเขาล่ะต้องอนุโมทนาบุญขอบคุณเขาด้วยเนี่ยให้กำลังใจเขานะไม่น้อยนะเขาทำงานอยู่ข้างหลังช่วยกันสนับสนุนกันไปเขาจะได้มีกำลังใจกันอาตมาภาพเคยทำหน้าที่อย่างนั้นมาก่อนเป็นคนทำงานมาก่อนเข้าใจดีสำหรับคนทำงานเนี่ยเหนื่อย
แต่เขามีความสุขเพราะอะไรเขารู้ว่าเขาทำเนี่ยเขาได้บุญเขาได้สร้างบารมีเห็นไหมทำไม่หยุดนั่นน่ะทั้งขับรถนะแม่ชีนงรักนะแม่น้อยนะขับรถถ่ายทอดทั้งทำแอปทำคลิปทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างหมดหาคนแบบนี้ได้ที่ไหนในพุทธศาสนาเราโยมยากนะช่วยรักษาช่วยส่งเสริมให้ดีช่วยกันแต่มาจะไม่เอ่ยชื่อออกอากาศเดี๋ยวมารลงโยม อย่าให้เหมือนทิศช้างนะทิศช้างรู้จักไหมไปไหนแล้วรู้จักมหาช้างไหมโยมหนองบัวลำพูอ่ะไปซะแล้วไปเที่ยวเดี๋ยวก็มาโยมไม่ใช่เรื่องแปลกเดี๋ยวก็มาขอไปแวะเที่ยวหน่อยเดี๋ยวก็กลับลาสิกขาไปแล้วท่านก็เปิดเผยอยู่ในเฟซอยู่ท่านไม่ได้ปกปิดหรอกก็ไปอย่างถูกต้องสวยงามไม่เป็นไรโยมแล้วถ้าอาตมาจะไปมั่งโยมยอมไหมเนี่ยเอาทำไมล่ะไปขอไปเที่ยวมั่งไม่ได้เหรอแหมโยมตกใจทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่แน่นะโยมเนาะแต่ขอให้เรามั่นใจว่าพระสงฆ์เราเนี่ยโยมที่บวชมาในพระศาสนาจำนวนเกือบ100%ไม่ได้ตั้งใจจะมาอยู่กันถึงขนาดนี้หรอกจริงไหมโยมแม่บวชมาตามประเพณีกันนั่นแหละแม่ชีนงรักแม่น้อยลูกหลานโยมเนี่ยบวชมาให้พ่อแม่แค่พรรษาเดียวตั้งใจแค่นั้นแหละแต่เพราะอะไรรู้ว่าอยู่กันมาได้เนี่ยอาตมานำพระบาลีมากล่าวเมื่อสักครู่เนี่ยตอนต้นน่ะสุขโขปุญญสะอุจโยก็สั่งสมบุญมาแต่อดีตนะโยมแม่มันจึงอยู่กันมาได้ถึง30 กว่าพรรษาเนี่ยพวกอาตมาเนี่ยแล้วมันจะอยู่ได้ต่อไปอีกมากเท่าไหร่ก็ยังไม่ทราบก็อยู่ที่โยมช่วยสนับสนุนนั่นแหละถึงจะอยู่กันได้ด้วยทำงานกันและอยู่กันได้โยมถึงแม้จะมีอุปสรรคบ้างแต่ก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ว่ามันเป็นเครื่องทำให้เราสั่งสมบารมีได้สูงยิ่งขึ้นจากที่เราอยู่แบบปกติธรรมดาเราก็มีขันติบารมีเพิ่มขึ้นอดทนอดทนเห็นไหมขันติบารมีมาแล้ว2อุเบกขาบารมีนิ่งเฉยแต่รู้อยู่นิ่งเฉยจิตเป็นกุศลอยู่ไม่ตอบโต้ไม่ร้างแค้นไม่พยาบาทให้อภัยเสมอนี่คือตัวเบกขาเห็นไหมบารมีมาแล้วแล้วก็ยังมีอีกปัญญาบารมีพิจารณาเป็นธรรมะทุกอย่างคืออนิจจังทุกขังอนัตตากุศลมันเกิดอยู่ตลอดเห็นไหมนี่เขาเรียกว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสทุกคนทำได้โยมทำได้และพระทุกรูปที่อยู่กันมาก็เพราะทำกันแบบนี้คือสร้างบารมีสั่งสมบารมีกันมาเพราะนั้นการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ก็เป็นดังที่กล่าวนี้แหละเราไม่หวังแต่เพียงชาตินี้แต่เราหวังสั่งสมเอาไว้ชาติต่อไปเป็นเสบียงบุญไปด้วยแล้วก็ยิ่งสื่อในยุคนี้นะโยมก็มีกระแสออกมาเป็นระลอกเลยว่าจะเกิดภัยพิบัติใหญ่ขึ้นที่นั่นที่นี่เคยได้ยินไหมเคยติดตามดูกันไหมรู้สึกยังไงถามจริงๆฮะกลัวไหมกลัวแม่น้อยกลัวไหมกลัวอยู่ทุกคนกลัวอาตมาก็กลัวโยมแต่ความกลัวตรงนั้นมันเป็นสัญชาตญาณของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเมื่อได้ยินได้ฟังได้เห็นได้รู้ตึกถล่มอย่างที่เราทราบแต่เราอย่าไปพูดเลยพูดแล้วเดี๋ยวมันไปโดนคนอื่นเขาเป็นเรื่องธรรมดาโยมสังคมไทยเราเนี่ยทางองค์กรในต่างประเทศเขาทำการสำรวจทำการวิจัยแล้วว่าประเทศไทยเราติดอันดับการทุจริตคอร์รัปชันอยู่ในลำดับต้นๆของโลกจาก100คะแนนเนี่ยเราได้แค่37คะแนนสอบตกไหมล่ะตก
แล้วตกอย่างนี้มาตลอดเลยอ่ะไม่ขึ้นไปถึง50สักทีแต่ในขณะที่ประเทศมาเลเซียสิงคโปร์ประเทศเวียดนามเนี่ยคะแนนเขาสูงกว่า50การทุจริตคอร์รัปชันเขาน้อยกว่าเราแต่ประเทศเราเนี่ยได้คะแนนแค่37เป็นยังไงแล้วจะให้พระครูประหลัดนรงค์ฤทธิ์มาพูดหน่อมแนมอยู่เหรอบ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้ไงแล้วมันเป็นแต่ระดับแบบไหนระดับไหนพวกเราเหรอทุจริตไม่ใช่ระดับไหนอะบริหารใช่ไหมแล้วถ้าเราไม่สู้กันอะไม่พูดความจริงไม่กระตุ้นไม่เตือนกันไม่บอกกันมันจะไปยิ่งกว่านี้ไหมเล่าใช่ไหมฮะโดยเฉพาะพวกเราเองอะโยมอาตมาก็ไม่รู้จะพูดยังไงพอถึงฤดูเลือกตั้งทีก็มาแล้วอย่างเงี้ยไม่รู้จะทำยังไงมันสังคมเรามันเป็นแบบเนี้ยแล้วมันจะแก้ที่ไหนแก้ยังไงแก้ที่ตัวเราโยมไปคิดกันเองว่าจะแก้ยังไงถ้าสู้เราจะชนะนะโยมเรื่องพวกนี้ทุจริตเนี่ยถ้าสู้เราชนะนะอาตมาภาพจึงคิดตั้งสภาพุทธบริษัทขึ้นมาก็เพราะชวนพวกเราให้มาเป็นคนสุจริตทั้งต่อตนเองและผู้อื่นต่อชาติบ้านเมืองต่อพระศาสนาต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ให้ซื่อตรงกันอย่าเอ็นอย่าเอียงให้เดินไปตรงๆอย่างนี้เหมือนพระครูดมรานุวัฒน์เห็นไหมเป็นแบบอย่างเห็นไหมตรงเป๊ะเลยพระครูดมเนี่ยเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์นี่ใครจะเกินท่านนะไม่มีใครเกินนะฮะจงรักภักดีสุดๆพวกเราเนี่ยจงภูมิใจที่เราได้พระแบบนี้โยมจริงจงภูมิใจเลยที่มีอย่างอาตมาเนี่ยคอเดียวกันนะพระครูเนี่ยไม่ได้สถาบันพระมหากษัตริย์นี่ใครอย่ามาแตะอย่ามาลบหลู่ดูหมิ่นไม่ได้ไม่ยอมใครจะมาลดพระองค์ลงก็ไม่ได้ยอมไม่ได้สิ่งใดที่พระมหากษัตริย์ตรัสไว้พระราชนิพนธ์ไว้ประกาศไว้อาตมาก็ต้องอัญเชิญมาประกาศด้วยประกาศแล้วก็จะต้องย้ำลงไปด้วยว่าต้องอย่างนี้นะอย่างที่โยมฟังรายการนั่นแหละเนี่ยวันพรุ่งนี้ลองฟังรายการก็พูดเรื่องนี้อีกอัญเชิญประกาศรัชกาลที่4มาออกอากาศซ้ำอีกพระนครนี้เป็นถิ่นที่ของคนนับถือพระพุทธศาสนามาแต่เดิมไม่ใช่แผ่นดินของศาสนาอื่นคนที่ถือศาสนาอื่นมาแต่อื่นก็ดีอยู่ในเมืองนี้ก็ดีจะโทมนัสน้อยใจด้วยริษยาแก่พระพุทธศาสนาเพราะบูชาอันนี้ไม่ได้ด้วยไม่ใช่เมืองของศาสนาตัวเลยถ้าโทมนัสก็ชื่อว่าโลภล่วงเกินไปเมื่อพระมหากษัตริย์ตรัสเช่นนี้แล้วเราก็ต้องยืนตามกระแสพระดำรัสของพระองค์ท่านยืนเฉยๆไม่ได้จะต้องอัญเชิญมากล่าวให้ลูกหลานคนไทยได้ฟังบอกเขาว่าแผ่นดินเนี้ยแผ่นดินไทยเนี่ยแผ่นดินพุทธนะจริงไหมโยมแม่ชีพระเจ้าตากกอบกู้แผ่นดินแล้วก็ขยายแผ่นดินไทยออกไปอย่างกว้างใหญ่ไพศาลแล้วทรงประกาศถวายแผ่นดินเป็นพุทธบูชาพอมาถึงยุคกรุงรัตนโกสินทร์องค์บุรพมหากษัตริย์ไทยของเราทรงดำเนินรอยตามพระองค์ท่านเห็นไหมยอยกพระพุทธศาสนาทุกพระองค์จนแม้แต่กระทั่งรัชกาลที่10ปัจจุบันนี้พระองค์ท่านก็ทรงยอยกมากกว่าแต่ก่อนด้วยดูสิฮะพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาของพระองค์ท่านทรงส่งเสริมการศึกษาพระบาลีแค่ไหนไม่ใช่ทรงส่งเสริมอย่างเดียวทรงศึกษาด้วยพระองค์เองอีกด้วย
ส่งเสริมข้าราชบริพารศึกษาพระบาลีด้วยดูสิเห็นไหมแล้วจะไม่ให้เราจงรักภักดีสุดๆได้ยังไงล่ะโยมเอ้ยเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันโยมช่วยกันหนึ่งเทิดทูนสถาบันกษัตริย์ด้วยชีวิตสองปกป้องสถาบันกษัตริย์ด้วยชีวิตและต้องถ่ายทอดอุดมการณ์นี้แก่ลูกหลานเยาวชนเราด้วยอย่าให้ไปทำในสิ่งที่ไม่ดีเหมือนอย่างที่เราเห็นเราทราบอีกนะโยมนะที่มันทำกันแบบเนี้ยอย่าให้เห็นอีกเป็นอันขาดนะอาตมาจะโทษพ่อแม่ของเขานะ่ะไม่สอนลูกไม่กำกับไม่กำชับลูกตัวเองไม่ได้แล้วจะโทษไปถึงโรงเรียนด้วยโรงเรียนไม่มีน้ำยาที่จะสอนเด็กให้อยู่ในร่องในรอยได้ไปทำกันอย่างนั้นได้อย่างไรมหาวิทยาลัยก็เหมือนกันสถาบันการศึกษาไม่ได้พวกเราต้องช่วยกันนะโยมประกาศในที่นี้เลยใครที่ไม่จงรักภักดีไม่เห็นด้วยกับประเทศไทยที่มีสถาบันกษัตริย์ใครนะถ้าไม่เห็นด้วยนะอย่าอยู่ในประเทศนี้ไปอยู่ที่อื่นจริงไหมโยมไม่น้อยอย่าอยู่จะอยู่ทำไมอ่ะก็บ้านเมืองนี้เป็นอย่างนี้เรารักที่จะให้บ้านเมืองเราเป็นอยู่อย่างนี้เราก็ต้องยอมบ้านเมืองนี้ไม่ใช่มาฝืนอะไรกับบ้านเมืองนี้ถูกไหมฮะเพราะนั้นพวกเราต้องช่วยกันถ่ายทอดสิ่งนี้ให้ลูกหลานเราอุดมการณ์นี้จิตสำนึกนี้ต้องมีอยู่ตลอดไปนะโยมนะเพราะถ้าไม่มีสถาบันกษัตริย์ที่ทรงทศพิธราชธรรมแล้วเราจะหาใครที่ไหนมายอยกพระพุทธศาสนามาส่งเสริมพระพุทธศาสนาแล้วเราจะได้นั่งปฏิบัติทำกิจกรรมกันอย่างนี้ได้ไหมเล่ามันเคยเกิดที่เวียดนามมาแล้วนะนี่นั่งแบบนี้ไม่ได้นะผิดกฎหมายนะนี่เวียดนามโดนมาแล้วเมื่อปี 18 หรือยังไงนี่แหละอาตมาจำไม่ผิดนะโดนมาแล้วโยมนายกรัฐมนตรีเป็นคนต่างศาสนาคณะรัฐมนตรีเป็นคนต่างศาสนาออกกฎหมายมาบีบบังคับมาห้ามนู่นห้ามนี่ชาวเวียดนามตายเกลื่อนพระเถระผู้ใหญ่ในเวียดนามต้องเผาตัวตายเพื่อเป็นการประท้วงนะขอเอ่ยนามท่านติดกวางดึกขอน้อมบุญบารมีอุทิศถวายแด่ท่านด้วยที่ท่านเป็นแบบอย่างแต่เราไม่เอาอย่างนะอย่าให้อาจารย์พระครูดมไปเผาตัวตายไม่เอานะโยมอย่าให้ทำไม่ได้พระเราอย่าทำนะครับไม่ได้นะครับผิดนะครับแต่ท่านเป็นมหายานไงท่านเป็นพระที่สั่งสมบารมีเน้นเป็นพระโพธิสัตว์กันแต่เรานี่เน้นการหลุดพ้นคนละแบบกันโยมเราต้องเดินด้วยก้าวของเราไปอย่างนี้ทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาที่เราพากันทำนี่แหละสั่งสมกันไปแบบนี้โยมเป็นสิ่งที่ดีแล้วนะเพราะฉะนั้นสรุปวันนี้นะตามเวลาที่ได้กำหนดไว้ก็ขอฝากญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาคฤหัสถ์ชายหญิงที่เป็นพุทธบริษัททุกท่านทุกคนนะโยมนะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนให้พวกเราเนี่ยทำคุณงามความดีสั่งสมคุณงามความดีเอาไว้เถอะแล้วก็ละในสิ่งที่ไม่ดีค่อยๆขัดค่อยๆเกลาค่อยๆขูดออกไปด้วยวิธีการที่เราพากันทำอยู่นี่แหละให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาถ้าหากใครมีบารมีแก่กล้าขึ้นมาหน่อยก็รักษาศีลเจริญสมาธิแล้วก็เจริญปัญญาให้สูงขึ้นก็จะเป็นบุญกุศลทั้งต่อตัวเราเองคนรอบข้างเราเพื่อนมิตรสหายพี่น้องร่วมชาติและแผ่นดินของเราร่วมกันวันนี้ต้องขออนุโมทนาบุญขอบคุณท่านอาจารย์พระครูดมวรานุวัฒน์ท่านอาจารย์พระครูกิติยานวิจักรเจ้าคณะอำเภอบ่อไร่เจ้าอาวาสวัดเนินตากแดดที่ท่านได้จัดกิจกรรมและเปิดโอกาสให้เหล่าบรรดากระผมเนี่ยได้เข้ามาทำหน้าที่สั่งสมบุญญาบารมีเช่นนี้ร่วมกันกับญาติโยมพุทธบริษัทของเราอีกครั้งหนึ่งก็ขอให้อานิสงส์แห่งบุญเหล่านี้จงบังเกิดทวีคูณเพิ่มขึ้นแก่ทุกท่านทุกคนขอคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองส่งเสริม
ให้พุทธบริษัทไทยของเราทุกท่านทุกคนที่ร่วมกันสนับสนุนส่งเสริมกิจกรรมที่ดีๆในลักษณะเช่นนี้ตามวัดวาอารามต่างๆทั่วราชอาณาจักรจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีปัญญาสัมมาทิฏฐิรู้แจ้งแทงตลอดในสภาวะธรรมทั้งหลายทั้งปวงตามความเป็นจริงเป็นอริยบุคคลในชาตินี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทินสาธุ กราบวงแสดงธรรมพร้อมเพรียงกันกราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราสาธุถวายกันเทศนะจ๊ะอยู่ตรงไหนอ้าวระวังตามกล้องสองสาวจะมาฟังเทศนะสาธุจบลงไปแล้วคืออาจารย์ประดูประหลัดนฤทธิ์อุปรากิตโตได้เดินทางมาจากกรุงเทพพระมหานครแล้วก็ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ขออนุโมทนาบุญใดกุศลใดที่เราได้ทำนี่เอานี่ไปอีกนะอนุญาตอาจารย์พระครูให้พรสั้นๆญาติโยมรับพรนิดนึงนะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลังสาธุต่อไปรูปต่อไปนี่กราบรัตนานิมนต์พระครูจริยสารธรรมได้ขึ้นแสดงธรรมอันนี้ใส่แล้วยายธรรมวันนี้จะเรื่องพระพลอยพระพลอยมีคุณค่าอย่างไรที่พึ่งทางใจแล้วก็เป็นมรดกตกทอดทำให้จังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรีถ้ามีดอกไม้สวรรค์เป็นนำทางคนไหนไม่มีเนี่ยโอกาสหล่นนะทรัพย์ในดินสินในน้ำโอ้ถวายงานนี้เลยตรงป่ะสาธุถวายต่อสร้างพระญาติโยมพร้อมเบียงกันกราบองค์แสดงธรรมเด้อกราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรากราบนิมนต์เจ้าค่ะกราบนิมนต์เจ้าค่ะคนฟัง คนฟังส่วนใหญ่หน้าคุ้นๆนะมาด้วยกันหรือเปล่า มาร่วมฉลองกับครูบาอาจารย์นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยน้อมถวายความเคารพพระเถรานุเถระเจริญในธรรมท่านสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านกับขอโอกาสครูบาอาจารย์ผู้เป็นประมุขประธานสงฆ์หลวงพ่อพระครูกิติญาณวิจักรเจ้าอาวาสวัดเนินตากแดดตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดเจ้าคณะอำเภอบ่อไร่ด้วยความเคารพญาติโยมฟังตามสบายนะเหนื่อยหรือเปล่าเหนื่อยฟังหรือเหนื่อยเดินทางหรือไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเลยเรามาอยู่ในศาลาใหญ่หลังใหญ่ใครมากี่ครั้งแล้วเนี่ยนับครั้งได้ไหมศาลาหลังนี้ตั้งแต่ยังไม่เสร็จเลยนะอาตมาก็จำได้ว่าอาตมาเคยมาอยู่นะท่านอาจารย์พระครูอุดมนี่แหละพามาตั้งแต่ท่านอาจารย์ยอดยังเป็นเจ้าคณะตำบลอยู่นะเป็นพระครูหรือยังตอนนั้นที่เรามากันยังไม่ได้เป็นพระครูนะเราเรียกแต่ท่านพระอาจารย์ยอดพระอาจารย์ยอดท่านก็เรียกอาตมาอาจารย์นิรุตนะทีนี้ท่านก็เลยไม่รู้ชื่อเจ้าคณะอำเภออาตมาก็ลองไปค้นเดี๋ยวจะพูดชื่อพระครูผิดอาตมาก็ไม่รู้ชื่อพระครูท่านก็ไม่รู้ชื่อพระครูท่านเรียกอาตมาว่าอาจารย์นิรุตอาตมาเรียกท่านว่าอาจารย์ยอดตอนนั้นพระครูโดมพามาไปนั่งอยู่กุฏิตรงไหนเข้าออกแล้วก็ตรงนี้กำลังก่อสร้างเนาะกำลังก่อสร้างใหญ่ตอนนี้สวยงามแล้วก็เป็นสถานที่ที่คณะสงฆ์ได้มาทำประโยชน์ใช้ประโยชน์เราเห็นพระสงฆ์มานั่งเต็มศาลาเป็นภาพที่น่าปลื้มใจนะน่าปลื้มใจสร้างมาแล้วเนี่ยต้องมีคนมาใช้อยู่ใช้ให้เกิดประโยชน์เราเห็นว่าแนวคิดความสามารถของครูบาอาจารย์อาตมาว่าในจังหวัดตราดเนี่ยถ้าจะมองดูท่านเจ้าอาวาสวัดเนินตากแดดในเรื่องของงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาท่านก็มาอันดับต้นๆนะสามารถมีความสามารถที่จะแสดงธรรมบอกสอนญาติโยมแล้วก็จัดกิจกรรมต่างๆในระดับจังหวัดระดมคนระดมทุนแต่ที่อาตมาพูดกับสอบถามท่านเป็นเบื้องต้นบอกว่าทำกิจกรรมชั่วคราวนะพอได้ถ้ายาวๆเหมือนกับจังหวัดเลยเราเนี่ยเป็นไปได้ยากเพราะตอนนี้เนี่ยบ้านนี้เมืองนี้โยมก็รู้อยู่เขาเป็นบ้านเมืองของอะไรเนี่ยบ้านเมืองคนรวยนะเนี่ยเศรษฐกิจเขาดีโยมผลไม้ก็มีราคาเมื่อของเรามีผลไม้อะไรบ้างที่แพงๆแบบเขามีไหมมะขามโค่นหมดแล้วไปเผาถ่านหมดแล้ว มะขามเมื่อไม่กี่วันนี้อาตมาได้ยินข่าวว่าตอนนี้เขากำลังมีงานอะไรนะฝ้ายผ้าฝ้ายเหรอผ้าทอใช่ไหม
ตอนอาตมามาจังหวัดเลยใหม่ๆก็ได้ยินคำขวัญของเขาอะนะดอกฝ้ายบานเห็นไหมมะขามหวานเมืองเลย ตอนนี้มันเหลือแต่ตำนานแล้วนะเพราะว่าพออาตมาอยู่นานๆเข้าดอกฝ้ายก็ไม่เห็นบานเลยมะขามหวานก็หมดแล้วเอาไปเผาถ่านปลูกต้นยางแทนอันนี้ก็เปลี่ยนไปนะแล้วมันจะเป็นตำนานเล่าให้ลูกหลานฟังอันนี้ยกตัวอย่างแล้วนะอันนี้ก็เหมือนกันนะท่านอาจารย์ยอดหรือว่าท่านอาจารย์เจ้าคณะอำเภอบ่อไร่พระครูกิติยานวิจักรนี่ต้องพูดชื่อแล้วต้องดูตำราด้วยนะท่านบอกว่าตอนเป็นคฤหัสถ์ก็ดีตอนก่อนบวชนะท่านก็บอกท่านก็ทำพลอยใช่ไหมท่านทำพลอยมีความคุ้นชินกับการทำพลอยก็จะรู้ว่าพลอยชนิดนี้เป็นอย่างไรอย่างไรถ้าเปรียบเทียบกับคนในยุคนี้เขาจะรู้ไหมไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะถึงแม้ว่าจะเป็นคนจังหวัดตราดจังหวัดจันทร์อยู่ใกล้ๆกันในเมืองเพชรเมืองพลอยเนี่ยนะไม่ใช่เมืองเพชรนะเมืองพลอยนะเขามีพลอยมากใช่ไหมเด็กบางคนก็ไม่ใช่ว่าจะรู้เรื่องราวของพลอยที่มีความพิเศษในแต่ละอย่างมีความหมายอย่างไรต่อไปอาตมาว่าจะเหมือนกับเป็นตำนานเนี่ยเล่าขานให้ลูกหลานฟังเนี่ยและอาตมาว่าความคิดของเจ้าคณะอำเภอบ่อไร่ท่านคิดจะรวบรวมพลอยในพื้นที่ที่ยังพอหาได้ซึ่งถ้าเป็นที่อื่นหาไม่ได้หรอกโยมอันนี้มันเป็นของประจำถิ่นเห็นไหมเหมือนที่เนี่ยมีผลไม้เป็นทุเรียนเนี่ยราคาแพงมากมังคุดมีทุเรียนมีกำลังมีราคาเขาบอกว่าท่านอาจารย์ที่เราจัดงานกันเนี่ยทำวิหารพระแล้วก็จะรวบรวมหล่อพระนี่เป็นพระพลอยที่ขอบริจาคผู้ที่มีศรัทธาที่มีความศรัทธาในพุทธศาสนามาเป็นพุทธบูชาเขามีพ่อค้าพลอยเขามีผู้ที่เก็บพลอยไว้ตั้งแต่อดีตปู่ย่าตายายบรรพบุรุษก็มีปัจจุบันนี้ค้าขายพลอยอยู่ก็มีจะเป็นที่คัดเลือกอย่างดีมีราคาหรือจะเป็นเศษที่เขาแบ่งไว้แบ่งออกล้วนแล้วแต่เอามารวมกันได้ทั้งหมดแล้วก็จะหล่อด้วยเรซินหน้าตัก5 เมตร5 เมตรเนี่ยโอ้ไม่ใช่น้อยๆนะโยมตอนนี้ที่เราเทเสาเอกนี่คือวิหารนะที่จะตั้งองค์พระเนี่ยต้องทำสถานที่ก่อนนี่ถ้าองค์พระเสร็จจะไปตั้งที่ไหนอะเห็นไหมได้ทั้งอาคารด้วยเขาบอกว่าแค่ตั้งอาคารเนี่ยบอกเสาต้นละ 20,000 บาทดูเสาเขาปลูกเสาต้นแค่นี้ไหมโยมไปดูเสาอาตมาเนี่ย เหล็กขนาดนี้นะเมื่อก่อนบอกเขาถามว่าประมาณต้นเท่าไหร่อาจารย์ 30,000ผมไม่มีใครเป็นเจ้าภาพเลยมีไม่กี่คนเองพอลดลงมาเหลือ10,000เริ่มมีเจ้าภาพนะใจเย็นๆอาตมายังไม่ไปหรอกยายที่เดินอยู่เนี่ยอาตมาไม่รีบไปไหนแล้วอยู่นี่แหละ ไม่ต้องรีบนี่เหมือนจะไล่กันนะเนี่ยทีนี้ขนาดนั้นเนี่ยอันนี้แค่เขาบอกเนี่ยเจ้าภาพเขาพึบเต็มหน้ากระดานเลยเห็นไหมต้นละ 20,000นะเขาบอกว่าต้นเล็กกว่าของเราอีกนะของเราต้นใหญ่นะ30,000นะไม่มีคนทำเลยนะเขาบอกว่ากำลังมันเยอะเกินไปกำลังทรัพย์มันเยอะเกินกว่า
รายได้ที่มีอยู่กำลังทรัพย์ของญาติโยมที่มีอยู่เนี่ยมันไม่พอมันไม่ไหวอันนี้เราดูนะเมืองของเขามันเมืองเศรษฐกิจนะเขาขายทุเรียนเห็นไหมเขาขายทุเรียนก็ได้ใช่ไหมขายอย่างอื่นเนี่ยจนเขาไม่มีเวลาแม้แต่จะมาร่วมหล่อเสาเนี่ยถามว่ามอบตังค์ให้มอบเห็นไหมเขาให้กันเป็นเงินสดๆเลยนะของอาตมานี่เขายังจองไว้อีกป่านนี้ยังไม่จ่ายก็มีนะยิ่งหลวงพ่อบุญมาบอกจะให้หินนี่ป่านนี้ยังไม่ได้เลยเนี่ย ยังไม่ได้นะหลวงพ่อบุญมานะบอกจะให้เท่านั้นคันเท่านี้คันมันทำได้ยากนะอ้าวแต่ว่าไม่ใช่ท่านไม่ให้นะมันยังไม่ถึงเวลาเห็นไหมเขาบอกกันไว้ก่อนเยอะบ้านเรานะบ้านนี้นะโยมเห็นไหมเขาเอาเงินสดมาวางให้กันเลยอ่ะโอ้โหแสดงว่าเศรษฐกิจเขาดีถูกต้องไหมเขาคล่องเขามีสภาพคล่องแต่ตัวไม่มาก็ได้บอกว่าตัวไม่มาเงินเอามาแล้วเรียบร้อยทำเลยท่านทำเลยแต่โยมเนี่ยต้องไปดูก่อนตอนนี้กำลังขายผลไม้อยู่ท่านอาจารย์บอกว่าไม่ไปดูไม่ได้นะเพราะว่าคนใช้แรงงานมาจากที่อื่นเวลาขายถ้าเจ้าของไม่อยู่แล้วใครจะไปเช็คของให้อันนี้ที่เขาไม่มาวันนี้เรามาทำตอนเย็นตอนนี้เขาบอกว่ากำลังลำเลียงของขึ้นรถไปขายเพราะนั้นเจ้าของเข้ามาไม่ได้เงินนะพร้อมเงินเนี่ยเอามาให้แล้วเนี่ยจะสร้างอะไรไม่น่าแล้วก็ถึงสร้างโบสถ์หลังใหญ่2 ชั้นอะไรต่างๆก็ทำได้ง่ายนะอันนี้พูดถึงพื้นที่นะพูดถึงเศรษฐกิจและการเป็นอยู่แล้วท่านก็บอกว่าเนี่ยผมก็ไปเทศเนี่ยผมก็ว่าเป็นพระเผยแผ่รูปหนึ่งนะในจังหวัดเราเนี่ยแต่รวบรวมคนได้ยากจะไปทำเหมือนท่านอาจารย์กับอาจารย์พระครูโดมทำกันที่ว่าคนมานั่งฟังเทศมันเป็นไปได้ยากมากเขาก็เมืองของเขาเมืองทำมาหากินเงินไหลมาเทมาโยมนึกถึงตอนไฮซีซั่นที่ชาวภูเรือกับชาวเชียงคานเข้าไปไหนไม่ได้ภูกระดึงเชียงคานภูเรือนี่ไปไหนไม่ได้นะต้องอยู่บ้านนะรับแขกนะใช่ไหมเขาเอาเงินมาให้ไม่อยู่ไม่ได้นะแขกบ้านแขกเมืองเข้ามาเราต้องต้อนรับเขาเอาเงินมาให้แล้วนึกถึงปีนั้นนะที่อาตมากำลังเผยแผ่กันวิทยุกำลังดังๆเลยเนาะภูเรือรถติดอะที่เขามาดูแม้แต่ตรงที่รีสอร์ทที่สีชมพูนั่นน่ะแล้วเขาแค่ไปลงไปจอดถ่ายรูปแบบคันละ20 บาท20 บาท20 บาทนะช่วงนั้นน่ะเศรษฐกิจก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยของแต่ของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ขึ้นลงแบบเรานะเขาเสมอหมดเลยอาตมานั่งรถผ่านตรงที่ทำเขื่อนเนี่ยเขาเรียกเขื่อนอะไรที่เราผ่านมาเนี่ยโยมข้ามเขื่อนมาไหมเขื่อนนี้เขาเรียกเขื่อนอะไรเขื่อนจำไม่ได้มันมีชื่อด้วยเหรอ ไอเราก็จำไม่ได้ยังไปถามเขาอีก เขาตอบว่าจำไม่ได้แต่ตรงเขื่อนเนี่ยเขาทำตรงภูเขาใช่ไหมโยมดูสันเขาไหมแต่เขาทำเป็นชั้นบันไดอ่ะปลูกทุเรียนหมดเลยนะเห็นไหมเขาปลูกทุเรียนหมดเลยเป็นพืชเศรษฐกิจของเขาเห็นไหมชั้นขนาดไหนก็ปลูกทุเรียนถ้าบ้านเราก็ปลูกยางเนาะถ้าเมืองเลยเนี่ยปลูกยางแต่ลองไปเทียบกันดูนะว่ามียาง1 ไร่กับมีทุเรียน1 ไร่อันไหนให้ผลผลิตและได้ปริมาณออกมาเป็นทรัพย์มากกว่ากันถ้าเทียบกันปีต่อปีนะแต่ยางมันได้ตลอดปีนะไม่รู้ว่าต้องลองไปทำวิจัยดูและปัจจุบันนี้เนี่ยความเพียรของลูกหลานเนี่ยที่ยังทำพลอยเนี่ยน่าจะมีแต่คนที่มีกำลังแล้วก็มีทรัพย์มีอุปกรณ์นะถ้าจะทำแบบสมัยก่อนที่ท่านอาจารย์เจ้าอาวาสท่านเจ้าคณะอำเภอบ่อไร่พูด
คงจะหาได้ยากแล้วก็มีน้อยลงอาตมาก็เลยว่าท่านคงจะคิดในแนวมุมของท่านว่าเราเนี่ยเป็นเมืองพลอยนะก็เลยรวบรวมพลอยที่มีอยู่เนี่ยทั้งอดีตก็ดีที่ปัจจุบันนี้ก็ดีที่ได้มาเนี่ยเห็นบอกว่าบางคนเนี่ยเก็บไว้เขามาให้50,000ยังไม่ขายเลยแต่จะเอามาหล่อทำเป็นพระเพราะนั้นเนี่ยพระพุทธรูปองค์เนี่ยพระพลอยเรซินองค์นี้นะจะเป็นพระพลอยที่ใหญ่แล้วก็อาตมาว่าน่าจะเป็นหนึ่งเดียวมั้งยังไม่เคยมีใครทำนะมีไหมเคยได้ยินไหมนะจะเป็นพระประจำอีกที่หนึ่งที่ผู้คนลูกหลานจะมาเยี่ยมชมมากราบไหว้นะมากราบไหว้มาสักการะแล้วก็สืบค้นประวัติเรื่องราวว่าทำไมหลวงพ่อถึงทำพระหล่อเรซินหล่อพลอยแล้วเป็นปางอะไรอีกด้วยปางจักรพรรดิปางเศรษฐีเห็นไหมบ่งบอกไหมว่าอันนี้อาตมาลำดับมาตั้งแต่เริ่มต้นว่าบ้านเมืองเขาเป็นยังไงเห็นไหมเขาพอมีนะมีอยู่มีกินเนี่ยเขาถึงทำพระพุทธรูปปางนี้ด้วยเห็นไหมมีคุณค่ามีความหมายไหมก็เลยไปนั่งประมวลคำขออนุญาตใช้ตำราเนี่ยเพื่อที่จะได้บันทึกเป็นประวัติศาสตร์เดี๋ยวพระองค์นี้ดังแล้วอาตมาก็จะได้มีสตอรี่เรื่องราวนะว่าเริ่มต้นจุดเริ่มต้นมาเทเสาวิหารนะยังไม่ทันได้ร่วมหล่อท่านอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัฒน์เป็นเจ้าภาพร่วมเป็นเจ้าภาพหล่อเสาแล้วนะเดี๋ยวตั้งหล่อองค์นี้เราไม่มีพลอยมาหล่อเขานะแต่เราเอาปัจจัยไปร่วมแล้วใช่ไหมให้มีส่วนแห่งบุญนั้นนะเรามีส่วนแล้วรุ่นบุกเบิกนะมาปฏิบัติธรรมเหนื่อยก็เหนื่อยนะนั่งรถมานะเจ้าอาวาสเรียกแล้วเรียกอีกนะเจ้าอาวาสวัดเรายังมาดังอยู่วัดนี้อีกนะเนี่ย ลูกน้องไม่ออกมาแล้วท่านอยู่หรือเปล่าลูก ลูกศิษย์ไม่ออกมาลูกเจ้าอาวาสก็จะเรียกเหมือนอยู่ที่วัดนู่นแหละเพราะอะไรท่านก็เคยอยู่ที่นี่มาก่อนนะรู้สึกอบอุ่นกับคณะสงฆ์อันนี้พูดถึงที่มาสัมผัสนะหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเมตตามากนะยังอยากท่านบอกว่ามาพากันมาเนี่ยต้องเสียปัจจัยเงินทองมากโอ้โหโยมเขาตั้งใจมาหลวงพ่อช่วยกันค่ารถมานะเนี่ยแล้วบอกว่าเนี่ยผมจะจัดงานเนี่ยมาร่วมงานผมหน่อยสิวันที่16โอ้โหเอาการ์ดนิมนต์ให้เลยหลวงพ่ออยากให้มาบอกขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับหลวงพ่อแต่รู้สึกดีใจที่หลวงพ่อชวนแต่เราก็มีภารกิจอยู่นะรู้สึกดีใจที่หลวงพ่อชวนแล้วหลวงพ่อพูดคำหนึ่งที่ประทับใจมากว่าเราก็พูดอยู่คำหนึ่งว่าหลวงพ่อครับถ้าเรื่องเผยแผ่ผมเต็มที่งานเผยแผ่จะไปที่ไหนไปรวมกันที่ไหนก็มาร่วมกันได้เป็นพลังหลวงพ่อบอกไปจัดที่เกาะอะไรที่นี่เขามีเกาะอะไรบ้างเกาะช้างแล้วก็มีอะไรอีกเกาะกูดท่านบอกไปจัดที่เกาะกูดไหมมีวัดที่เป็นลูกศิษย์ท่านอยู่ที่นั่นโอ้ดีเหมือนกันนะหลวงพ่อนะพาชาวจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรมาเที่ยวเกาะนั่นแหละเรื่องของเรื่องแต่ว่ามาจัดแบบปฏิบัติธรรมสัญจรนะดีนะถ้าเจ้าคณะจังหวัดเปิดไฟเขียวขนาดนี้น่ามานะโยมนะปกติแล้วต้องไปขอสถานที่เขานะอยากจะไปจัดอยู่อู่ทองยังไม่รู้ว่าจะลงล็อกแบบไหนเลยเนี่ยจะสามารถทำได้ไหมอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะเพราะเขาก็มีพระใหญ่อย่างนี้นะแต่ที่นี่หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดเปิดให้ก่อนแล้วอะเปิดถือว่าเราได้เปรียบเลยนะโยมเรามาร่วมงานครั้งนี้เนี่ยในเรื่องอาตมาก็เลยมามองว่าวิสัยทัศน์ของครูบาอาจารย์ที่จัดทำสร้างเนี่ยไม่ใช่ท่านไม่คิดถึงอนาคตนะท่านมองถึงอนาคตของลูกหลานนะอย่างนี้ท่านก็บอกว่าเนี่ยสอบทำสนามหลวงก็มาใช้ที่นี่ประจำอำเภอใช้ที่นี่เลยผมเป็นเจ้าภาพทุกอย่าง
ตอนเรียนนักธรรมก็นิมนต์มาทุกตำบลเลยมาเรียนกันที่นี่พระทั้งหมดมาเรียนอยู่ที่นี่เนี่ยเห็นไหมทำประโยชน์นะทำโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เนี่ยใช้ประโยชน์อย่างเงี้ยโยมครบครันดูแลพระได้ไม่มีปัญหาเนี่ยและอาตมาคิดว่าเมื่อเปิดให้ผู้คนรู้จักอย่างเช่นพระใหญ่ที่หลวงพ่อพระครูกิตติญาณวิจักรเจ้าอาวาสวัดเนินตากแดดเจ้าคณะอำเภอบ่อไร่นะที่วัดนี้อยู่เขตตำบลของหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดซึ่งท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะอำเภอบ่อไร่อยู่ในขณะนี้ท่านคิดดำริสร้างพระนี่ยังไม่มีชื่อนะอาตมาขออนุญาตใช้ชื่อว่าพระพลอยไปก่อนแล้วกันเพราะว่าหล่อด้วยพลอยท่านมีชื่อหรือยังท่านยังไม่ได้ตั้งเป็นทางการนะแต่เรารู้ว่าท่านจะหล่อด้วยพลอยใช่ไหมเนี่ยอาตมาก็เลยไปรวบรวมคำไว้ชื่อว่าพระพลอยเนี่ยซึ่งเป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยเรซินขนาดหน้าตัก5 เมตรเพื่อประดิษฐานไว้ภายในวัดแห่งนี้เนี่ยโดยมีจุดประสงค์หลักเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดตราดเนี่ยจะเป็นที่ท่องเที่ยวที่ให้ลูกหลานได้มากราบไหว้สืบค้นแม้แต่ผู้คนจากจังหวัดอื่นๆก็ตามอันแสดงให้ถึงรากเหง้าทางวัฒนธรรมแล้วก็เศรษฐกิจที่สำคัญของท้องถิ่นที่นี่ถูกต้องไหมมันมองถึงการเป็นอยู่พระพลอยองค์นี้เนี่ยสร้างขึ้นเพื่อให้ประชาชนชาวจังหวัดตราดแล้วก็ผู้ที่มาเยือนได้กราบไหว้บูชาอีกทั้งยังเป็นการสื่อสารให้คนรุ่นใหม่ได้ตระหนักถึงความมั่งคั่งของจังหวัดในอดีตซึ่งเกิดจากอาชีพทำพลอยที่รุ่งเรืองเป็นมรดกทางเศรษฐกิจที่เคยสร้างความเจริญให้กับบ้านเมืองแล้วก็เป็นเครื่องเตือนใจให้เห็นถึงคุณค่าของท้องถิ่นนะโดยรวมแล้วเนี่ยพระพลอยเนี่ยจึงไม่ได้เป็นเพียงวัตถุทางศาสนาที่ยังเป็นสัญลักษณ์ของอัตลักษณ์ชาวจังหวัดตราดที่เชื่อมโยงศรัทธาพระพุทธศาสนาเข้ากับรากเหง้าทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของพื้นที่อย่างลึกซึ้งพระพลอยที่หล่อด้วยเรซินขนาด5 เมตรหน้าวัดเนินตากแดดอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดองค์นี้เป็นพระพุทธรูปปางจักรพรรดิที่เรารู้จักก็คือเศรษฐีใช่ไหมปางจักรพรรดิปางเศรษฐีเนี่ยซึ่งเปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางในด้านศาสนาวัฒนธรรมแล้วก็จิตวิญญาณของชาวตราดโดยสามารถที่จะประมวลคุณค่าและก็ความหมายอาตมาประมวลออกมาแล้วดังนี้คือ 1. คุณค่าทางศาสนาปางจักรพรรดิเศรษฐีเนี่ยเป็นพุทธลักษณะที่สื่อถึงพระพุทธเจ้าผู้เปี่ยมด้วยบารมีเป็นพระจักรพรรดิที่ไม่เพียงปกครองด้วยอำนาจแต่ด้วยธรรมะและปัญญาพระพลอยเนี่ยในปางนี้จึงเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งที่เกิดจากธรรมะความเมตตาและความเจริญทางด้านจิตใจประการที่ 2คุณค่าทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์คำว่าพระพลอยเนี่ยมีนัยยะผูกพันอัตลักษณ์ของชาวจังหวัดตราดที่ในอดีตเนี่ยร่ำรวยจากการทำพลอยนี่แหละการสร้างพระพุทธรูปในชื่อแล้วก็รูปลักษณ์ที่สื่อถึงพลอยเนี่ยจึงเปรียบเหมือนการบันทึกประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเอาไว้ในเป็นรูปธรรมนะเป็นการเชิดชูภูมิปัญญาวิถีชีวิตแล้วก็อาชีพที่หล่อเลี้ยงผู้คนในอดีตให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้และเกิดความภาคภูมิใจประการที่ 3คุณค่าทางด้านสังคมและจิตใจพระพลอยเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงวัตถุ
แห่งความศรัทธาแต่ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านและผู้ที่มาเยือนการประดิษฐานองค์พระขนาดใหญ่ในพื้นที่ที่เคยรุ่งเรืองจากอาชีพพลอยเนี่ยเป็นการเชื่อมอดีตกับปัจจุบันให้เกิดความหวังความสามัคคีและแรงบันดาลใจในการสืบสานคุณค่าท้องถิ่นพร้อมทั้งเชิญชวนให้กับผู้คนได้หันมาดำเนินชีวิตด้วยคุณธรรมและหลักธรรมอันนี้ด้วยความหวังนะอาตมาประมวลไว้อย่างนี้นะโดยสรุปแล้วเนี่ยพระพลอยปางจักรพรรดิเศรษฐีองค์เนี้ยคือลักษณะของความมั่งมีทางด้านจิตใจความรุ่งเรืองทางด้านวัฒนธรรมความศรัทธาที่มั่นคงของชาวจังหวัดตราดซึ่งก็เชื่อมโยงอดีตอันรุ่งโรจน์เข้ากับปัจจุบันอย่างงดงามแล้วก็ลึกซึ้งการเชื่อมโยงบทบาทของศาสนทายาทมองไปถึงศาสนทายาทนะผู้ที่จะมาสืบสารพระพุทธศาสนาบนผืนแผ่นดินของจังหวัดตราดผ่านองค์พระองค์เนี้ยพระพลอยเนี่ยหน้าตัก5 เมตรที่วัดเนินตากแดดแห่งนี้สามารถที่จะมองเห็นอธิบายคุณค่าความหมายให้เข้าใจง่ายๆก็คือ1ละพระพลอยเนี่ยสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมเชื่อมกับพระพุทธศาสนาก็คือองค์พระพลอยที่หล่อขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงศิลปะวัตถุหรือว่าศรัทธาวัตถุแต่เป็นธรรมวัตถุนะที่ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางเชื่อมโยงผู้คนเข้าสู่พระธรรมคำสอนเป็นจุดศูนย์รวมจิตใจของชุมชนให้คนรุ่นใหม่เกิดแรงศรัทธาและก็ความสนใจในพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นบทบาทหลักของศาสนทายาทที่จะเกิดขึ้นต่อมาในภายหลังคือการสืบต่อพระธรรมให้ดำรงมั่นนั่นเองเห็นไหมเอาพลอยมาหล่อไว้ในองค์พระที่เรามากราบไหว้นี่แหละนะประการที่2เนี่ยพระพลอยเป็นองค์แทนแห่งคุณค่าท้องถิ่นผสมกับธรรมะผสมธรรมกับวัฒนธรรมก็คือการใช้ชื่อว่าพระพลอยเนี่ยนะและการหล่อขึ้นโดยท้องถิ่นที่เคยรุ่งเรืองจากพลอยเนี่ยสะท้อนถึงการนำวัฒนธรรมแล้วก็อัตลักษณ์ของพื้นที่มาผนวกกับศาสนาเป็นการทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ยมีชีวิตนะอยู่ในบริบทของคนตราดอย่างแท้จริงต่อไปนี้นะมากราบใช่ไหมเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดแล้วเห็นไหมเนี่ยเราได้มาเริ่มต้นกับเขาในดีนะเห็นไหมเราได้มาเริ่มต้นกับเขาเนี่ยศาสนทายาทเนี่ยจึงไม่ได้ทำหน้าที่แค่สอนธรรมะอย่างเดียวนะแต่ต้องรู้จักเชื่อมโยงธรรมะกับรากเหง้าของชุมชนเพื่อให้ศาสนาเนี่ยเข้าถึงในใจของตนได้อย่างลึกซึ้งนั่นเองศาสนทายาทประการที่3ท่านบอกว่าพระพลอยเนี่ยเป็นจุดเริ่มแห่งการเรียนรู้และฝึกตนองค์ของพระพลอยเนี่ยสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้กับเยาวชนนักเรียนและผู้สนใจเนี่ยมาศึกษาพุทธประวัติปางจักรพรรดิหลักธรรมแล้วก็แนวทางปฏิบัติเป็นพื้นที่ฝึกอบรมจิตใจเช่นการปฏิบัติธรรมอย่างพวกเรามากันสถานที่ก็มีใช่ไหมมากราบหลวงพ่อนี่เรามาเริ่มต้นกับเขานะต่อไปเนี่ยลูกหลานเราถ้าเขาไม่ได้มีโอกาสได้มาเริ่มหรือว่ามาร่วมหรือชาวจังหวัดเขาจะมีโอกาสได้มากกว่าเราเพราะว่าเป้าหมายของเขาไม่ได้เอาวัตถุอย่างอื่นบ้านเราไม่มีถ้าเราจะมีเราต้องมาขอบูชาหาเอาที่จังหวัดนี้ใช่ไหมแล้วก็เอามาร่วมแต่คนที่นี่เขาสามารถหาได้เลยมันเป็นสมบัติของท้องถิ่นของเขาถูกต้องไหมมันต้องมีละที่บ้านเขาต้องมีเก็บไว้บ้างแหละอาตมาว่าดีนะมาคิดถึงวัตถุที่มาร่วมหลอมหล่อลงในองค์พระ
รวบรวมไว้เฉยๆนะไม่ให้กระจัดกระจายนะเรซินเนี่ยเป็นตัวยึดเกาะไว้เฉยๆนะมวลสารต่างๆของพลอยยังอยู่ในองค์นั้นโอ้โหแสงสีจะออกมายังไงโยมเอ้ยนึกเอาเหอะเนาะเดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาอีกนะฉลองร่วมกับเขานะวันหล่อก็มาดีไหมวันหล่อก็มาอีกนะหันหน้าไปแล้วฮึอยู่นะฮะเอ้ามันต้องมาที่ได้มาเริ่มต้นแล้วอะนี่ไม่มีใครบ้านเขาเลยนะมีแต่บ้านเราก็ยังอยู่กันเนี่ยหันไปมีแต่หน้าพวกเราทั้งนั้นเลยนะเนี่ยเอ้าก็ต้องเข้าใจเนี่ยเขาเป็นเมืองเศรษฐีเนี่ยเขาไปนับเพชรนับพลอยกันอยู่เห็นไหมล่ะเขาไปนับลูกทุเรียนกันอยู่นั่นแหละตอนเนี้ยแต่เงินเขาไม่อึดนะ เงินเขาไม่อึดนะโยมเนี่ยดูเขาสร้างเนี่ยเขาสร้างไม่ใช่ธรรมดานะปัจจัยเนี่ยอาตมาว่าเขาพร้อมเห็นดูจากการที่เขามาทำบุญหน้างานเถอะหอบเงินมาเป็น50,000หอบเงินมาเป็น20,000หอบเงินมาเป็น100,000คนเจ้าภาพหลักประธานใหญ่ให้2 ล้านเอาตอนนี้เลยว่างั้นนะให้ตอนนี้เลย2 ล้านโอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะบ้านเรานี่รอก่อนนะเนี่ยป่านนี้อาจารย์ยังรออยู่เลยเขาบอกอาจารย์เมื่อไหร่จะเสร็จแล้วโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงเลยมันต่างกันนะบริบทไม่เหมือนกันนะช้างขี้อย่าไปขี้ตามช้างเนี่ยเดี๋ยวก้นจะไม่ไหวเอานะก็ทำในมุมของเขาเรามาชื่นชมนะเนี่ยมายกย่องนะเนี่ยเทปของอาตมานี่จะเป็นเทปที่หลวงพ่อต้องเก็บไว้นะเพราะว่าประมวลให้หมดแล้วเนี่ยประมวลคุณค่าไว้ให้ลูกหลานได้สืบค้นแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่ประกาศให้เขารู้หน่อยเขาจะได้เวลาเขามาฟังเทปนี้เขาจะได้รู้วันนี้วันที่3 พฤษภาคมพุทธศักราช2568บอกค่ำด้วยไหมไม่ต้องหรอมั้งฮะขึ้น7 ค่ำขึ้น7 ค่ำเดือน6แล้ววันนี้วันคล้ายวันเกิดเจ้าอาวาสท่านพระอาจารย์ยอดเดี๋ยวกลับไปดูชื่อก่อนพระครูกิตติยานวิจักร เจ้าคณะอำเภอบ่อไร่ไม่ไหวแล้วมั้งโยมสงสัยปวดหัวแล้วไปนอนก่อนไม่ไหวแล้วดูอาการนะไปเข้าห้องน้ำไปแล้วก็เดี๋ยวล้มตึมเนี่ยวันนี้สรุปให้ลูกหลานชาวจังหวัดตราดได้สืบค้นแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดพระองค์นี้ดังแล้วเขาจะได้มาสืบค้นไงไม่รู้เขาจะตั้งชื่อพระองค์นี้ว่ายังไงนะแต่ให้รู้ว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายรวบรวมเอาพลอยมาหล่อไว้ด้วยเรซินเป็นพระองค์นี้นะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้กับเยาวชนนักเรียนแล้วก็ผู้ที่สนใจศึกษาพุทธประวัติปางจักรพรรดิแล้วก็หลักธรรมแล้วก็แนวทางปฏิบัติเป็นพื้นที่ฝึกอบรมจิตใจเช่นการปฏิบัติธรรมเนี่ยหรือว่ากิจกรรมของชุมชนต่างๆศาสนทายาทจึงมีหน้าที่พัฒนาแล้วก็ใช้สถานที่แห่งนี้ให้เป็นพื้นที่ที่ปลุกจิตวิญญาณแล้วก็สร้างสังคมแห่งธรรมขึ้นมาดังนั้นเนี่ยฝากลูกหลานที่จะมาฟังในโอกาสต่อไปสืบค้นในโอกาสต่อไปก็ตามให้รักษาไว้สืบทอดต่อไปด้วยต้องเป็นทายาทแห่งธรรมด้วยนะให้รู้ว่าเป้าหมายเบื้องต้นที่ท่านเริ่มรอกันเนี่ยมีนักปฏิบัติธรรมชาวจังหวัดเลยหนองบัวลำพูเดินทางมีจังหวัดอื่นอีกไหมจะได้พูดให้ถูกไม่มีนะจังหวัดเลยหนองบัวลำพูเดินทางมาร่วมตั้งแต่เทเสาวิหารหลวงพ่อพลอยเนี่ยนะอันนี้เรียกชื่อไปก่อนเพราะว่าหล่อด้วยพลอยข้างหน้าเขาอาจจะตั้งชื่ออีกก็ได้นะให้รู้ว่าพระพลอยที่วัดเนินตากแดดคือจุดที่เชื่อมอดีต
ปัจจุบันแล้วก็อนาคตของพุทธศาสนาในจังหวัดตราดนะลูกหลานฟังไว้นะโดยเป็นศูนย์กลางที่ศาสนทายาทสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการสืบสารธรรมะถ่ายทอดคุณค่าของชุมชนแล้วก็พัฒนาจิตใจของผู้คนให้ดำเนินชีวิตด้วยปัญญาและความมั่งคั่งทางธรรมควบคู่กับวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างยั่งยืนและเนี่ยลูกหลานชาวพุทธเมื่อพระองค์นี้สำเร็จประดิษฐานไว้ที่วิหารมีที่มุงที่บังเราได้มากราบมาไหว้มาเห็นความสมบูรณ์สวยงามยิ่งใหญ่อลังการก็อย่าลืมว่าจุดเริ่มต้นเอาสิ่งที่มีคุณค่าของพื้นที่ชุมชนที่ดีที่สุดมารวมไว้เป็นองค์พระเหมือนกับจะบอกให้ผู้คนในผืนแผ่นดินนี้ทราบว่าอย่าทิ้งพุทธศาสนานะศูนย์รวมจิตใจของลูกหลานคือพระพุทธรูปหลวงพ่อพลอยองค์เนี้ยนะซึ่งในอนาคตองค์บรรยายอยู่นี้ก็ไม่ทราบว่าเขาจะให้ชื่อที่เต็มเนี่ยมีชื่อเล่นเรียกว่าหลวงพ่อพลอยใช่ไหมชื่อจริงอาจจะเพิ่มก็ได้เหมือนที่วัดอาตมายังไปตั้งชื่อให้เป็นชื่อวัดเลยไหมหลวงพ่อพระพุทธจริยธรรมอย่างนี้นะชื่อให้คนจดจำว่านี่หลวงพ่อพระพุทธจริยธรรมเหมือนกับหลวงพ่ออะไรนะที่อยู่บนโบสถ์วัดศรีอุดมวงศ์ชื่อจริงชื่ออะไรชื่อเล่นชื่อหลวงพ่อทันใจเพราะว่าอยากจะให้ทันใจหลวงพ่อเพราะว่าสร้างโบสถ์ปีเดียวก็ได้ฉลองแล้วพระพุทธอุดมมงคลก็เอาชื่อวัดนะเห็นไหมเรานั่นแหละชื่อจริงของท่านชื่อเล่นอาจจะเรียกว่าหลวงพ่อทันใจเห็นไหมชื่อจริง ชื่อเล่นเนี่ยหมายความว่าชื่อที่เรียกขานและเข้าใจกันง่ายๆอย่างหลวงพ่อพลอยเนี่ยนะที่หล่อด้วยเรซินที่เรามาเริ่มต้นกับคนจังหวัดตราดเนี่ยวันนี้เนี่ยได้เป็นโอกาสดีที่เราฝ่ายเผยแผ่พระพุทธศาสนา ได้รับโอกาส ท่านเจ้าวาดก็ดีนะท่านเป็นพระนักเผยแผ่เป็นนักเสียสละมีจิตใจกว้างขวางยิ่งใหญ่แสดงธรรมให้เราได้ฟังถึงวัตถุประสงค์ต่างๆกับการจัดกับการสร้างกับการทำกับการอยู่กับวัดเนินตากแดดแห่งนี้ที่ท่านบริหารมาเนี่ยจนมีที่พึ่งพิงพักอาศัยวันนี้เราเอารถตู้มากี่คันทั้งหมดกี่คันวัดศรีอุดมวงศ์มา12 คัน11 คันแล้วก็วัดป่าจริยธรรมอีก1 คันทั้งหมด10แล้ววัดของที่อำเภอนาวังกี่คันวัดคันหนึ่งเป็น13 คันเราไม่ได้พูดถึงเลยว่าเราจะไปพักที่ไหนเพราะเราตั้งใจอยู่แล้วว่าสอดแจ้งแม่นบ่ไม่ต้องลงมั้งใส่หัวเลยแต่ปกติเราไปที่ไหนเนี่ยมันจะต้องมีที่นอนส่วนตัวไปมีเต็นท์เห็นไหมมีกรดมีมุ้งแต่วันนี้เรารู้เลยว่าเราเคยไปแล้ววัดเนินตากแดดมีศาลาใหญ่ไม่ต้องกลัวโบสถ์2 ชั้นเห็นไหมไม่ต้องห่วงไม่ห่วงที่นอนเลยไหมห่วงไหมมีศาลาใหญ่ขนาดนี้ห่วงไหมไม่ห่วงนอนตรงไหนก็ได้นุ่นเรียบร้อยแล้วไม่ได้บอกเขายังนอนแล้ว ยังไม่ได้บอกเลยว่าให้นอนแล้ว เห็นไหมคือง่วงตอนไหนก็ไปเลยหาที่เหมาะเอาเลยไปสู่ที่ชอบมุมไหนเอาเลยโอ้อาตมา
ภูมิใจแล้วก็ดีใจกับชาวพุทธนะที่สร้างศาสนาวัตถุไว้ให้ผู้คนได้มาพึ่งพิงเบาใจไม่ต้องกังวลเลยมากัน14 คัน13 คันรถ13 คันรถตู้ไม่ได้กังวลเลยว่าจะได้ไปพักที่ไหนมีที่พักหรือเปล่าล่ะไม่ต้องมาถามเห็นไหมศาลาใหญ่ขนาดนี้จริงๆมันเป็นโบสถ์นะข้างบนเป็นโบสถ์ใช่ไหมข้างบนโบสถ์ข้างล่างเป็นศาลาเนี่ยเป็นสถานที่ในฝันของอาตมาเลยนะอาตมาก็จะทำอย่างนี้เหมือนกันนะข้างล่างเอาไว้ต้อนรับผู้คนอบรมคนข้างบนบวชพระก็ได้พาคนอบรมนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระได้หมดอะนะนี่เป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างวิสัยทัศน์ของครูบาอาจารย์ที่ทำมาแล้วมีองค์ที่เขาทำมาแล้วมีครูบาอาจารย์ท่านทำมาก่อนแล้วท่านทำให้เห็นว่าเนี่ยเป็นที่พึ่งที่พักพิงอาศัยและต่อไปเนี่ยอาตมาเห็นนะที่อย่างจังหวัดที่อาตมาบ้านเกิดของอาตมาคือจังหวัดอุทัยธานีตอนหลวงพ่อฤาษีลิงดำเขาทำศาลาแก้วกันนะที่พวกโยมไปไหมได้เคยไปหรือยังไปกราบไปเข้าไปศาลาแก้วหรือยังที่บรรจุเก็บศพของหลวงพ่อไว้อะศาลาแก้วนะที่ระยิบระยับนะใหญ่เหมือนกันนะอันนั้นก็ใหญ่นะใหญ่ไหมใหญ่แล้วก็ต้องมีผู้คนถามโอ้โหทำใหญ่ซะขนาดนี้นะจะทำเนี่ยโอ้โหตอนนี้มีคนไปทั้งไม่ใช่แต่ในประเทศเราเห็นไหมต่างชาติก็มีแล้วเขามีเวลาปิดนะเขาไม่ให้เราเข้าไปเขาบอกยังไม่ถึงเวลาเปิดตอนนี้นักปฏิบัติกำลังปฏิบัติอยู่อาตมาปลื้มภูมิใจมากเขาเอาไว้ให้พวกเราได้มาอบรมทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาเนี่ยทำไว้เนี่ยอย่าไปบอกว่าทำทำไมใหญ่โตสร้างไว้ใครจะมาดูแลนะใครก็จะไปกวาดเก็บขี้หมาขี้แมวไหวเหรอมีแต่หมาแต่แมวเขาว่างั้นนะเป็นหน้าที่ของลูกหลานรุ่นต่อไปที่มาบวชเป็นพระเป็นเณรก็ดีเป็นอุบาสกอุบาสิกาในผืนแผ่นดินตรงนี้ก็ดีต้องทำหน้าที่ทำกิจกรรมที่เป็นไปด้วยกับเจริญศีลสมาธิปัญญาให้ผู้คนมาใช้สถานที่นี้อย่างคุ้มค่าหลวงพ่อพระครูเจ้าคณะอำเภอท่านวางไว้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมีคนมากราบหลวงพ่อพลอยเนี่ยใช่ไหมก็ต้องเข้ามาพักศาลานี้ได้แล้วเนี่ยนะมาปฏิบัติธรรมที่นี่ได้ท่านเป็นพระเผยแผ่ด้วยวัดนี้เป็นวัดเผยแผ่ของจังหวัดวัดหนึ่งที่มีครูบาอาจารย์เป็นผู้ที่เป็นพระนักเทศน์นักบรรยายท่านก็ไปบรรยายที่จังหวัดเลยบ่อยเห็นไหมแล้วเนี่ยเรามาร่วมชื่นชมยินดีนะแล้วก็เป็นความยากเป็นความลำบากมากที่จะสร้างศาสนทายาทให้มาดูแลแล้วก็ให้มาสืบทอดอยู่ต่ออาตมาก็เอาตัวเองนี่แหละเป็นตัววิเคราะห์ว่าในขณะที่เราทำงานรับใช้พระพุทธศาสนาเริ่มแก่แล้วโยมอาตมาดูในไลฟ์สดของอาตมาทุกวันไปดูวันนี้ทำไมหัวมันขาวขนาดนี้วะเนี่ยหัวขาวมากเลยนะผมขาวกว่าเมื่อก่อนนี้ไหมโยมรู้จักอาตมามาตั้งนานช่วงนี้มันขาวหมดหัวเลยนะแสดงว่าเท่าแล้วนะอาตมาเริ่มจะอวยหัวลงแล้วนะภาษาอีสานเริ่มเอาหัวลงนะอวยหัวลงแล้วนะทีนี้จะอวยหัวลงต้องลงให้มีท่าหน่อยนะก็เลยสร้างทายาทตอนนี้อาตมาทุ่มเทกับทายาทมากพยายามไปขอลูกขอหลานเข้ามาบวชแล้วก็ส่งเรียนเนี่ยโยมเดี๋ยวกลับไปนี่จะไปส่งไปกรุงเทพอีก10 ลูก
แล้วก็จะไปรับพัดประเรียนธรรม6 ประโยค 2 รูปที่วัดพระแก้ววันที่9เดินทางวันที่9มีเทศที่อำเภอนาด้วงเทศเสร็จเดินทางเช้าต้องไปเช้าวันที่10ที่สนามหลวงที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดพระแก้วนะเพราะว่าจะต้องพาพระองค์ที่ไปรับลงทะเบียนเขาลงทะเบียนตอนเช้าแต่ไปรับเอาจริงๆตอนบ่ายค่ำนั่นแล้วก็ต้องรีบเดินทางกลับทำไมอ่ะเดี๋ยวพวกที่ไปด้วยบอกเขาจะเลือกตั้งอะไรเขาว่าเลือกอะไรเขานะวันที่11อ่ะเลือกนายกนะทีนี้วันที่11เลือกนายกใช่ไหมเนี่ยต้องรีบเราจะทำยังไงเนาะจะฉลองให้เลยไหมจะฉลองวัดก็ไม่มีตังค์เท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งฉลองไปเองเพิ่งฉลองไปวันทำบุญสถานีฉลองไปนะหมดไปหลายตังค์อยู่หลายองค์ถ้าเกิดทำเงียบๆมันก็ไม่คือว่าเป็นรับมาเฉยๆมันก็ไม่สมกับได้ประโยค6อ่ะจะโยมอ่ะเนาะได้ต้อง2 องค์อ่ะประโยค6อ่ะเนี่ยหัวจะงอกไปยิ่งกว่าเก่าวะเนี่ยมันขาวเวลาอาตมาถ่ายวิดีโอออกมาเนี่ยมันขาวเยอะกว่าทุกปีนะปีเนี่ยอันนี้ก็คิดแล้วมามองเจ้าวาดวัดนี้ท่านบอกโอ้โหท่านพอเล่าให้ท่านฟังนะเก่งนะทำได้ที่เนี่ยโอ้ผมพยายามมีปท9ด้วยนะที่เนี่ยอำเภอเนี่ยพร้อมที่จะสอนแต่ไม่มีทายาทที่จะมาเรียนนะโยมเอาแล้วสิทีเนี้ยโยมไม่ปล่อยทายาทมาบ้างจะไปปล่อยมาได้ยังไงลูกเขามีแต่ลูกเศรษฐีขนาดพ่อแม่เขายังไม่ได้เลยมีเงินจ่ายเนี่ยแต่ไม่มีเวลามาดูให้นะเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวไม่มีคนดูแลสมบัติเขาทำไงเขาต้องนึกถึงว่าคนต้องไปดูสมบัติเขาใช่ไหมโยมบ้านโยมนี่ไม่ห่วงเพราะอะไรอย่าบอกนะมันติดยาบ้าเมาอยู่นี่เลยเอามาฝากอาจารย์บางคนคุยไม่รู้เรื่องยังต้องไปขอยาจิตเวชอยู่มีบัตรพิเศษอีกนะโอ้มันจะมาบีบขอเจ้าอาวาสหรือเปล่าวันนี้ถ้าคนมีคุณภาพเขาอยากจะเอาไว้ถ้าเริ่มคุณภาพด้อยแล้วเขาจะส่งมาให้ศาสนาแล้วทีเนี้ยแล้วโยมเวลาข่าวออกพระสมัยนี้นี่แหละที่ฉันไม่อยากทำบุญก็มาจากไหนละพระสมัยนี้มาจากไหนก็ลูกหลานเราทั้งนั้นแหละถูกต้องไหมเอาอย่างนี้ตัดสินใจเลยถ้ามีลูกเก่งๆเรียนหนังสือเก่งๆดูแล้วหัวดีๆเนี่ยเอามาเหอะโยมลูกคนนี้ขอถวายไว้ในศาสนาท่านอาจารย์อยากจะให้ท่านอาจารย์นำส่งเรียนให้ได้มหาปรริญญาธรรม9 ประโยคมีคนให้อาตมาแล้วนะมีนะเขาเอาไปให้อย่างนี้มีนะโยมแล้วหัวมันดีด้วยตอนนี้ปีนี้สอบได้ปรริญญาธรรม4 ประโยคปีหน้าเรียนปรริญญาธรรม5 ประโยคเดี๋ยวจะให้ไปเรียนที่กรุงเทพถ้าเกิดไม่ตกเลยได้ปีละขั้นได้ปรริญญาธรรม9 ประโยคได้เป็นนาคหลวงได้แน่นอนถ้าไม่ตกเลยนะได้เป็นนาคหลวงได้แน่นอนได้บวชพระได้เป็นนาคหลวงแน่นอนเอาดิเก่งๆอย่างนี้เอามาบ้างดิอย่าเอามาแต่หนีม้ามาหลายบางทีมันคุยไม่รู้เรื่องแล้วโยมเอามานาคมานี่สิโอ้ยโยมตายแล้วบ้านเรายิ่งเยอะเลยนะบ้านนี้คงไม่มีเวลาแบบนั้นมั้งเนี่ยพอเป็นบ้านเงินบ้านทองอะเนาะเห็นไหมเพชรนินจินดาพลอยเขาเยอะเนี่ยโอ้แล้วผลไม้ก็มีแต่ราคาแพงๆมัวแต่มาขี้เกียจขี้ค้านอยู่แบบบ้านเราไม่ได้นะบ้านเรานี่โอ้ยบิณฑบาตยังไม่เห็นหน้าเลยยังไม่ตื่นว่างั้นบอกยายหลานไปไหนโอ้ยยังมาตื่นเลยอาจารย์วันนี้มาไข่ขี้เคยให้เขาอีกวันนี้ก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าทำวิกฤตมันก็เป็นโอกาสพอดูท่าทางแล้วเขากลัวว่าลูกหลานเขาจะไปทางนั้น
เขาเลยรีบเอามาก่อนเลยตอนนี้โยมกลัวไหมถ้าโยมได้ยินโยมเห็นคนข้างบ้านเป็นอย่างนั้นอย่างนี้โยมกลัวไหมถ้าโยมมีหลานเล็กๆพอที่จะบวชเรียนได้โยมอยากจะเอามาสุขเข้าในศาสนาไหมอยากใช่ไหมถ้าเด็กเขาโอเคด้วยเนี่ยโยมให้ไหมให้ทันทีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาตมาเนี่ยถ้าวัดเป็นเปอร์เซ็นต์นะที่วัดอาตมาอยู่ในป่าในดงไม่เคยได้ไปแผ่บุญบวชเป็นเจ้าภาพผ้าไตรไม่เคยไปแผ่บุญบวชบาทเท่านั้นผ้าไตรเท่านี้เพราะอะไรมีแต่ของเก่าโยมวัดอาตมามีแต่ของเก่านะของมือสองรุ่นพี่ใช้มาแล้วถ้าเป็นนักเรียนก็ใช้เสื้อผ้าเก่าของรุ่นพี่เพราะว่ารุ่นพี่เขาโตแล้วเห็นไหมถ้าเกิดเป็นนักเรียนนะผ้าก็เก่าผ้าที่รุ่นพี่ใช้มาสึกไปแล้วถ้าใครไม่ได้สึกใครไม่สึกก็เอาไปใช้ต่อเลยไปเรียนหนังสือเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนใหม่กับสำนักใหม่เขาเพราะวัดเราไม่ได้ไปบิณฑบาตโอ้ยไม่ได้ไปแบบหลวงพ่อพระครูดมแล้วเพิ่งอยู่ในตลาดเนาะเพิ่งก็มันไปดูเด่นเลยอาตมาอยู่ในป่าในดงโอ้ยกว่าจะออกมาได้โยมเอาอย่างนี้สอนอย่างเดียวแต่ละปีนี่มีบวช10 กว่ารูป20 รูป30 รูปแต่อยู่ทุกปีนะมีพระเนรอยู่ทุกปีปีนี้ถ้าจะนับเป็นเปอร์เซ็นต์100%เนี่ยถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์นะปีนี้มีเนรบวชใหม่18 รูปศึกวันนั้นศึกที่ปิดโครงการเนี่ยวันที่25ที่ผ่านมาศึกไป8 รูปเหลือ10 รูปนี่ 60% นะโยมเห็นไหมเขาบวชกันเป็น100เหลือไหมเขาบวช50เหลือกี่รูปเห็นไหมเพราะนั้นเนี่ยอาตมาก็ภูมิใจอยู่นะว่าโอ้สมุดอาตมาเนี่ยสมุดใบทะเบียนบ้านนะ2 เล่มโยมอาตมาพก2 เล่มนะสมาชิกอยู่ในนี้แต่เวลาอาตมาไปบิณฑบาตเดินอยู่2 องค์กับหลวงพี่ก็ถามว่าโอ้ยอาจารย์คือมีน้อยแท้ไปได้เบิร์ดส่งไปเรียนนี่ก็ยังภูมิใจนะโยมนะภูมิใจไหมถ้าอาตมาเจ็บอาตมาตายมันต้องกลับมาสักองค์อะต้อง30ในสมุดทะเบียนบ้านมีต้อง30เนี่ยมันต้องมีสักองค์อะนะใช่ป่ะอาตมาก็หวังเหมือนกันว่าท่านเจ้าอาวาสวัดนี้ท่านก็คิดเหมือนกันว่าท่านอยากจะมีทายาทจะให้สถานที่แห่งนี้เนี่ยอบรมทายาทให้มีทายาทสืบทอดพระศาสนาอย่างน้อยๆก็มีลูกหลานมาเรียนธรรมะศึกษาธรรมะมากราบไหว้หลวงพ่อพลอยแล้วก็ยังได้อบรมอยู่ในเนี้ยถ้าเกิดหลวงพ่อพลอยในอนาคตเป็นพระประจำจังหวัดที่มีชื่อเสียงขึ้นมามีคนรู้จักคนทางใกล้ทางไกลอยากจะเดินทางเข้ามากราบไหว้หลวงพ่อพลอยมาแล้วเขาต้องมาปฏิบัติธรรมด้วยโยมว่าไหมมาต้องฟังธรรมะด้วยไหมฟังเจ้าว่าประเทศเป็นนี่เป็นนักเทศอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมล่ะเนี่ยอาตมามองภาพรวมให้หมดแล้วนะเทศกันนี้เก็บไว้นะหลวงพ่อนะไม่ใช่หมอดูไม่ใช่พระดูแต่มองในความเจริญรุ่งเรืองเหมือนกับบ้านเมืองนี้เขาเป็นเมืองแห่งความมั่งคั่งอ่ะดูที่เขาสร้างพระเขายังสร้างพระจักรพรรดิเลยมั่งคั่งนะพระเศรษฐีปางเศรษฐีเดี๋ยวดูเครื่องประดับเต็มไปหมดเลยนะพระจักรพรรดินี่เครื่องประดับเยอะนะองค์ไหนองค์นี้นี่องค์ในตู้นี่เนี่ยแบบนี้เลยโยมเนี่ยเครื่องประดับเต็มเลยแล้วถ้าเป็นพลอยหมดอ่ะถ้าเป็นพลอยอ่ะเรซินเนี่ยมันใสนะแล้วข้างในอ่ะเป็นพลอยสีนั้นสีนั้นสีนี้เนี่ยจะสวยไหมโยมว่าจะสวยไหมอันนี้ฝันดูไปก่อนนะประมวลภาพดูก่อนนะตามจินตนาการของเราไปก่อนนะเรซินเนี่ยใสนะพลอยนี่สวยไหมรวมเป็นองค์พระจะสวยไหมโยมว่าเจอแสงไฟส่องเข้าไปจะสวยไหมโอ้ยขอออกมางามๆเด้อหลวงพ่อพลอยเราก็พลอยได้บุญของเขานะเนี่ยเห็นไหม
มานั่งปฏิบัติธรรมเอาละสมควรแก่เวลาแล้วล่ะอาตมาจะไปก่อนละไม่ได้อยู่ด้วยนะไม่ได้ไปเที่ยวด้วยนะพวกนี้จะไปไหนอ่ะเพราะอาตมาจะต้องรีบกลับไปร่วมเจริญพุทธมนต์กับวัดโพนทองที่ภูเรือหลวงพ่อพระครูอุดมก็ได้รับนิมนต์ให้ไปสวดนั่งปกแต่ท่านรอบดึกของอาตมารอบหัวค่ำเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดอาตมาหายไปก็เป็นอันเข้าใจกันนะตีสามล้อหมุนนะตีสามล้อหมุนก็บอกสมาชิกไว้ด้วยนะตีสามขึ้นรถนั่งหลับบนรถไปก็ได้นะก็ขออนุโมทนากราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดตราดที่ให้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นโดยกลุ่มงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาโดยเฉพาะแล้วท่านพระอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัตรซึ่งเป็นพระที่เติบโตจากจังหวัดตราดแห่งนี้และไปทำคุณประโยชน์ไปทำงานรับใช้พระพุทธศาสนาอยู่ที่จังหวัดเลยท่านก็ยังเอาสิ่งดีงามต่างๆเหล่านั้นย้อนกลับมาสู่จังหวัดตราดเดินมาก็เดินมาแล้วเดินมาจนถึงแล้วก็ประกาศคุณความดีของชาวจังหวัดตราดวันนี้ก็ประกาศคุณความดีทั้งหมดทั้งมวลโดยเฉพาะแล้วท่านพระครูกิติยานวิจักรเจ้าอาวาสวัดเนินตากแดดที่ให้โอกาสฝ่ายเผยแผ่พระพุทธศาสนาศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดเลยได้ยกกองถ่ายทำยกเรื่องราวดีๆเหล่านี้เผยแผ่ออกไปสู่สายตาชาวโลกขอบุญกุศลทั้งหลายทั้งมวลที่เราท่านได้ฝึกฝนอบรมในทานศีลภาวนาถูกต้องตามหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาดีแล้วมีสัมมาทิฏฐิสัมมาปฏิบัติถูกต้องครบถ้วนบริบูรณ์นี้เจริญอยู่ในศีลและธรรมอันดีงามก่อเกิดขึ้นมีแล้วในจิตในใจของนักบุญทั้งหลายผู้ตระเวนทำบุญไปทุกถิ่นฐานให้มารวมกันเป็นตบะเดชะภรวะปัจจัยให้บุญนั้นจงแผ่กระจายไปถึงจิตใจของพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกถิ่นที่ได้ฟังเรื่องราวดีๆอย่างนี้แล้วขอให้ท่านทั้งหลายได้ปลื้มอกปลื้มใจร่วมอนุโมทนาบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำมาน้อมอุทิศมอบให้ผู้คนทั้งหลายให้เป็นผู้ที่ตั้งมั่นในหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะดำรงรักษาพระพุทธศาสนานี้ให้ตราบนานเท่านานโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิด สาธุ ข้าพงแสดงธรรมพร้อมเพียงการกราบพุท พุท โธ โธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา กราบ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา กราบ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา สาธุ ถวายชัยธรรมเพื่อได้เติมน้ำมันเพื่อได้ไปซื้อทุเรียนตามทาง ถวายนะอันนี้ถวายก็ถวายยังไม่มีเงินจ่ายค่าไฟนะ39,000นะอาตมาจ่ายไปแล้วเมื่อกี้นี้29,000ไปพาเนรบิณฑบาตบ้านนั้นบ้านนี้เดี๋ยวระวังล้มนะยายเป็นสีนั่นน่ะระวังตกวางค่อยเดี๋ยวเอาถักไปด้วยเอาผ่านไปด้วยมาแมวมาถวายมาเพิ่มในมีเราจะเอาไปจ่ายค่าไฟนะวันที่4ยื่นคำขาดแล้วจะตัดหม้อแล้วน่ะแม่เอ้ยไม่ได้จ่ายเขาเลยไปจ่ายเขาอ่ะต่อไปก็ต้องใช้ไฟฟืนแล้ววะไม่ธรรมดาเด้อันนี้ก็ด้วยอ่ะจ่ายเอาจะได้
เอารับพรจ้า รับพรนะ ร ย่อๆเนาะเบนก็มาเหรอปูกระดึงอนุโมทนากับทุกท่านนะรับพรนะโยมนะอิชิตังวดิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพบุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาอภิวาทนาสีริสนิจจังอุทธาปัจจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีพระวันตุเตสาธุลงไปแล้วนั้นคือพระครูจริยสารธรรมได้มาน่าจะเป็นครั้งแรกนะหลายครั้งแล้วนะอาจารย์เคยพาผมมาอยู่ตอนที่กำลังสร้างวัดเนินตากแดดมีหมูป่าได้พูดเรื่องพลอยนะพระพลอยอาตมาก็ทำพลอยร่อนพลอยทำเหมืองร่อนผมจะได้พลอยแต่ละเม็ดปาดบางทีก็บอดไม่ได้สักบาทต้องต่อสู้ได้ยายบางทีก็ได้พักผ่อนก่อนเด้อโชเฟอร์กำลังนอนแซบๆอย่าเพิ่งไปปลุกตี 3ค่อยออกญาตินั่งเขาทีเด้มานั่งออกทีวีมั้งเนาะน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายพร้อมกันกับองค์แสดงธรรมค่ะกราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรากราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธัมโมสกจังโสตโพติติขอนอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายแม้สัตว์ขันธ์ปรินิพพานนั้นแล้วพระองค์นั้นได้เสียงกล่าวขอโอกาสในพระเถรานุเถระทุกรูปทุกวัดได้ความเคารพอย่างสูงยิ่งพระอาจารย์กรรมลูกกรรมวางมือลงสาธุในเที่ยงคืนวันนี้วันที่4ก็เป็นงาน
งานที่เราได้ประกาศออกสื่อออกอากาศงานอายุวัฒนมงคลเจ้าอาวาสวัดเนินตักแดดเจ้าหน้าอำเภอบ่อไร่งานเทเสาเอกแต่ที่ว่าเรียกว่าจะวางศิลาฤกษ์ไม่ทันไปเทเสาเอกต้นหนึ่งเนี่ยก็ได้เอาญาติโยมมาเป็นบวชชีพราหมณ์มาปรารภจริงๆก็น่าจัดปฏิบัติธรรมแล้วก็มีปริวาสกรรมมีพระเจ้าประสงค์130กว่ารูปในกันทั้งอาจารย์กรรมลูกกรรมแล้วก็แต่น่าเสียดายอยู่ไม่มีชีพราหมณ์ไม่แต่คนเดียวชีพราหมณ์ได้ตายหมดแล้วสมัยก่อนมันพอมีอยู่แต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีไม่รู้ว่าเขาว่าพาลาหาเวว่าขาน้อยมันยากอันนั้นขาน้อยมันยากอันนี้ผมยากอันนั้นผมยากอันนี้ก็เลยไม่ได้มีใครมามีแต่พระแม้แต่พระที่จะเดินตากแดดคนที่จะมาอาราธนาศีลอาราธนาธรรมก็ยากเลยโยมยากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องในการเผยแผ่ธรรมะในการเป็นผู้นำในการเป็นผู้ที่เป็นต้นบุญต้นแบบให้กับญาติโยมอาตมานี่ก็ได้ดึงพี่ดึงน้องเข้าลูกหลานเข้าวัดด้วยนะอาตมาไม่มากับโอ้ยไปอยู่สวนทุเรียนกันหมดอ่ะพี่สาวเอ่ยพี่เขยเอ่ยหลานสาวหลานเด็กๆแต่อาตมาเนี่ยกับลูกหลานก็เข้าวัดเข้ามาเห็นหน้าเห็นตาแต่ให้มาบวชชีพราหมณ์ไม่เห็นละมันก็เลยฉุกละหุนิดหนึ่งอาตมาก็ไปนู่นไปนี่ต่างๆแล้วก็มีปริวาส ก็เกรงใจปริวาสฝนก็ตกงานการเผยแผ่ก็ไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่กิจกรรมกลางวันก็ไม่ได้ทำปกติก็ต้องเหมือนกับไปนาดูนไปหลายๆที่ระดมไปวัดสวนป่าอะไรสวนป่าสามัคคีธรรมประชาสัมพันธ์ให้กับญาติโยมร่วมทำบุญสร้างฐานพระอันดับแรกสร้างฐานพระก่อนนั่นนะแต่ว่าฐานเดียวก็หลายบาทนะเสาต้นละ10,000แล้วก็ฐานเทคานเทปูนเทข้างบนถึงจะได้เททองหล่อพระอะไรเลสิ้นแล้วก็พระพลอยหน้าตัก5 เมตรสูง10 กว่าเมตรด้วยกันขั้นตอนอีกหลายอย่างเพราะนั้นถือว่าเรามาเบื้องต้นเป็นปฐมเทศเป็นปฐมบทเบื้องต้นแล้วก็มาเป็นฐานหรือว่าอย่างน้อยเราได้ตราตึงได้หลับตานึกถึงได้มานึกถึงบุญตั้งแต่ทอดหมอนวัดนู่นโคกสง่าทอดหมอนวัดโนกลางมาทอดมาพระป่าปัจจัยให้กับโรงพยาบาลนี่ก็เป็นบุญแล้วล่ะน้อมอบนิโกน้อมเข้ามาใส่ตัวเกิดปิติแล้วยังได้มาสร้างเจดีย์สร้างเจดีย์ก็คือสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ให้คนได้กราบได้ไหว้ได้สักการะบูชาพุทธังธัมมังสังฆังแล้วก็ได้มาฟังธรรมฟังยากได้มันฝืนข่มใจมาร่วมตั้งแต่ทำวัดสวดมนต์กับพระคุณเจ้าฟังหลวงพ่อจังหวัดเทศฟังอาจารย์พิครูมิธานเทศอาจารย์พระครูกิติอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์พระครูจริยธรรมแล้วก็อาตมาภาพมาปิดท้ายปิดไม่นานหรอกมันสัก10-20 นาทีก็จะพายอมนอนเลยมีข่าวดีไหมยอมดีเจ้าก็อาตมาไม่ได้นอนไงแต่เจ้าของได้นอนเนี่ยไม่เหลือแล้วเจ้าของไม่ได้นอนเลยเพราะนั้นคือ
พรุ่งนี้ก็ต้องเสร็จจากนี่แล้วก็ประมาณตีสี่พระก็จะมาตีระฆัง มารวมกันที่นี่แล้วก็บอกวัดอะไรต่างๆบอกวัดทำวัดสวดมนต์แล้วก็แปลงร่างเนี่ยแปลงร่างไปหาอาบน้ำอาบท่า6 โมง 7 โมงก็หามีข้าวต้มกับฉันข้าวต้มละออกไป ทอดผ้าป่าหมอนวัดป่าวิสุทธิธรรมที่อาตมาเคยจำพรรษาอยู่ประมาณ 3-4 ปีแหละเคยฝึกเคยอะไรต่างๆอยู่ที่นั่นแต่สภาพที่อาตมาอยู่ก็คือสภาพปัจจุบันต่างกัน 100%เพราะว่าเพิ่นปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพิ่นมีบารมีศาลาใหญ่แล้วก็ห้องน้ำห้องท่าที่กินข้าวกินปลาอย่างดีพรุ่งนี้ไปดูก็โอ้โหแล้วก็มีสวนทุเรียนอยู่ข้างซ้ายข้างขวาข้างหน้าข้างหลังก็ได้ชมได้ดูได้เห็นโดยวิธีการแนวการปลูกพระยังปลูกได้เลยอาจารย์ก็ปลูกปาล์มปลูกให้คนดูก็คนไปก็ได้กินได้ทานเพราะนั้นก็คือการวัดเดินตากแดดอาตมาก็ได้สร้างศาลาหลังเก่าได้สร้างเมนก็ได้สร้างอะไรได้สร้างอย่างอาจารย์บรรจบมันพูดเมื่อวานมาตอนเช้าอาจารย์สมบัติหรืออาจารย์อึ่งเป็นคนที่ก้าวร้าวเถียงคำไม่ตกฟากเป็นเถียงอะไรกับบอกอะไรก็เถียงไว้ก่อนมันใช่หรืออาจารย์อย่างนี้อาตมาก็เถียงเนี่ยแต่เถียงทำนะไม่ใช่เถียงไม่ทำแต่ทำอยู่แต่บางคนเนี่ยบอกไม่เถียงแล้วก็ไม่ทำก็ไม่ได้อะไรสึกไปก็เงียบกิ๊บอาตมานี่เถียงมันไม่ใช่นะมันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อาตมาก็จะมีเหตุผล แต่อาตมาก็พัฒนาคือเห็นอาจารย์ก็พาทำแล้วก็เราก็ทำแล้วก็พัฒนาว่าจะปูเสื่อก็ดีปูศาสตร์ก็ดีว่าจะเป็นปลูกต้นไม้ก็ดีตั้งกระทุงกระโถนตั้งอัสนะก็ดีเพื่อจะเป็นเจ้าระเบียบอาตมาก็ได้เจ้าระเบียบไปกับท่านนั่นแหละเพราะนั้นคือมาอยู่ที่นี่แหละได้พัฒนาได้พาญาติโยมบวชชีบวชพราหมณ์พาญาติโยมก็เข้าวัดเข้าวาอาตมาก็ไปอยู่นี่ก็พาญาติโยมไปทอดเทียนพาญาติโยมไปถวายน้ำปนะพาญาติโยมไปปิดทองลูกนิมิตในเขตในตราดในจังหวัดในจันทร์อาจารย์จะเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่นิ่งแล้วก็ปฏิสันถานคุยกับคนเป็นพาโยมไปคือไม่รำคาญโยมเท่าไหร่หรอกไม่ใช่ว่าแต่บางคนบางพระบางรูปก็รำคาญโยมว่าเข้าห้องน้ำบ่อยอะไรบ่อย แต่ถ้ามาก็แล้วแต่เข้าไปแล้วก็พาโยมผู้เฒ่าผู้แก่ไปเปิดหูเปิดตาไปทอดอะไรเขาเรียกว่าอะไรปิดทองนิมิตแถวนี้เนี่ยเขาจะจัดพร้อมกันเขาไม่ได้อย่าเพิ่งจัดเลยครับผมจัดก่อนไม่มีหรอกจัดไปเลยพร้อมกันคนจะได้ไหลมาวัดนั้นวัดนี้วัดนั้นวัดนี้อาจารย์มาก็ไป9 วัดในภายวันเดียวกันเนี่ยคือฝึกโยมออกแต่อาจารย์พระครูกิจอาจารย์ยอดเนี่ยแกไม่ฝึกแกบอกแกไม่ชอบไปแกว่าไม่สามารถพาญาติโยมไปได้แต่อาตมาเนี่ยเป็นคนเนี่ยพูดแล้วโยมตามนะโยมตามอาจจะมาอยู่นี่กับไปอาจจะเป็นแบบว่างๆกับไปสวนนั้นไปสวนนี้ไปบ้างไปเยี่ยมไปยามไปถามไปข่าวอาตมาก็เลยรู้จักคนเยอะรู้จักพระเยอะบางทีอาตมาช่วงเนี้ยจ
จำโยมได้ไหมนะมันจำไม่ได้แล้วต่างหน้าตามันแก่อาตมาก็แก่โยมก็แก่เขาก็เล่าเท้าความให้ฟังว่านู่นนี่นั่นต่างๆวันแต่เป็นความดีโยมอาตมาก็พาทำกิจกรรมไปอยู่เมืองเลยก็พาโยมทำวันพ่อวันแม่วิสาขะมาฆะอาสาฬหะงานต่างๆมันเป็นบุญโยมที่ทำเนี่ยเป็นบุญหมดนะไม่ใช่เป็นบาปคิดดีทำดีแล้วก็พูดดีแล้วก็ทำดีแต่ความดีเนี่ยมันยากนิดนึงอย่างที่โยมเนี่ยฝืนบารมี30 ทัศ มีอะไรบ้างยายทานบารมีทานหรือยังทานแล้วศีลบารมีรับษาศีลหรือยังรักษาศีลแล้วที่นู่นน่ะก็ให้ศีลที่นั่นอะไรอ่ะทานศีลเนกขมะบารมีหรือยังเนกแล้วข่มจิตข่มใจข่มมาจากไหนโยมมาจากบ้านมาจากวัดข่มใจแต่มันไกลหน่อยถ้าแบบเป็นอย่างนาดูนเนี่ยมันก็พอรุ้นนะไม่น้อยเนาะไปเช้าถึงนั่นบ่ายแล้วก็ปฏิบัติธรรมเช้าก็กลับอันนี้คือวันคืนมันก็จะไปตามวนคนมันหลายอันนี้นั่งรถมาไกลเห็นใจโยมหรอกอันนี้ดีรถตู้แล้วนะรถบัสโยมก็จะเสียวอีกแหละแล้วก็คือรถตู้กับแพงหน่อยนะเราต้องจ่ายค่ารถแพง11,000-12,000กันเนี่ยแล้วก็นั่งมาแล้วก็แวะทำบุญมาตลอดเนี่ยคือข่มใจนะข่มจิตข่มใจฝังจิตฝังใจเรียกว่าบารมี10 ทัศน์แล้วก็ปัญญาบารมีได้รู้ได้เห็นได้ปัญญาได้ฟังสั้นๆจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อนสัมโมนิกถาวัดโคกสง่าก็ดีวัดโคกสง่าก็จะเอาไปทำอะไรทางเดินจงกรมเดินนุ่งสูงทางวัดพุ่งกลางก็จะไปทำอะไรห้องน้ำมันก็สร้างห้องน้ำอยู่หลังกุฏิหลังศาลานี่20 ห้องเพิ่งจะมุงหลังคาแล้วก็สร้างโบสถ์เพิ่งสร้างตั้งแต่ปี55วันนี้ยังไม่ได้ไปข้างหน้ายังไม่ได้ติดหน้าบันก็คือเปลี่ยนเจ้าวาดเป็น3 องค์แล้วก็เลยองค์นี้องค์ปัจจุบันเพราะนั่นคือการก่อสร้างโบสถ์ไม่ใช่ง่ายนะโยมไม่ใช่ง่ายเพิ่นสร้างก่อนเราเยอะแยะเนี่ยแต่ยังไม่เสร็จของเราเนี่ยสร้างทีหลังปี62ไปฉลองก็ปี68มันก็คือว่าอาศัยพลังอาศัยญาติโยมช่วยกันคือได้ปัญญาใช้ปัญญาทำทานบารมีศีลบารมีเนกขมะข่มจิตข่มใจปัญญาบารมีขันติอดทนอดกั้นเนี่ยเห็นไหมขันติตะโปตีติขาอดทนอดกั้นมันทำเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งอดทนเมื่อขมขื่นผลก็มันหวานชื่นอยู่เสมอถ้าเราทนได้ทำได้ก็ไม่ได้ทำทุกวันหรอก3 เดือน4 เดือน5 เดือนก็ทำทีนึงก็วันหนึ่งเรียกว่าเนกขมะบารมีแหละขันติสัจจะอธิษฐานสัจจะสัจจริงสัจจังอธิษฐานมิอธิษฐานบารมีเนกขมะอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีแผ่บุญแผ่กุศลไปเนี่ยบุญกุศลก็จะเกิดขึ้นอย่างเป็นบุญยาเขตตังโลกาสาติพระสงฆ์เป็นนาบุญของโลกยิ่งกว่านาบุญอันดีทั้งหลายพระสงฆ์เป็นนาบุญก็เดี๋ยวก็เป็นบุญมันเมื่อยเหมือนอาจารย์มหาสมบอกว่าบุญอย่างที่เราทำเนี่ยบุญถลอกปอกเปลือกมันเหมือนกับงูเลื้อยไปนะเข้ารูออกรูถลอกปอกเปลือกเมิดนะหัวคุงหัวเข่าข้อศอกบุญถลอกปอกเปลือกมันยากมันลำบากไม่ใช่บุญง่ายๆแต่เป็นบารมีใหญ่เป็นบารมีใหญ่
เพราะนั้นคือเราต้องซึมซับเอาบารมีเคยสร้างเคยทำสร้างความอดทนอดกั้นมันก็ทำให้เรามีพลังทัศษะบารมีเห็นตรงเห็นชอบเห็นตามกนองกองธรรมต่อกันและกันจึงนี้นำพาญาติโยมมาสืบฐานปฏิฐานมาสืบฐานในการเผยแผ่นอนแผ่ก็มีแล้วก็ใช้ความเพียรใช้พยายามก็ได้เห็นแนวความคิดเห็นต่างๆเห็นวัดเห็นวาเห็นศาสนาเห็นตรงนี้น่าจะทำตรงนี้น่าจะทำเนี่ยไปเห็นวัดเหมือนไปดูวัดธรรมกายเนี่ยแล้วก็ต้องกลับมาพัฒนาเรื่องขยะเรื่องรองเท้าเรื่องความสะอาดเรื่อง5 ห้องคุณธรรมที่จะมีคุณธรรมห้องนอนห้องครัวห้องน้ำต่างๆมีคุณธรรมนี่เราหยุดไปไหนก็เป็นชมรมคนรักวัดเนี่ยรักวัดรักวาระศาสนาให้มันสะอาดสะอ้านเป็นตากราบเป็นตาไหว้เป็นตาไปเป็นตามาแบ่งสรรปันส่วนแยกแยะอะไรที่ทำตรงนั้นตรงนี้ต่างๆนี่คือการเป็นบุญเหมือนนะบุญล้วนๆเลยบุญไม่ได้พาทำบาปพาทำบุญสิ่งที่เห็นไปดูทะเลก็หนึ่งคือธรรมชาติเป็นธรรมะนะยอมทะเลมันเห็นไหมมันขึ้นมันกระทบฝั่งจวดซูซ่านะทะเลย่อมมีขึ้นทะเลมันย่อมมีขึ้นชีวิตคนเราต้องมีอุปสรรคมันไม่ราบลื่นมันไม่ราบลื่นหรอกมันต้องมีอุปสรรคก็ต้องผ่านอะไรอดทนอดกั้นขันตีแต่โปตีติขาอดทนอดกั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งคุณธรรมโสดาบันบุคคลก็จะเกิดขึ้นกับญาติโยมญาติธรรมนี่แหละคุณธรรมโสดาบันบุคคลปีหน้าก็จะพาวางศิลาฤกษ์เลยมหาธาตุเจดีย์ศรีสงครามคือวางไว้ก่อน สร้างแล้วค่อยไปมันคือการสร้างความดีความงามเมื่อความดีเกิดขึ้นมันก็เป็นบุญทำอะไรก็ประสบความสำเร็จทุกคนทุกท่านเนี่ยไม่ใช่ว่าอย่างวัดศิลปวงศ์ก็คือประสบความสำเร็จก็คือทำงานทำบุญเนี่ยทำบุญให้วัดอาตมาก็ทำบุญให้วัดพาโยมทำบุญให้วัดวัดมันก็ประสบความสำเร็จไปเราก็ประสบความสำเร็จนึกถึงบุญข้างคาวใดมันเป็นปีติอิ่มเอิบใจไม่ง่วงไม่เหงาไม่เศร้าไม่ซึมเบิกบานใจเพราะว่าอะไรปีติพระพุทธเจ้าวันนั้นไปวัดอะไรส่วนวัดพุทธยานรังสีอาจารย์มหาป๊อดมันได้พระลมสารีริกธาตุมาจากประเทศศรีลังกาหรือเปล่าเขาก็ร้องไห้ไม่อยากให้เขาเสียดายเสียดายพระธาตุให้มาแล้วเขาก็ตามมาดูด้วยเขาก็พูดเรื่องพระธาตุเรื่องนู่นเรื่องนี้กันครูบาอาจารย์อาตมาก็พูดเรื่องไปอินเดียน่ะได้พระธาตุได้ที่ไหนได้บนภูเขาคิชกูฏนะอย่างดีแล้วองค์อื่นไม่ได้อาตมาได้อยู่องค์เดียวนะไม่พอได้ปั๊บขนแขนลุกสู้ซ่ามันเกิดปีติอาตมาก็ไปกราบที่พระธาตุพุทธคยาไปเห็นว่านี่พระพุทธเจ้าเสวยเวทีสุขเสวยความสุขเป็นไงบ้านเราเนี่ยตรงนั้น7 วันตรงนี้7 วันตรงนี้7 วันนี้7 วัน7ที่รวมแล้วก็49 วันแล้วก็ไม่กินข้าวอยู่ไม่กินภัตตาหารไม่กินปัญญาหารไม่ฉันข้าวอยู่ได้7 วัน49 วันไม่ตายเลยเพราะมันกินอะไรที่ไม่ตายอยู่กินปิติเป็นอาหารไม่ง่วงไม่หิวเพราะมีปิติหล่อเลี้ยงใจเพราะนั้นเราต้องเข้าถึงป
ปีติให้ได้ญาติโยมศรัทธาเนี่ยมีกันอยู่แล้วล่ะศรัทธาแล้วก็มีศีลรักษาศีล5ศีล8สม่ำเสมอแล้วก็ท่องให้มันได้ศรัทธาแล้วก็ศีลแล้วก็จะมีศรัทธาแล้วก็มีศีลมีจาคะสละความสุขส่วนตัวมาทำกับความสุขส่วนรวมมานี่สละนี่ปิดสถานีมาเลยแต่มาเนี่ยปิดสถานีไม่กล้าไม่ไว้วางใจฟ้าต้องปิดไว้เมื่อกี้ฟ้าผ่าหมดไป6,400ซื้อมิกมาเปลี่ยนนั่นคือต้องสร้างคุณงามความดีทานศรัทธาศีลจาคะสลัดมันออกไปแล้วก็สุตตะฟังได้ดีย่อมได้ปัญญาฟังไปบ่อยฟังแล้วก็น้อมเข้ามาใส่ตัวแล้วก็สุดท้ายคือปัญญาขึ้นชื่อเราประดับไว้ในบนสวรรค์แล้วไม่ตกต่ำไม่ตกต่ำเด้อตกสูงไม่ตกต่ำแล้วก็ตายพบในชาติไหนก็ได้เกิดเป็นมนุษย์ได้เกิดเป็นเทวดาเพราะว่ามีคุณธรรมโสดาบันบุคคลแล้วหรือว่าการตอบแทนบุคคลที่ควรตอบแทนลูกตอบแทนบุคคลพ่อแม่ก็คือนำพ่อแม่ไปให้มีศรัทธาให้มีศีลให้พ่อแม่รักษาศีลไม่มีจาคะก็ให้มีจาคะไม่มีสุตตะคือการฟังก็นำพาไปหาฟังหาซื้อเทปหาซื้อซีดีตั้งแอปให้พ่อแม่ฟังสุดท้ายก็เกิดปัญญาคือความรอบรู้ควรรู้ควรเห็นอะไรทำก่อนทำหลังนั่นคือเรารวมกันเป็นบุญด้วยสามัคคีธรรมวันนี้อาตมาภาพก็อนุโมทนาหลายส่วนเด้อหลายส่วนที่ญาติโยมเสียสละหน้าที่การงานแล้วก็บ้านเรือนแล้วก็มารวมกันเป็นขบวนบุญใครเห็นก็ชื่นอกชื่นใจอารัตนาศีลอารัตนาธรรมเอาเองหลวงพ่อจังหวัดเนี่ยหลวงพ่อพระราชธรรมคณีเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยแกภาษาอีสานว่าย้องเนาะภาษาไทยว่าชมเห็นหน้าก็ชมโอ้คนจังหวัดเลยนี่เก่งเนาะนะจะไม่เก่งทุกคนหลวงพ่อมันเก่งเฉพาะที่ผมมานะนอกงั้นกับนะโมเหมือนกันเนี่ยเพื่อจะได้ต้องซ้อมแล้วซ้อมอีกนั่นแล้วนั่นอีกเพราะนั้นคือว่าศีลเอาเองนะแล้วก็รับศีลเอาเองแล้วก็สรุปหาศีลยืนยันว่าข้าพเจ้าจะตั้งใจรักษาศีลนี้ไว้ทุติตาติว่าศีลเอาเองถวายทานพร้อมกันบึ้มพระผู้ใหญ่มันก็ย่องพระผู้ใหญ่มันก็ชมเห็นจากคลิปเห็นจากอะไรต่างๆเพราะนั้นคือเราทำสิ่งที่เราฝึกฝนอบรมไว้มันก็เป็นเดชเป็นเดชะเป็นคารวะปัจจัยให้เราเนี่ยหนุนเนื่องให้เราเกิดพลังเกิดสติเกิดปัญญาแข็งขาดปลอดภัยร่างกายที่ไม่แข็งแรงก็จะแข็งแรงขึ้นมองโลกมองสังคมในแง่ดีมีพลังเพราะนั้นอาตมาภาพก็ต้องผู้นำเนาะผู้นำบุญก็อนุโมทนากับญาติโยมที่ร่วมกันทำบุญวัดตากแดดวันนั้นตากแดดพรุ่งนี้ค่อยเอามานับได้โยมเนี่ยไม่ชีลงรักแล้วก็ถวายพร้อมกับหมอนตอนเช้าหลังจากพระบอกวัดพระลูกไปฉันข้าวต้มเราก็จะเอาหมอนมาเรียงสัก100 ลูกแล้วก็ถวายพร้อมปัจจัยจะได้จะกี่บาท10,000 กว่า 20,000ก็แล้วแต่โมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่านเด้ออายุมากอายุน้อยหรือว่าทั้งนาด้วงทั้งนาวังทั้งที่มาด้วยกันข
ขอญาติโยมมีแต่ความสุขบุญกุศลด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังขานุภาพบุญบารมีหลวงพ่อพระพลอยแดงบุญบารมีหลวงพ่อพุทธศักยมุสีสัตสัมเพชรบุญบารมีหลวงพ่อทันใจบุญบารมีพระเจ้าแผ่นดินบุญบารมีเจ้าวัดเจ้าวาปกปักรักษาคุ้มครองกับญาติโยมสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ไม่เจ็บไม่จนทุกคนทุกท่านเทิน สาธุพร้อมกันกับองค์แสดงธรรมค่ะกราบพุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรากราบธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราเก็บกล้อง กราบสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเราตัดสัญญาณสาธุโอ้โหไปนับแล้วก็ใส่ซองเอามาเตะได้ไหมโอ้เอาสีน้ำปะนะเอายอมลุกไปพักผ่อนเด้อนอนสัก3 ชั่วโมงครึ่งเวลาพระตีระฆังโยมก็ตอนนี้เก็บอาสนะเหมือนเดิมนี่โยมนะคุณโยมแม่อาสนะเนี่ยพลิกขึ้นเอาสีน้ำเงินขึ้นเด้อแล้วก็วางเรียงกันอ่ะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ทำเหมือนตอนก่อนเข้ามาเอาสีน้ำเงินขึ้นเอาสีขาวลงเด้อตัดสัญญาณจ้าตัดสัญญาณต้น OB ยุติการถ่ายทอดไว้แต่เพียงเท่านี้เจริญพรเจริญธรรมญาติโยมที่โชคจะตื่นก็ตัดสัญญาณวิทยุเด้ออาตมาไม่ได้พักมา24 ชั่วโมงแล้วขอพักทั้ง3 ชั่วโมงพรุ่งนี้เดินทางต่อตัดสัญญาณให้กับญาติโยม เมื่อวานนี้ก็เดินทางมานั่งรถคุยกับโชเฟอร์มาตั้งแต่บ่าย2 โมงครึ่งแล้วก็จนมาถึงตำนานพลอยบูรพาตระการตาน้ำตกคลองแก้วมากแนวป่าไม้อุทยานเบิกบานการค้าชายแดนเนิน400อำเภอบ่อไร่มีอารามที่ศักดิ์สิทธิ์เนินตากแดดญาติมิตรเคยได้ยินบ้างไหมลานธรรมแห่งนี้ตั้งอยู่ไม่ไกลไม่ไกลพี่น้องชาวไทยได้ฟังแล้วให้รีบมาเนินแห่งนี้มีแดดส่องไม่เคยลับความร้อนระงำสุดเย็นใจเมื่อได้